ฮัลโหลเทสเช็คเสียง1 2 3 3 2 1นะครับวิ40ซับแล้ว ทุกคน โอเคเช็คเสียงก่อนนะครับ โอเคมาเสียงปกติป่ะวิ40ซับแล้วรูปปกติด้วย โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนพูดนะก่อนเริ่ม โอเคก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมากันอีกครั้งสำหรับเกม Genshin Impact อย่างที่ผมว่ากันไว้เนาะว่าผมจะมา วันนี้ก็เป็นเควสนะครับเป็นคิวของเควสเอมิลี่เนาะที่ผมว่าไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นของซิโรเนนก่อนเนาะก็นี้คือกลับมาจากเขาเรียกนะย้อนกลับมาคอนเทนต์ก็คือย้อนกลับมาให้หมดก่อนนะครับเราค่อยกลับไปนาราแล้วก็ค่อยวิ่งไปที่ซูเมรุ นะประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับเควสแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ40ซับแล้วโอ้ my god ระยะเวลาแบบ1 ปีกว่าๆที่ผมแบบเริ่มไลฟ์มานะอาจจะไม่ได้มาบ่อยหรือจะทิ้งช่วงไปบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยแต่ว่า40ซับก็เป็นกำลังใจชั้นดีนะฮะแต่ก็ก็อย่างที่ผมบอกนะครับหลังจากนี้ถ้าผมไปอาหารแล้วถ้าแบบว่ากลับมาแล้วว่างแบบพอมีเวลาว่างบ้างมาไลฟ์ได้บ้างก็จะมานะครับไม่ได้จะทิ้งไปแบบไปนานเลยนะเพราะว่ายังไงผมก็คงไม่ได้แบบอะไรอยู่แล้วนะครับ ทั้งชีวิตก็มีอยู่แค่นี้แหละนะก็โอเคไหมเรามาเข้าเนื้อหาแบบอันนี้เลยดีกว่านะอย่างเป็นทางการเลยดีกว่านะครับเนาะเควสวันนี้เอมิลี่นะนี่ดอกไม้สาดโลหิตนะครับผมบทแห่งขวดน้ำหอมชั้นที่1มาดูกันว่านะครับในส่วนเควสของเอมิลี่นั้นจะเป็นอย่างไรนะจะดาร์กหรือเปล่า จะดาร์กแบบน้องจะดาร์กเหมือนน้องซิกชวินไหมคือแบบซิกชวินนี่ไม่คิดว่าจะดาร์กขนาดนั้นนะคือแบบเตรียมใจไว้แล้วว่าแบบเหมือนกินช็อกโกแลตแบบดาร์กช็อกอะแต่เป็นแบบเตรียมเผื่อใจไว้แบบแค่ดาร์กช็อกแบบ75%อย่างเงี้ยเจออันนี้ดาร์กช็อกแบบ85ขมปึ๊ดแต่แบบมันก็ออกหวานไปปลายนะประมาณนั้นนะครับ วันนี้มาดูว่าเควสของเอมิลี่จะเป็นยังไงบ้างนะกลิ่นแรกนี่ดอกไม้นะครับไปที่ท่าเรือออสมอสก่อนเลยช่วงนี้ที่ท่าเรือออสมอสคือคับผิดปกติดูเหมือนว่ากำลังจะจัดงานใหญ่อะไรบางอย่างไอหมอนพูดอะไรเปล่าไม่พูดนะครับงั้นสตีสมัยรู้ที่เรารัก สมัยรู้นี่ผมคิดถึงตลอดนะผมชอบบรรยากาศชอบเพลงชอบอะไรหลายอย่างนะครับมันติดอยู่ในหัวตลอดเวลาแบบเล่นเกนชินแล้วทุกครั้งที่นึกถึงสมิรุนะพอพูดปุ๊บทำไมเพลงมันไม่ขึ้นล่ะฮัลโหลเพลงไม่ขึ้นเลยเฮ้ยปกติเสียงกลองต้องแบบต้อนรับแล้วตรงเนี้ยปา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 อ๋อตอนคืนแหละนะแสดงเงียบๆหน่อยเราจะแชะคุยกับอะไรอ่ะใช่เหรอกิดเดี๋ยวเควสอะไรอ่ะแชะอะไรวะคือเหมือนสุดอ๋อเควสอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็แบบปุดขึ้นมาเอางงเลยซูซานพิติกI thought I told him to spray it with water to retain moisture before applying the ว่าต้อง film. ฉีดพ่นให้เปียกให้อย่างเหมาะสมก่อนที่จะคลุมอ่ะเพื่อเก็บรักษาความชื้นเอาไว้นี่ You can't treat a glazed lily ถ้า like a ซันเจยัง cactus. ดูแลดอกไม้เกร If สลิล Sanjay ลี่ does this เหมือน again, ต้นกระบอกไม่ the แบบนี้อี loss กนะ will have to ส่วน come ที่ out เสีย of หาย his ก็ food คงต้องหัก expenses. จากค่าอาหารของเขาแล้วล่ะ
I'll go talk to him. งั้นมื้อต่อไปเขาคงไม่ได้กินแม้แต่กระบองเพชรแน่ๆฉันจะคอยเตือนเขาให้ก็แล้วกันนะเนี่ยเพลงมาแล้ว นี่ไทนารี Oh, โอ้ it's you เธอ two. นี่เองไม่ได้ It's เจอ been กัน a นานเลย while. ว่าแต่ทำไมถึงมาที่นี่ออสวอตได้ล่ะ We didn't have anything ช่วงนี้ก็เราว่างน่ะเห็นว่าที่นี่คึกคักดี ก็เลยมาเดินเที่ยวสักหน่อยถ้าว่าไปที่นี่มีดอกไม้เยอะจังเลยอ่ะ Well, ก็ช่วงนี้ที่ทุ่งเรือออสวอตกำลังจัดงานนิทรรศการมวลบุปผาเป็นการนำดอกไม้จากทั่วทุกมุมโลกเทเวสเนี่ยมาจัดแสดงเพราะแบบนี้ฉันเองเลยต้องมาช่วยด้วยน่ะแหละ The exhibition พวกเนี้ย includes มาจาก flowers ทุกมุ from มโลก every เลย corner of the world, ก็เลยจะ each with มี their own ลักษณะพิเศษ properties ที่ and แตก needs. ต่างออกไป With that in mind, ทางผู้จัด the งาน curator commissioned a ก็เลย flower สั่งซื้อ pot กระ from ถางดอกไม้พิ shower เศ water, ษจาก capable of retaining heat ภาค and วิชาเทคโนโล moisture. ยีซึ่งสามารถเก็บความร้อนและก็ความชื้นในระดับหนึ่งได้ Even so, an expert is แต่ถึง still แม้อย่างนั้น required ก็ to เถอะนะ develop tailored การจะต้อง transportation and care plans ต้องมี for ผู้เชี่ยว each ชาญ type of คอย flower. ปรับแต่งแผนการขนส่ง และบำรุงรักษาก็ต้องมีอยู่ดี Oh, อ๋อแสดงว่าคุณก็คือผู้เชี่ยวชาญนักสินนะ Not this time. ไม่ No. ใช่หรอก I'm just ครั้ง here to นี้ฉัน help แค่มา out. ช่วยงานเอง The expert in ผู้ชาย charge ที่ is someone เป็นผู้รับ else. ผิดชอบหลักๆ ก็ยังมีคนอื่นอีกอะนะ Mr. Tainari. คุณเทนาริ ซันจิเขากินเพิ่มหัวที่มีพิษเข้าไป แล้วก็คิดว่าเป็นต้นกล้ากระเทียมด้วย Never mind. Forget about what I เดิน said หน้า about นี่ the ให้เขา food กินต้นกระบองเพชร expenses. เหมือนเดิมเลยนะ Apologies, traveler. ขอโทษ Paimon. ด้วยนะคารา Looks ไพ like มอน I've got something to ฉัน take ขอ care ตัวแป๊ of. บนึงละ I'll be กัน back in ถ้าจัด just การ a เรื่องพวกนี้ moment. เสร็จแล้ว จะกลับมา เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ Tainari's busy no matter where he ไม่คิด is, ว่าคานา huh? ริจะอยู่ไหนก็ยิ่งตลอดเลยอ่ะพวกที่กินของมั่วซั่วนี่มีเยอะปะ เหมือนด่าไพมอนไปในตัว คนดื้อไม่ยอมฟังใครแนะนำคนอื่น ชักจะเยอะเกินไปแล้ว Yeah, seems นั่น like น่ะ it. สิ Some people ชอบ just ทำให้ need เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยอะ supervision. เนาะ Well, looks like ดู Tainari เหมือนว่า might แทน be นี่ busy ต้อง for จัด a while. ต้องยุ่งอีกสักพักเลย Let's มั้ง look around the เรา park one เดี๋ยวนี้ more ที่ time. งานในกันกันดีกว่า นี่ดอกไม้สาดโลหิต เปิดฉากครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ารับชมกันด้วยนะครับ เดินเรียบรอบคือรอบเนี้ยนะ ทำไมไม่เข้าคาซีนไปเลยนะ Wow, look at these อุ้ยคาร่าดูนี่สิมีดอกไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วก็กลิ่นหอมด้วย so. ชิว Huh? อุ้ยฮะชิวไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไปตรงไหนหรือเปล่าไม่เป็นไรหรอกแต่แค่อยู่ๆรู้สึก Just got a little. คันจมูกขึ้นมา เป็นเอาหนักแพ้ดอกไม้ปะเนี่ย Rainbow roses, Rainbow glaze rose? lilies, Yes Lily and Cecilia's. แล้วก็ซีซีเรีย No wonder. ที่บอกนะว่า It's getting ทำไม worse. ถึงจำหนักขึ้นมาเรื่อยๆอะแปลกจัง นี่คงไม่ได้ป่วยใช่ไหม เราไปหาเทนารีดูเปล่า เมื่อกี้ยังรู้สึกกินอยู่เลยฉันเองก็ไม่ได้กินอะไรแปลกๆเข้าไปนี่นะ Even eat anything weird. A moment of your time, you ก็ส two. องคนช้าก่อน If it's ไม่ not ว่า too อะไร much แล้วก็ trouble, ช่วย perhaps มา you ลอง could try this กำยานนี้ incense. หน่อยดีไหมพี่สาว Incense? กำยานเหรอ โอ้ Oh, นี่ the มัน scent กิน is อะไร so อ่ะ nice. หอมสุดๆไปเลย เอ๊ะโอ้เธอพูดปกติแล้วนะนี่ Whoa, that was จริง fast. ด้วยอ่ะ สุดยอดไปเลย อยู่ๆก็ไม่จามแล้วอ่ะ เป็นเพราะกำยานนะสินะ ขอบคุณมากเลย Think nothing of it. May From your maging attire, tayo. I imagine you เรื่อง two แค่เล็ก aren't from เรื่องนี้ Sumeru แค่ either. เล็กๆน้อยๆน่ะดูจากการแต่งตัวของทั้งสองคนแล้วคงไม่ใช่คนในพื้นที่ซูเมรุแน่ๆสิ Seeing as we're both travelers พวก from เราเนี่ยต่าง abroad, เป็นนักท่อง it's เที่ยวต่าง only แดน right that we help ช่วย each เหลือกัน other นิดหน่ out อย should the ก็เป็น occasion เรื่องที่ควรจะ arise. ทำอยู่แล้ว Oh, so you're here for the โอ้ยนักท่อง flower เที่ยวเหรอ exhibition too? เธอเองก็มาชมนิทรรศการดอกไม้ที่ซูเมรุเหมือนกันใช่ไหม I suppose ก็อย่า that's งนั้นก็ได้ accurate. นะ Allow me to Shanna. introduce myself. I'm ฉันชื่อ Emilie, Emilie a perfumer เป็น from นัก Fontaine. ปรุงน้ำหอมจากฟันเทนต้องบอกว่าฉันขอแนะนำตัวก่อนนะPaimon is Paimon. Thank you so much Paimon for is your help Paimon. just now. Oh, ไอหมอนชื่อไทหมอนแล้วก็คนเนี้ย ใช่ อะไรเมื่อกี้ขอบคุณเธอมากเลยนะแล้วคนนี้คือ The traveler, right? I've heard a lot about you from the Steambird. เออ It's nice to finally put a face to the name. ฉันเห็นชื่อเธอบนหนังสือพิมพ์ The Steambird บ่อยมากเลยล่ะยินดีที่ได้พบพวกเธอนะ
ฉันเองก็เคยได้ยินชื่อเธอเหมือนกัน แล้วก็คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาเจอกันที่โซเมรุได้ What happened back there? Why did แต่ว่านะเมื่อกี้นี้เพราะอะไรกันแน่ all of a sudden? ทำไมจู่ๆถึงแจ้มออกมา Have you ever heard แล้ว of เธอเคย hay ได้ยิน fever? เรื่องการแพ้ลมเกสรบ้างไหมเคยได้ยินอยู่บ้างนะ To put it นั่น simply, ก็คือ when inhaled, พอสูดดมละอองเก certain สรบางช pollens นิด can trigger ก็ abnormal จะทำให้ physical เกิดปฏิกิริยา reactions. ผิดปกติในร่างกายแต่ I เมื่อ haven't กี้ seen these มัน kinds of flowers before and ฉัน nothing ไม่เคย weird เห็นแบบ happened นั้นพวก then. นี้นะทำไมตอนนั้นถึงไม่รู้สึกแปลกเลยอะ Well, we're all เพราะ different. ร่างกายของแต่ละคน The ไม่เหมือนกัน factors that can trigger a That's why you can reaction make to it certain happen, stimuli yeah. vary by ละออง person. เกสรบางอ In ย่าง isolation, หากสูดดมเข้าไป the เพียงแค่ effects of certain ประเภ pollens ทเดี may ยว seem minimal, ก็อาจจะเกิดผลก but ระทบที่ไม่ค่อย inhaling จะจริงเท่า various ไหร่ types at once can แต่ trigger ถ้า a more overt reaction. ผสมรวมกันแล้วก็อาจจะให้เกิดอาการระคายเคืองได้น่ะ But there's แต่ no ว่า need นะ to worry. ไม่ต้องกังวลไปหรอก Pollen allergies อาจ can จะ be ใช้ยาที่ถูก effectively ต้องแล้ว mitigated ก็ with คุ้น the ชิน use of แล้ว medication. ก็ไม่เป็นไรละ Oh, well, that's อย่างนี้ good. นี่เอง Traveler, Paimon, there you ปาล่า are. ไพมอนที่ Is แท้พวกเธอก็อยู่ที่ everything นี่ alright? เองไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม I left in such a เมื่อกี้ hurry ฉันรีบ I ออกไปหน่ forgot อย to warn you about all the ก็เลย pollen in ลื the มเตือน air. พวกเธอว่าละอองเกสรดอกไม้นั่นแหละอย่าเดินมั่วซั่วนะเกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อยนะแต่เอมิลี่ช่วยแก้ไขให้แล้ว Emily? เอมิลี่ Ah, อ้าว what a ไม่คิดว่าจะ coincidence. บังเอิญขนาดนี้ Looks like my worry ก็รู้ was ว่าเธออยู่ที่ misplaced นี่ด้วย then. ฉันคงไม่ The ต้องเป็นห่วง traveler ข and นาดนั้นหร Paimon อก are in good hands. It was nothing really. ฉันเองก็เพิ่งจะ We มาถึง happened ที่ to นั่น run เหรอ into each other ก็ shortly บังเอิ after ญเจ my อเขาที่ arrival, ไพมอนเข้า and มา I ดี offered them a ก็ bit เล of ย help. ช่วยพวก That's เขาเอา all. ไว้นิดหน่อยนะ I'm more curious as to ว่า why ปัจ you จัย thought ที่ the ทำให้แพ้ traveler มันมี and หลากหลาย Paimon อย่าง were มากเลย in นะ danger. ไม่ Allergies คุณ are ถึงรู้ได้ highly ล่ะ unpredictable. ว่าพวกเขาอาจจะ If แพ้ you were หรือ concerned ว่า the ก่อนหน้านี้ pollen เคย might เจอแล้วมัน trigger มา a ก่อน reaction, that must mean something similar has happened น่า in จะ the เคยเจอจริงๆ past. นั่นแหละก็เหมือนเจอเธอจริงๆนั่นแหละ Remember the first Wait. time we met? You fainted after inhaling spirit borneal. เฮ้ยว่าตอนแรกมันไม่มีรูปนี้แอปเลยนะครับ เห็นไหมด้านขวาล่างนะครับ เห็นปะชื่ออะไรนะลืมแล้ว จำครั้งแรกที่พวกเราเจอกันได้ไหมที่เธอสูดดมสปิริตโรเนอร์เข้าไปจนทำให้หมดสติไปนะนั่นก็เป็นอาการแพ้ได้งั้นเหรอ แต่ว่าครั้งนี้คนที่ซวยเป็นไพมอนนะ The spirit borneal didn't เอ้า affect ทำไมตอนนั้นฉันถึงไม่เป็นไรเลยอะ She's the one มัน suffering. น่า It แปลก makes นะ no sense. It's not really ไม่ something แปล you ก can ห make รอก sense บาง out คน of ก็แพ้อัล Paimon. มอนด์ด้วย There are all ฉัน kinds บอก of เลยว่า allergies สา out เหตุ there, การแพ้นี่ caused มี by แบ a บมากมายห variety ลาย of อย่าง different factors. ไม่สามารถระบุ Some people แบบ are เหมา even รวมได้หรอก allergic นะ to almonds. Exactly. I So even then encountered a you case in can have Fontaine tea where Fontaine someone kan had ha. an allergic reaction to Ay, soba noodles kan their maluwa family ka, brought back from king. Inazuma. โซบะนูโดเข้าไปที่เพื่อนพกกลับมาจากอินาซึมะโซบะนูโดเธอกินเป็นโซบะ Whoa. Good thing กินอะไร Paimon ที่เธ isn't อไม่ได้ allergic แพ้ to ของอะไร anything แบบนั้น delicious. น่ะเอมิลี่นี่เป็นหมอด้วยเหรอ In a manner ประ of มาณนั้นแหละมั้ง speaking, although you could say the คนที่ฉันจะ patients ไม่ได้ใช้ I ให้ deal with ส่วนมาก are จะ rather ไม่พิเศ unusual. ษน่ะ In addition to medicine, Emily is ไม่ใช่ also แค่ very เรื่องทาง knowledgeable about ไม่ใช่แค่ botany. ทักษะทางการ She's แพทย์ taught เท่า me นั้ a น lot นะ about the native flora around ความ Fontaine. รู้ด้านพฤกษศาสตร์ของเธอก็ลึกซึ้งมากเหมือนกันฉันเคยขอคำแนะนำเกี่ยวกับดอกไม้ของฟอนเทนจากเธอได้ความรู้เยอะเลยล่ะ And that's where my expertise รู้ ends, แค่ I'm เรื่อง afraid. ดอกไม้นั่นแหละ When it comes ใคร to พู breadth ด of ถึงเรื่องความ knowledge, รู้กว้างขวางแล้ว Tainari ก็ certainly เธ comes อ out on นี่ช top. นะขาดเราอยู่แล้ว A flower expert? แค่ดอกไม้แล้วหรอโอ้ฉันรู้ว่า You must เธอ be จะ the ต้องเป็นผู้ expert เชี่ยวชาญที่ดูแล tonight. นิทรรศการดอกไม้ครั้งนี้ที่เทนารีพูดถึงก่อนหน้านี้สินะ Wrong again, I'm เสีย afraid. ใจด้วยนะไพมอนเธอเราผิดแล้วล่ะ Well, I did come for Hey, theฉันมา exhibition, ที่ but นี่ only to inquire Nag-iisip about the ka, Augusteข่าวเกี่ยวกับ variety. I'm not Yes involved in any official ออ capacity. กัสตี้เอาใหม่ดิ Well, I did come for the exhibition, but only to inquire about the Auguste variety. กูส I'm not involved. ที่ฉันมาในครั้งนี้แค่มาสอบถามข่าวเกี่ยวกับอากุสในงานนิทรรศการดอกไม้เท่านั้นไม่ได้มารับงานอะไรหรอก Oh, Paimon was โอ้ sure เราผิด she อีก got แล้ it ว right this ฉันนึกว่าครั้ time. งนี้จะเราถูกซะอีกอากุสที่เธอพูดถึงนี่คืออะไรอ่ะ It's a kind of เป็น flower ดอก that ไม้ was ที่เค once ยได้รับความนิย popular ม in มากในคอนเท Fontaine. นอ่ะ The perfume แล้ว made ก็ยัง from it หมายถึง also น้ำหอม bears ที่ the ทำจากดอก same ไม้ชนิด name, นี้ด้วยนะ Auguste. อากุส August, อา huh? กุสเหรอ That's not a เป็น name ชื่อ you ที่ออก drop เสียงยาก nowadays. จังเลย
In an ancient language, the ถ้ากัน word ว่า is ใน said ภาษา to โบราณ mean ของบางภา sacred ษา or ไม่ได้หมาย noble. ความว่าศักดิ์ It's สิทธิ์ sometimes และก็มี used เกีย as ร a ตินะ name for people as พ่อแม่ well. บางคนก็ตั้งชื่อลูกตามชื่อของมันเหมือนกันนะ Ah, that reminds me. เอาไป Are you พวกเธอ familiar นี่ with the รู้จักความ historical คลั่ง event ไคล้ in น้ำหอมใน Fontaine ประวั known ติศาสต as ร์ของฟอนเทนมันเปล่า Perfumania? ไม่ค่อยนะ Perfumania was เมื่อ an ประมาณ event that 20 ปี occurred ก่ in อนที่ฟอน Fontaine เทน nearly มีกระแส 20 years ago. เรื่องคล้ายน้ำหอมขึ้นมาอยู่ช่วงนึงละ It all Oh. started when several merchants released their ตอน own แรก lines of เริ่มมาจากที่ high-end, มีร้านค้าส่วนหนึ่ง expensive เปิดตัวน้ำหอม perfumes, ระดับไฮเอ็น marketing them as มีราคา must-have สูงไม่กี่ luxury ตัว products, ทำให้ the มัน very ดูเป็นของ symbol ที่ of มี elegance itself. มูลค่าความสวยงามหรูหราแล้วก็สง่างามเหมือนกัน No one anticipated the คิดไม่ถึง absolute ว่า frenzy มัน this จะ would เกิด create on the ทำให้ market, เกิดความ causing the ร่าง price กาย of ที่ผิดปก perfumes ติ to ในตลาดได้ skyrocket. จนทำให้ราคามันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยล่ะ The demand was twofold. แต่ What some คน saw บาง as คน a ก็ต้อง status การ symbol, เพื่อแสดง most คุณ saw ค่า as ขอ a งตัวเอง money-making พวก opportunity. คนจำนวน You มา could ก take ก็ฉ advantage วย of โอ the กาส soaring จากราคา price ที่สูง by รีบเพื่อ hoarding them ทำการ and กักตุน reselling ไว้ them น่ะ at even higher margins. The value of these products became ด้วยค so วามเชื่อ inflated, ด้วยความ regular ชื่นช bottles ม of หน้ามืด perfume ตามัว were ของผู้ even คน going นั้น for hundreds of ทำให้ thousands รา of คาน้ำห more. อมธรรมดา This resulted ต้อง in ทะยานขึ้นไป countless สู่ disputes ถึง and หลายแส scams. นล้านหลายแสนโมลาร์เลยล่ะซึ่งผลที่มันส่งผลให้เกิดข้อพิพาทแล้วก็การหลอกลวงนับไม่ถ้วน But at the end of the day, perfume is just แต่น้ำห perfume. อมยัง The เป็น market value ยังไงก็เป็น greatly แค่น้ำหอม exceeded the intrinsic worth ถึ of ง the ราคา product, มันจะสูงกว่าตัว creating ของ an มันเอง economic มาก bubble that was มันก็ never ทำ going ได้ to แค่ last. ภาวะฟองสบู่เพียงชั่วคราวเท่านั้นแหละ Luckily, the โช Palais คดีที่ทาง Marmonia พระราชวังเร recognized โว the เนีย danger and intervened ได้ต before ระ the หนักถึง craze อันต could ราย truly ก่อนที่ spread. กระแส Many นี้จะกระจายออก profiteers ไป and ทั่ว scammers were thrown in และได้ jail มาเข้ามา as แทร a กแซงได้ result. ทันเวลาพอดีแก๊งที่เก่งกำไรก็ชอบโกงจำนวนมากเลยถูกจับกุมไปน่ะ In the end, สุดท้าย only แล้ว a few พว wealthy กฟองสบู่ families แต were ก affected ก็ได้ when the ส่งผล bubble popped. ต่อครอบครัวที่ร่ำรวยบางครอบครัวไปน่ะก็ถือว่ายังดี ถือว่าเป็นความโชคดีในความโชคร้ายแล้วกันนะ What does all this have to แล้ว do มัน with เกี่ยว that ข้องกัน Auguste กับ you ออกุส mentioned earlier? อะไรนั่นน่ะ Well, during the craze, ใน the ความ most เข้าใจในครั้ง popular นั้น perfume น้ำหอม was เป็น none กระ other แส than มากที่ Auguste. สุดก็คือ The ออกุส demand ขวด far หนึ่ง exceeded the supply. ที่ซึ่ง the ถูก point where ขาย one ไปใน sold รา for คาที่ 10 สูง million more ถึ a งหลาย bottle. สิบล้านโมลาร์แล้วก็มีความต้องการแบบอย่างเกินอุปทานซะด้วยซ้ำน่ะ Million? 10 ล้านโมลาร์เลยเหรอพี่โอ้ยตอนนั้นน่ะก็ใจเย็นไพมอน After the mania ended, most perfumes หลังจาก returned ความ to a คล้ายๆ normal น้ำหอมส price. งบลงไป Auguste was the น้ำ only หอมส่วนใหญ่ exception. ก็กลับมาสู่ราคาปกติยกเว้นออกุสนั่นเลย Its namesake, the เพราะด flower อกไม้ used ที่ to มีชื่อ create เสียง it, เดียวกัน went extinct. สำหรับใช้ As a ใน result, การปรุง no น้ำ new หอม bottles of ได้ Auguste สูญ have พันธุ์ been ไปแล้ว made, and the มัน value of เล the ยกลายเป็น perfume ผลงาน remains ชิ้นเอกที่ exceedingly หาซื้อได้ high. ยากสุดไปแล้วเหรอ Indeed, ใช่ the Auguste flower was not a ดอกอา natural กุสนี่ไม่ variety, ใช่ you ดอกไม้ see. ที่เกิด It ขึ้นด้วย was ความธรรม specially ชาติ cultivated แต่ for เป็นดอกไม้ use สาย in พันธุ์พิเศ perfume ษ making. ที่เพาะพันธุ์ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อน้ำหอมชนิดนี้นั่นแหละ When the bubble popped, พอ all ค the วาม flower เข้า beds ใกล้น้ำหอ used ม for its ทลายลง cultivation were แปล destroyed ง in ด the อกไม้ fire. ที่ปลูกออก The กุสก็ variety ถูก has เผา never ทำ been ลาย seen since. จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยไม่มีใครได้เห็นมาอีกเลย Didn't you say you บ came อก to ว่า the ก่อนหน้านี้ exhibition เธอ to บอก look ว่า for it? มาที่นี่เพื่อสอบถามข่าวๆเกี่ยวกับไม่ใช่เหรอ Ah, yes. I came to investigate a Sarah. certain rumor that the Auguste Yeah, flower man, I has can read reappeared about in that. Sumeru. ได้ยินว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับดอกออกุสปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในคุณไม่รู้และเรื่องนี้ตลาดน้ำหอมของฟอนเทนเลยกลับมาวุ่นวายอีกครั้งนั่นเลย Traveler, we should help ฮัล Emily โหล look for ฉัน it. ว่าเราได้ช่วยเธอกันหานะ มันแค่ข่าวลือ จะไปหาง่ายๆขนาดนั้นได้หรอเออ I have to agree. ใช่แล้ว Emily wrote ที่ me จ to ริง ask if I ก่อน could หน้า look นี้ into เอ the มิลี่ rumor. ได้เขียนจดหมาย But ถึ the งฉัน forest เพื่อ rangers ขอให้ haven't ช่วยไป received any สอบถาม reports ให้ of new plant แต่ทีม species พิทักษ์ recently. ป่าไม่ได้รับรายงานเลย เกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์พืชสายพันธุ์พืชใหม่อะไรช่วงเนี้ยนะ Even if I can locate the อีก flower, อย่างก็คง I'm ต้องทำให้ afraid ไพ you'll มอน be ผิดหวังนั่นแหละ disappointed, Paimon. ต่อให้เจอดอกอา I กุส don't have แล้วก็ any grand more ฉัน making เอง endeavors ก็ไม่ได้วาง planned. แผนที่จะเอามาทำขายเรียกเงินหรอกนะ Divine, noble, ศักดิ์ one สิ of ท a ธิ์ kind. ส่ง All เอกลั beautiful กษณ์ sentiments to be sure. มีความ But แฝ to ง me, they ความหมายแฝงเหล่า overshadow the นี้ very essence of มั the นสวย product. งามก็จริง แต่บทบังแก่นแท้ของสิ่งต่างๆไปน่ะ When it comes to perfume, I want people เชื่อ to หรือว่า forget ต่อ the ไป price เว and the ลาที่พูดถึง prestige ดอกไม้ and เรื่อง focus น้ำหอ on ม the ทุก beauty คน of ก็ the จะสนใจ fragrance เกี่ยวกับ itself. ตัวน้ำหอมเอง ไม่ใช่ราคาหรือเรื่องราวของมันน่ะ
Wow, so Ôi. noble. สูงส่งจังเลยอ่ะ Of course, แล้ว there's ก็ยัง also a มี more ผลอื่น practical มากกว่า reason. นั้นเองนะ In recent เมื่อหนึ่ง years, ปีมานี้ low-grade ตั้งแต่หลัง counterfeit น้ำหอม versions ของ of ฟัน Auguste เทียน have มักจะ been มีสิน popping ค้า up เล่นแบบ on the แย่ๆของ Fontaine ออกยุส perfume ปรากฏตัว market. ขึ้นแบบข้างคาวจะตดตัวขึ้นไปข้างคาวลมหมดพอดี
Every so often, อ้าง someone will ว่า claim to เนร have มิต recreated the เน unique ร scent มิต of a กลิ่น goose, หอม and the rumor mill will เอ start กลักษณ์ของ comparing the ออกูสขึ้น counterfeits มา to ใหม่ my อีกครั้ง own work. แล้วก็เจ้าตัวดีบางคนก็เอาผลงานนั้นน่ะมาเปรียบเทียบกับผลงานของฉัน Okay, that's more โอ like the เค reason why I had งั้ in นก็มี mind. มันก็มีเหตุผลด้วยนั่นแหละ Ever since that rumor started, นับตั้งแต่ three มี new ข่าวลือนั้น perfumes ก็มีน้ำหอ claiming ม to อี be ก made from the อ goose ย่างน้อย flower 3 ชนิด have ในท้อง appeared ต on the ลาด market. ที่อ้างว่าสกัดมาจากดอกออกูสเนี่ย If I can dispel the น่าเชื่อ fanaticism ว่าการนี้ surrounding a ทำลายความ goose, นุ่มหนมของออกูส even ไปได้ just by proving the rumor to be ถึงแม้ว่าจะ false, ทำได้เพียงแค่พิสูจน์ข่าวลือ Fontaine's นั้นก็ perfume market ไม่ can เป็นความ finally จริง start to get back to แต่ต normal. ลาดน้ำหอมฟอนเทนนั้นน่ะก็น่าจะปกติขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่งน่ะ Then I'll be free พอถึ from ง all ตอน the นั้น stories ฉัน and เอง added ก็อาจจะหลุด meaning and พ้น just จากเรื่ focus อง on ราวแล้วก็ making ความ what ห I มายแฝ like. งแต่ไม่มากก็น้อยหรอกนะ และก็จะได้มุ่งความสนใจไปที่การทำสิ่งที่ฉันชอบสักที That makes sense. อีแท้ก็อย่างนี้เองก็ต่อให้ไม่ได้ทำเพื่อโมลาพวกเราเองก็ช่วยได้นะ Oh, I would of course be Oh. grateful for your ถ้า help, ได้ but รับความช่วยเหลือมาก I กว่านี้ wouldn't ก็คงจะ want ดี to trouble you. แต่ว่ามันจะไม่รบกวนพระเจอกันไปหรือเปล่า Well, you said it yourself. We're both พวก travelers เรา from มีต่างกัน abroad, นะ so ทั้งที่ต่างแดนเฉลือกันนิดๆหน่อยๆนั่นเป็นเรื่องที่ควรทำอยู่นะไม่ใช่หรอ I suppose you're right. ก็จริงนะสิ Then Then you have my ผมรู้ thanks. ใจมากเลยนะ Based on the information I จากเบาะ have แส so ที่ฉัน far, ได้มา it's ตอน unclear if the นี้ rumor ยัง is ยืนยัน true. ไม่ได้ว่าข่าวลือเรื่องของดอกออกัสน่ะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งว่าเป็นความจริงหรือเรื่องแต่งกันแน่นะ Mr. Edgar also thinks it's คุณ too แอด early ก็ to เอ say. งก็ But you could รู้สึ always กว่า go เรื่อง talk นี้ to เดี๋ยว him. สรุปให้ได้ He เหมือ was นกัน there all those years ago ถ้าเธ after อไป all. ถามเขาได้นะ Maybe he'll know something. เพราะยังไงเขาก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเหมือนกัน ไม่แน่ว่าอาจจะมีเบาะแสอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ได้ Huh, I was just about to pay him a ฉัน visit กำลั at ง the จะไป hotel. เยี่ยมเขาที่โรงแรมอยู่พอดีเลย Edgar? เอ็ดการ์ใครอีกอะ The person you've been ก็ trying คน to ที่เธอ guess this whole ทาย time. มาตลอดยังไง The flower expert เขาเป็น in ผู้เชี่ยวชาญ charge ด้านดอ of ก the ไม้ exhibition. ที่ He's รับผิด also ชอบ the งานนิท most รรศการดอกไม้ใน respected ครั้ง and นี้ experienced และยังเป็น perfumer นั in ก the มนต์น้ำห area. อมอาวุโสที่รับความเคารพนับถือมากที่สุดในแถบนี้ด้วยล่ะ Back when he was still และ working ก็ in ดอกออกัส Fontaine, ที่ a goose แล้วก็ was ออ his กัสที่ creation. ก็คือผลงานที่เขาทิ้งเอาไว้เมื่อตอนที่ยังทำงานที่ฟอนเทน I should also mention he was my teacher, นอกจากนั้ the น one who เขายั taught ง me เป็น the อาจาร basics ย์ of perfumery when I apprenticed in Sumeru. ขออภัยนะครับนอกจากนั้นแล้วเขายังเป็นอาจารย์ปรุงน้ำหอมที่พาฉันเข้าวงการนี้ด้วยล่ะในส่วนไม่รู้นะ So this guy was a famous งานนัก perfumer ปรุงน้ำหอม in ที่ทำงานในฟอน Fontaine, เท but น then he เมื่อ came มา to ที่สมิธแล้ว Sumeru เขาก็กลาย to เป็นปรมาจารย์ teach people อา from จารย์ของชาวฟอนเทนอีก Fontaine. ทีนั่นเหรอ It sounds confusing. มาซ้อมจัง It's a long story. มันยาว If เนี่ย you're interested, น่า we สน can ใจ talk more about it when we แล้ว see ก็ him. ไม่ทำให้ He แอ should บ be กับอา staying จารย์ near สิ the hotel. ตอนนี้เขายังพักอยู่แถวนี้I need to stay back and ที่ keep ท่า an เรือ eye ยังต้อง on มี things คน here คอย at ดู the แลเอาไว้ port. ด้วยนะ If something ถ้า happens, เกิดเรื่องอะไร don't ขึ้น hesitate รีบ to มาหา find ฉันได้ me. ตลอดเลยไม่น่าเกรงใจไม่ร้อยแล้วโหรตรวจสอบดอกไม้เรียงรายพี่กิตอ่ะไปที่โรงแรมใกล้ๆนี้เนาะนี่ไงเพลงที่คุ้นเคยไม่ถึงพอดีเลย Oh, look at โอ้ all the โหที่นี่มีดอกไม้เยอะไปหมดเลยเนี่ย Apparently, And the you know exhibitor what? paid a What's it large gonna sum say to to rent them out the now? hotel Tell and them surrounding about how they buildings. been doing They're what? being used Let's as check temporary and go down. storage Give us your facilities files and and I'll lodging put for it back on exhibition now. personnel. วิจัยกว้างมากเลยอ่ะ Yeah, what if guests งั้น come แขก early? ที่ They มาก่อน won't หน้า have นี้ anywhere to ไม่ stay. ก่อน Also, renting ถ้า out มาก่อน this ล่วงห big น้า of a hotel, จะ how are ไม่ they ขัด gonna กัน make ที่พัก that หรอ more of that? อีกอย่างเช่าโรงแรมใหญ่ขนาดนี้จะผ่อนเพิ่มขึ้นยังไงอ่ะนี่ก็น่าจะเป็นความเอาแต่ใจของคนที่มีเงินนะมั้ง จิกกัดไปหนึ่ง
It's been so long. ไม่ได้เจอกัน I นาน almost ตั้งหลาย didn't ปี recognize เกือบ you จำคนไม่ได้ again. แล้วนี่เอ็ดการ์ Well, you and your brother พูด haven't ในเรื่อง changed ข a อง bit. พี่น้องไม่เปลี่ยนไปเลยนะ Oh, yeah, look, all this catching up is nice and all, but let's get down to business. ก็แทนที่จะมาคุย We need to กัน talk about เรื่อง Kyria. เข้าเรื่องกันดีกว่า Is he? ตอนนี้เจ้าชื่อย่าอะไรนะชื่ออะไรนะ Oh, yeah, look, all this catching up is nice and all, but let's get down to business. We need to talk about Kyria. คิริยานั่นน่ะHold on. We เอาเดี๋ยว have ก่อน guests. มีแขกมา It's nice to see you again, ไม่เจอ Master. กันนานเลยนะคะอาจารย์เอ็ดการ์ Emily? Is that เฮ้ย you? มิลลี่เองอ่ะเหรอ it's been ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี Look at you. ไม่คิดเลยว่าจะ You're โต all ขึ้น grown ขนาด up. นี้แล้วนะ I've heard you've become จะได้ quite ยิน the มาว่า famous เธอเป็น perfumer นั in กฝึกน้ำหอมที่มี Fontaine. ชื่อเสียงของพอเทน It นั่น would นะ seem the โอ้คุณ student เป็นหลั has งน่ากลัวจ surpassed ริง the ๆนะ master. Oh, well, ต้องขอบคุณ it's อาจาร all ย์ที่คอย thanks to ช่วย your ชี้ mentorship. แนะฉันในตอนนั้นนะ Ah, อ่า hardly. ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก I taught ฉัน you ก็ the แค่ best. สอนความรู้เบื้องต้นใน Hearing ตอน you นั้นเอ call ง me พอ master. ถูกเรียกว่าเป็นอาจารย์ I'm not ยัง sure รู้สึก I'm ว่าอายอยู่ deserving นิด of หน่อ that ย title. I've taught many ฉันได้ students สอน here เด็ก in ๆหลาย Sumeru คนที่ over สน the ใจการปรุง years, น้ำหอมในซู but เม I've รุ yet to see มา one ตลอด turn หลาย out ปี quite as accomplished แต่ฉัน as ไม่เคย you. เห็นใครประสบความสำเร็จ You're แท the บ only เท่า one เธ who อ can นะ take ที่ credit สำเร็จ for ในวัน that นี้เลย success. ทั้งหมดที่เป็นผลงานของตัวเองของเธอเองนะทั้งหมดที่เป็นผลงานของตัวเองทั้งหมดเลยนะ And who are these ก็ two? ทั้งสองคนนี่ I คือ don't ใครกัน recall you mentioning them in ถ้าใน your จดหมาย letter. ของเธอจะไม่พูดถึงเลยนะ Ah, they're my new friends, อันนี้ the เพื่อนให Traveler ม่ของ and ฉันเองค่ะ Paimon. แล้วก็พี่มันสวัสดีคุณเอ็ดการ์ Emily's friend. เป็นเพื่อนของเอมิลี่ Well then, the โอ pleasure เค is all ยินดี mine. ที่รู้จักละกันนะ And these two gentlemen? แล้วสอง Are คนนี้ they เป็น friends เพื่อน of กับ yours, อาจารย์ Master? นั่นเหรอ Of course. ใช่แล้วล่ะ We're พวกเรา merchants เอง from ก็เป็นนัก Fontaine. ธุรกิจน้ำหอมในฟอนเทน เป็นเพื่อนเก่าแก่ของเอ็ดการ์นะ I'm Ood, Look, and thisฉั here น is ชื่อ my อู younger ดนะ brother Blake. แล้วก็น้องชายของชื่อ Edgar and the two of us ใช่ are ไหม old friends. Grace? Isn't that เอ็ right, ดการ์ gentlemen? Yes. ใช่ Merchant brothers? สองพี่น้องนักธุรกิจนั่นเหรอ You must be here to look for นัก the ธุรกิจน้ำ August หอม flower เดี๋ยวพวกคุณเอ then. งก็มาหาดอกไม้อากุสได้เหมือนกันนะ Huh? โอ้ Well, โอ้ what ในบรรดานักธุร respectable กิจน้ำ perfume หอมที่ merchant ฟอนเทน hasn't นี่ heard of it? ไอ้บางที่ไม่รู้จักออกุส Anyone in ดั the งนั้นก็ business เขาไม่ would แปล be กหรอกที่ interested จะ in อยาก it. มาดูเห็นกับตา I'm guessing you're พว here ก for เรา the กำลัง same พูดเรื่อง reason. นี้อยู่พอดีเลย เอมิ We ลี่ were just เอ้ย about to get into พว it, ก so เธอ you เอง three ก็คง might จะ as มาถาม well เรื่อง join ดอก in. ออกุสเหมือนกันสินะ งั้นฉันเองก็จะพร้อมบอกกันเลยก็แล้วกันนะ I commissioned a few eremites to ฉั do นได้ some ไหว้หวานให้กับ scouting กลุ่ม for เลย me. เลยไหมได้ They ช่วยหา searched ข้อมูล all ให้ over แล้ว Sumeru, but แต่ there were ถ้า no ว่าทั้ง sightings of ซูเม the รุนี่ August ยังไม่มี flower. ข่าวคราวเกี่ยวกับการเจอดอกไม้ออกุสนั่นเลย That being แต่ said, บางคนที่ there มาดูออ are ฟบอก people มัน in บอก Port ว่าพวก Ormos เขาได้ who กลิ่นแปล claim กๆ to บน have ถนน smelled a unique เขาจะกิน fragrance น้ำ on the กิน streets. น้ำหอมผล Definitely ไม้บางชนิด floral, but แต่กลับ still มีส่วนที่ distinct. แตกต่างออกไป Some of them were merchants แต่ who ว่ากลุ่ม lived in คนพวก Fontaine นี้ 20 years ก็ ago. มีนักธุรกิจที่ According เค to ยอยู่ them, ฟอนเทน the เมื่อ fragrance 20 กว่าปี smelled ก่อนด้วย exactly like the ที่นี่มัน August they เหมือนกับ remember กลิ่นของ from ดอก back ออกุส then. ในตอนนั้นทุกประการเลยเขาว่างั้นนะ A one-of-a-kind, divine, and noble scent. เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครศักดิ์สิทธิ์และสูงส่ง Maybe someone around here หรือว่า just จะเป็น happens to have a bottle of น้ำหอม August ออ from กุส back ที่เหลือ then. อยู่ในตอนนั้นให้เอามาขายถึงที่นี่กันนะเนี่ย No, I don't think so. I ไป doubt ไม่ได้หร that's อก the case. กลิ่นดั้งเดิม Even ของ if น้ำหอ someone ม had มัน a จะ bottle เปลี่ย that น was ไป never ตามกาลเวลา opened, the fragrance แม้ of ว่า the จะไม่ได้ perfume would เปิ have ด changed ไป over ก็ time. ไม่ได้ Very Pero few nakataam. perfumes can go ยกเว้น decades แต่ว่า without น้ำ a หอม change ที่ผลิต in ขึ้นเป็นพิ scent. เศษมีเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่สามารถคงสภาพเดิมได้นานๆเป็น40 ปี Auguste is even more prone ลั to กษณะ that พิ kind เศษ of ของ shift. ออกุสเองก็ไม่ Only ได้ a เหมือน few ไม่เหมือน bottles กัน still นะ exist in หลายคนที่ Fontaine, เก็บ and ไว้ใน their ปันเท scent would น have ที่ได้ completely อยู่มาหลาย degraded ทุ by กวัน now. นี้ก็สึกสภาพไปตั้งแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้วล่ะ Although, แต่ว่า could there be a flower ไม่ได้ out ว่า there จะ with มี a ดอกไม้ที่มีกลิ่น similar หอมคล้าย fragrance? ๆกันแม้ก็เรียนแบบ Or กลิ่น the ผสาน same ของ base ออกุส notes? น่ะ Impossible. เป็นไป If ไม่ Auguste ได้ were that easy ไม่ to มีอะไรแท replicate, น it อ would อ never กั have ส sold ได้ for อ such อ a กุส high ได้ price ด all อก those หน้า years ago. ปีนั้นน่ะ Auguste ขายใน flower รา is คา back. นั้นไม่ได้ด้วย It ซ้ has to be. ำแต่ออกุสจะต้องปรากฏขึ้นอีกแน่ๆ
Technically speaking, ใน the ทางเทคนิค set แล้ว wouldn't be มันไม่ใช่ impossible ว่า to จะเป็น imitate. ไปไม่ได้เลยนั่นแหละ Well, let's เอ take อ that เรื่องเรียน question แบ for บหรือไม่ now. เรียนแบบนี่เอาไว้ก่อนเถอะนะ Edgar, did any of those people คนพวก mention where the นี้ scent น่ะ was coming ก็ได้ from? บอกแล้วใช่ไหมว่ากินมันมาจากที่ไหน No. ไม่ By เล the time they ยกลิน realized ห they อ had มนั่นมัน smelled เจอ something, the จาง scent ไป was ก่อนที่พวก already เขาจะตั้ง gone. สติ If ได้ I ด้วย hadn't ซ้ asked about it, they ำแต่ probably ไม่ได้ wouldn't ตั้ง have ใจ given หยิ the บเรื่องนี้มา experience a พู second ดนะ thought. เกรงว่าคนส่วนใหญ่จะอาจจะจำเรื่องนี้กันไม่ได้แล้วนะสิ Compared to things เที we ยบกับสิ่ง see ที่เคย and เห็น hear, ใน smells กิน can be แล้ว much ก็ easier to คน overlook. เราก็มักจะนั่นเลยกลินที่เคยดมมาก่อนหน้านี้จริงๆนั่นแหละ It almost sounds ฟัง like จากคำอ someone ธิบาย letting นี้แล้ว their ดู ghost น่าจะมีคน fragrance ใช้ pass น้ำหอม them กลิ่น on อ the อกรุส streets. และก็เดินไปตามถนนสินะ Wait, are you saying ที่หรือว่า Just เอ think อ it ฉันก็แค่เดา out นะ ไม่ต้องสนใจ loud. เนาะ Don't pay me any mind. We don't have much to ต go อนนี้ off บน of ดอก right ไม้ now, กลุ่ม but ใหญ่ยัง we ไม่ค่อย can't แน่ rule out ชัด that possibility. ความคาดเดานี่ก็อาจ I'll จะเป็น send ไป some ได้ more เหมือน people กัน to investigate. ไว้ฉันจะให้คนไปตรวจสอบเรื่องนี้ดูอีกทีแล้วกันนะ You all traveled so far to be here. Why don't you ทุกคน rest เดิ in น the ทางมา hotel ไกล for ขอ a ดี bit? พักลงนะสักคืนก่อนไหม Please. This is the key to your นี่ room. กุญแจห้องพวกนายนะ Ooh, you've got the keys to the ที่โร room? งแรมมีฟักคีด้วยเหรอนี่ขอพนันได้ไหม Ah, my เรื่องนี้ apologies. ต้องขออภัย All the ด้วย rooms นะ in the hotel are ห้องพัก accounted ส่วน for, ใหญ่ I'm เขาโรงแร afraid. มนี่ถูกใช้เป็น Most โกดัง are ไป being used แล้ for วก็เลย storage เอามา ahead of the เปิ exhibition, ด you see. ก็เลยเอาใช้เปิด งานที่เทศกาลไม่ได้นะ I managed to tidy Oh, up one of the oh, oh. rooms for these two ห้ at the อง last ของพวกเรา minute. สองคนเอ But ง by ฉัน the ก็จัด time แจงไว้ Emily ใช่ wrote to ไหม me, there was ไม่เป็น no การชั่ว more คราว space left for her to ตอนที่ stay. เอมิลี่เขียนจดหมายมาว่าห้องว่างมาหานั่นน่ะห้องว่างก็ไม่มีเหลือแล้วเหมือนกัน Oh, and we just showed up out of the เพราะ blue. งั้น Guess คน that ที่ means มาแบบ there's กันนั่นอย่างพวก definitely เรา no ที่ space ไม่ for มีโอกาส us. เลยนะสิ I should have ฉั been นต้อง more ขอโทษด้วยเหมือน considerate. กันที่ไม่คิดให้ Here รอบ I คอ am with บ an ต้องใช้ entire พื้นที่ทั้งหมด hotel ของ at โรง my แรมไปซะ disposal and แล้ว no place to offer you to ทั้งนั้น stay. ที่พวกเธอจะ Even ได้มา after ที่สุ you มิรุ made สั the ก trip ครั้ง all the แต่ way ฉัน to กลับ Sumeru. ให้การต้อนรับไม่ดีเลย Don't worry, Master. I can sleep on the ไม่ boat ได้หรอก tonight. อาจารย์ Or I could ฉั even น camp พัก in ตร the งนี้ wild. มา It would give me the ฉันพักตรง opportunity นี้ to ก็ได้ collect some plant บาง specimens ที while อาจ I'm จะ here in ใช้โอกาส Sumeru. นี่ที่มาซูเมรุครั้งนี้ไปเก็บรวบรวมตัวอย่างพืชสักหน่อย แล้วก็ตั้งแคมป์สักคืนน่าจะดี ฉันน่ะคุ้นเคยกับพื้นที่ป่าซูเมรุดีเลยล่ะ Ah, even better. มันก็สบายขึ้นเยอะแล้วล่ะ Although, would it be Well, possible for me bye. to leave some of my ผม luggage ฝากกระเป๋า here? เดินทางไว้ที่เดียวกันได้ไหม It ครับ would be หรื rather อว่า cumbersome เอา to ตั้ง take แค it มป์ไว้จะ camping. ไม่สะดวกติด It ตัว shouldn't นะ take up too much space. มันไม่น่าจะกินพื้นที่เยอะเท่าไหร่นะ Well, เรื่องนั้นมัน about ก็ that. นี่ฉันระแวงไปเองหรือเปล่าดูเหมือนเอ็ดการ์กับสองพี่น้องนี่จะไม่ค่อยอยากให้คนอื่นมาอยู่ใกล้ๆโรงแรมแล้วเนาะ แต่ก็ไม่อยากให้ที่สื่อสงสัยด้วยเหมือนกัน Of มัน course, ได้ no อยู่แล้ว trouble ไม่ at มีปัญ all. หา My brother แต่ and I คุณเอ will มิ keep ลี่ an ไม่น่า eye เกลียด on แล้ว them ก็ for พวกเรา you. สองพี่น้อง As จะ long as you ช่วย don't ดูให้ mind, เองนะ mademoiselle. All right then. โอเคงั้นก็ดี Why เลย don't you อุ๊ด take Emily inside พ and วก find a นาย suitable เข้าไป place ข้าง for ใน her ก่อนละ luggage? กันเข้าไปข้างในก่อนเอมิลี่ก่อนละกัน แล้วก็ลองดูว่าที่ไหนจริงๆพอมีที่วางกระเป๋าในบ้างอะนะ I'll prepare some ที่จะไปเตรียม refreshments ชา and กับ join ของ you ว่าง in a ต้อนรับ bit. พวกเธอก่อน อีกเดี๋ยวค่อยตามเข้าไป มันแปลกๆใช่ไหม Now is not a good time ไม่ใช่ to มารับ guess. แขกแล้วลืมไปเลยว่ามีไอ้นี่พี่ติ๊กอยู่เปล่าดูชแมนเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมเล่นอยู่ ไม่รู้คุณเป็นใครแต่ผมเล่นอยู่นะครับพี่ติ๊กไม่อยู่แล้วเหรอเอาอยู่ The infused เราเอา flower ทุสทำลึก from ลั a บอย่างนั้น mysterious species. ลืมไปเลยว่ามีไฮดะ ไม่ได้มานานนะอ่านใจไม่ออก ไม่ใช่อ่านจะไม่ออกบอกลืมการอ่านใจเลยนะYou really are a one-trick pony, you know. ทำไม สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคตลอนไปทั่วเดี๋ยวก็จะไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะฮะเดี๋ยวผมมานะไม่นานเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไอ้ด่าไอ้ก่อนเดี๋ยวเราคาเสียฮาว
Something on your mind again? Let's work through it together. Two heads are better than one.มาละปั๊บไปโอ้ว้าวอลังการ Whoa, the smell of โอ้ flowers ย is กลิ่น so หอมที่นี่มันเข้ม strong. ข้นมากเลย Edgar ทั้งที่ said เอ็ด he ก้า tried บอก it ว่า up ตั้งใจจะจัดการไป There's แล้ว still แต่ก็ยังเหลือ so ดอกไม้ไป many อีกเยอะอะเนาะ flowers. Paimon took a peek เมื่อ through the กี้นี่ window ฉันมองออก earlier ไป and นอก his หน้า house ต่าง was อะ packed with ห้อง flowers. ของเขาเองก็ Looks เต็ม like ไปด้วย this ดอกไม้เหมือนกัน exhibition นะ is เนาะ gonna be คือแบบ huge. ว่าขนาดของนิทรรศการครั้งนี้จะใหญ่มากมากเลยล่ะในบ้านของนับปูน้ำหอมมีดอกไม้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ No, that's a ไม่ florist หรอก thing. พวกเราเป็นนับปูน้ำหอมนะไม่ใช่นักจัดดอกไม้ We work closely with the No, essential no, oils of no, various no. plants. จัด But การ to กับน้ำห maintain อ a ม sharp ระเห sense of ยของ smell, พืชหลาย most ชนิดอยู่บ่อย perfumers ครั้ง prefer to keep their homes แต่ free เพื่อ of การรัก strong ษาความรู้สึก odors. ไวต่อกลิ่นพวกเราเลยต้องทำให้พื้นที่ที่อยู่อาศัยในชีวิตประจำวันน่ะสะอาดแล้วก็ปลอดกลิ่นนั่นแหละ Oh, guess แบ there's บ just นี้ too much นี่ to เอ store ง for the ก็แสดงว่า exhibition สิ่ง then. ของที่ต้องการใช้ในเทศกาลก็มีเยอะมากจนยัดไม่ไหวแล้วสิ หลับรูนี่คือห้องอะไรเหรอ Oh, this room seems to be a connected ก็เหมือนว่าห้องนี้ suite, จะ and my เป็น brother will ห้ be อง staying on the other ชุด side of the แล้วก็ห้อง suite. ข้างๆเป็นห้องของน้องชายฉัน Blaze, while Blaze. you're out, why don't you bring เดี๋ยว our นายเอา luggage กระเป๋า over ของ as นักเดิน well? ทางพวกกระเป๋าเดินทางของพวกเรามาพร้อมกันเลยสิ Ahem, เบ Blaze. รส Yes, of course. ได้เลยครับพี่ All right then. Where can we find your luggage, แล้ว mademoiselle? ก็ Blaze will กระเป๋า go เดิน fetch ทาง it ของ for คุณเอ you. มิลี่อยู่ที่ไหนล่ะจะให้เบรสเอาไปให้พร้อมกันเลย It's still at the port. ยังอยู่ In ที่ท่าเรือ addition to น่ะ some นอกจาก daily ของชั้นตอน necessities, there's also a ของ case of ชั้น amber แล้วยังมี wine that I brought back แอม from เบอร์ไว Fontaine. ที่นำมาจากฟอนเทียนด้วยนะ Could I trouble you ร to บก bring วน that คุณ back เบ as รสโซ well? มาหน่อยได้ไหม It would be the จะ perfect ได้ way to repay you เอามา for รับ your รองทุก hospitality. คนได้พอดีนะ How generous. ได้สิ I should ได้สิ thank you on เจ้า my เบรส brother's ไม่ได้ behalf. ชอบ You stumbled upon I his didn't- weakness. มี He's ความชอบอะไรอย่าง aloof อื่นเลย about นอก most จากชอบ things, ไป but alcohol เพ is ราะงั้น his ฉันเลย one ขอบคุณ true แทนเขา love. ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันนะ Is that so? นั่นหรอเอมเบอร์ไวก่อนอันนี้ที่ฟอนเทียนเหมือนจะไม่เคยได้ยินชื่อวายนี้มาก่อนเลยเนาะ Mr. Oud, Mr. คุณ Blaze, เอิร์ธแล้วก็ thanks คุณ for... เบสคุณทั้งสองคนน่ะ Hey, what are you doing? เฮ้ยคิดจะทำอะไรนะ That's เอาชิบ Master's ปล่อยละ voice. นี่มันสิอาจารย์นี่รีบไปดูเถอะเอ้าอาจารย์โดนตุ๋ยเหรอเจ้าห้องของเบสอ้าวเขาให้ด้วยเหรอ นึกว่าเขาไม่ได้พอยออกแล้วเข้าไปแล้วเจออะไรอ๋อเหรอเป็นทางออกทั้งคู่ใช่ไหมอ๋อโอเคมันคือทางมันคือแบบว่าห้องติดกันเฉยๆนะ หรือไม่ก็อาจจะนี่แหละแต่แบบมีทางออกสองทางอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้โชว์ให้เราเห็นนะพวกคนรีบวิ่งออกไปที่นอกโรงแรมอย่างรวดเร็วแล้วมีกลิ่นหอมอยู่ที่นอกประตู Edgar! เอ็ดการ์ Master! อาจารย์ Hey, Edgar! นี่คุณไม่เป็นไรใช่ไหมเอ็ดการ์ Can... เฮ้ย did เน่า this? ชะมัดใครเขาทำอย่างนี้กันแน่เนี่ย Kyria, เฮียย่า August. ออกุส Kyria. กิริยา Hey, นี่ Edgar! เอ็ดการ์ Edgar! เอ็ดการ์ No, don't shake him. He's นะ injured. อย่าเพิ่งขยับ Just ตัว leave เพื่อ him จะ to แรง me.
you two ให้ can... ฉันดูแลอาจารย์เองเถอะนะพวกเธอไปเดี๋ยวฉันไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเอง Oh, thank you. โอเคฝากพวกเธอนะ I hope we're not too ทุก late. อย่างจริงไม่สาย Everyone hold hands. Sure enough, this is where Kiria was ย่าหนี hiding. ตอนอยู่ที่นี่จริงๆด้วย Edgar, that เจ้าโง่ idiot. เดินที่ย่าจับได้ง่ายขนาด Catch นั้น him เหร so อฮะ easily. แล้วเงียบตรวจสอบที่พุ่มไม้ มีอะไรใน Do พุ่ม you ไม้อย่างนั้นเหรอ think whoever did ไม่ this คิดว่า was ใคร hiding ซ่อนอ in ยู่ the ในพุ่มไม้ flowers มา before ก่อ they นแล้วก็ attacked Edgar? กระโดดโจมตีเอ็ดการ์งั้นเหรอในพุ่มไม้นี่ไม่มีรองเท้าเลยเนาะกิ่งไม้และของต้นไม้นี้ก็มีร่องรอยการแตกหักแน่คนร้ายหรือตัวเท่าเธอก็ได้นะ True. ก็จริง ได้ไงอะไพมอนจะเชื่อคำพูดเราเหรอ ไอ้นี่น้ำหอมเหรอทดสอบขวด That strange มัน smell จะแปล around กๆอยู่ด้วย here. อ่ะ Is มั it นมา coming จาก from ขวด this นี้เปล่า bottle? นะ ในขวดมีของเหลวอยู่เล็กน้อย ปากแล้วก็ส่วนหนึ่งของขวดถูกเคลือบด้วยของเหลวปรากฏว่ามันถูกทีออกมาอย่างแรงนั่นสังหรณ์ใจบางอย่าง Really? Oh. You think so? อย่าบอกนะว่า ใช่แล้วล่ะไพมอนมันคือ That strange smell around here. Is it coming from this bottle? ก็ผิด จะคุยกับเอมิลี่ Really? You จะคุยกับเอมิลี่ Skin is flushed, ผิวหนัง pupils เป็น are สีแดง dilated, หรือมันตาขยาย but he's still ยัง breathing. มีลมหายใจอยู่แน่พวกนายสองคนมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า I checked. ฉันดูไปรอบๆแล้วนะ Anyone passed แถว through นี้ไม่มี here. ร่องรอยว่ามีคนเดินผ่านเลย That's เจ้าหมอ impossible. นั่นนี่คงไม่ได้มีปีกงอกมางั้นหรอกมั้ง Just grow some wings and fly away. เจ้าหมอนั่นงั้นเหรอ Oh, ไม่มีอะไร ฉันหมายถึงคนร้ายนะ คงจะไม่ได้หายตัวไปกลางอากาศหรอกมั้งแน่น่าสงสัย Well, we looked all over, but the only clue we found was that bottle. เพิ่งดื่มน้ำนะขออภัยพวกเราเดินดูรอบหนึ่งแล้ว นอกจากขวดใบนี้ ก็ไม่มีเบาะแสอะไรอื่นเลยอ่ะ The most important thing we can do Honey, now is don't we focus put our it- efforts check on on treating Dawn. Master. ไปละช่วย Can ฉัน you ย้าย help อา me จารย์ไป move ห้องไหน inside? ได้ไหมได้สิคุณกับเอมิลี่ค่อยๆเคลื่อนย้ายเอ็ดการ์เข้าไปในห้องอย่างระมัดระวัง จะบอกอย่างรวดเร็ว So, how's he doing? อาการของเขาเป็นยังไงบ้าง When I administered emergency treatment, ฉันได้ทำการ I รักษาฉุกเฉิ discovered น a ไปแล้ว residue in his ดู nose เหมือ and นว่า mouth. สิ่งที่ตกค้างอยู่ในปาก Master และจมูก was ของอาจารย์ most likely รู้ forced สึก to ถูกบังคับ ingest ให้ a กินของ certain เหลวบางอย่าง liquid. เข้าไปนะ He's still unconscious, แต่ and เขายังปก inducing ติอยู่ vomiting could obstruct his แต่กระตุ้นให้ airways. อาเจียนอย่างรวด We'll have เร็ to ว look อาจจะ into ขัดข other วางทาง clues เดิน for now. หายใจก็ได้ ก็เลยต้องเริ่มจัดการอย่างอื่นก่อนน่ะ แล้วคนที่เราเจอเมื่อกี้นั่นคือ Ah, yes. ใช่ The scent is the กลิ่นมัน same, เหมือนกัน but the นะ chemical compositionแต่ is still จะเป็น unclear. ของเหลวชนิดเดี We'll ยวกันหรื have อเป to ล่า do further tests to มี determine คุณ if สมบัติ it's พิ the เศษยัง same ไง liquid and ฉั how นน่ะต้อง toxic ทำการ it ทดลอง is to ท the ดสอบ human เพิ่มเติม body. ก่อนถึงจะระบุได้นะ But first, แต่ก่อนอื่นเลยนะ I do believe พว there กเรา are ไปสอบ two ถามคน people ที่ who น่า could จะ shed รู้ราว some light on นี้ the ดีกว่าใคร situation. ก่อนดีกว่า Mr. Sylvain, คุณ Mr. โซเลีย Lucien. นแล้วก็รูเซียน Wait, you know? คุณ Hey, นี่ were you talking to us, คุณเอเล่ mademoiselle? กำลังพูดถึงเราอยู่เหรอ พวกเราไม่เคยได้ยินชื่อสองนี้มาก่อนเลยนะ Before arriving in ก่อนที่จะ Sumeru, มาที่สมิ I ธ asked เนี่ a ยฉัน friend หา from ได้ a ขอให้เพื่อน special คนหนึ่ง patrol to look into the creators of น่าจะมี Auguste. พิเศษช่วยคนดูแล้วว่าผู้สร้างออกุสเนี่ยมีใครบ้าง There were 4 นอกจาก people นัก in บุญของ total. เอ็ดการ์ The ที่ถูก perfumer, ผลักขึ้นในทิน Edgar, ตัน the แล้ว one thrust into ยัง the มีอีก limelight, 3 คน and ที่อยู่เบื้อง 3 หลัง others. ออกุสนั่นแหละนะ A researcher นั่น from ก็คือนักวิชา Sumeru การสมิรุที่ปลูก responsible ดอ for กออกุสคน cultivating ห the นึ่ง Auguste flower, แล้วก็2 พี่ and น้อง 2 นักธุรกิจ merchant ที่ brothers ทำการโปรโมท responsible ออ for กุส promoting the product on the market.
The two พี่น้อง brothers สองคู่ capitalize นี้ on the mythos อาศัย surrounding ตำนาน the ของ ghost. ออกัส Their ได้ล่อ actions ลวงนัก lured in การ numerous กำไรจำนวน speculators มาก and ทำให้ profiteers, ราคาของออ inflating the กัส price สู of ง a ขึ้นไป goose อีก even further. In the end, they ท้า were ย sent แล้ to ว the fortress of ศาลพิ Meropide พากษา for คดี falsifying ส่ง their เขาไป accounts ที่ป้อม and ปราการเมรพิษ destabilizing the market. เพราะฐานสร้าง If you do the math, บั they ญ should ชี be เท็ out จ of prison by ขั now. ดขวางกลไกการตลาดและถูกตัดสินหลายความผิดไปพร้อมกันดูจากเวลาแล้ว พวกเขาน่าจะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำในเร็วนี้สินะ And what does that have to do with แล้วเรื่อง us? นี้มันเกี่ยวอะไรกับ There พ are วกเรา countless ได้ merchant families in พวกเราสองคน Fontaine. นักธุรกิจชาวบัน You're ทีน gonna มีตั้งเยอะ accuse ตั้ them ง of being แยะ criminals too? หมายถึงสองคนพี่น้องไม่ใช่เรานะแล้วว่าคุณหมายถึงว่าพวกเขาเองก็เป็นอาชญากรทั้งหมดนะฮะ Every time your brother called ทุ you กครั้งที่พี่ Blaze, ชาย it took you several เรียก seconds คุ to ณว่าเบ respond. ลส But ก็ when ตอ I บสนอง called ช้า you มาก Lucian just now, แต่ the พอคุณ name ได้ยิน registered ฉัน immediately. พูดว่าลูเซียสคุณกลับมาตอบแบบอย่างรวดเร็วเลยอ่ะ I. ฉันเอง Ah, Miss Emily. Out of respect for คุณ your เอมิลี่ position ฉั as น a น่ะขอร famous บคุณใน perfumer ฐา in นะของนักปรุง Fontaine, น้ำหอม I'm ที่มีชื่อ inclined เสี to ยงในฟอน believe ที that was น simply a ใน poor ตอนเนี้ย attempt ฉันน่าจะ at ถือ humor. ว่านี่เป็นคำกล่าวหาพวกนี้เป็นของเป็นเรื่องล้อเล่นก็แล้วกันนะ You have a bright future คน ahead. ข้างหน้ายังอีกยาวไกล คุณเองก็ลองตัวเอาไว้ไม่ใช่หมายถึงว่าคุณเองก็คงไม่อยากจะรู้จักแวดวงนักธุรกิจน้ำหอมว่าใส่ร้ายกันดีหรอกใช่ไหม You claim to be ธุรกิจ regular น้ำหอมอะไร perfume กัน merchants, น่าเป็น and นัก yet, ธุรกิจจ when ริ I ง brought up amber ๆทำไมถึง wine, ไม่รู้ว่า you took it to be alcohol. ที่จริงแล้วเอมเบอร์ไวน์นะไม่ใช่ไวน์ What? อะไรนะไม่แล้วไง Amber wine is a มัน perfume เป็น I น้ำหอม created ที่ฉันทำ several เมื่อไม่ years กี่ปี ago. ก่อน It wasn't แม้ว่ามัน particularly จะไม่ได้โด่งดัง renowned, มาก but เท่าไหร่ I'm แต่ certain นักธุร any กิจน้ำหอมใน respectable ฟันเทน perfume ก็น่าจะ merchant เคยได้ in ยินชื่อของมัน Fontaine อยู่ would บ้าง know แหละ of it. Unless เว้นแต่ว่า recently เมื่อเว they ลา were มา living นี้ somewhere คุณจะยัง completely อยู่ cut ใน off สถา from น the ที่ที่ห่าง perfume ไกล world. จากน้ำหอม Somewhere like อย่าง the fortress ป้อม of ปราการเม Meropide, รพิษ perhaps? อะไรละมั้ง Emily, you เอ little. มิลี่คิดจะทำอะไรน่ะนั่นจริงเหรอเนี่ยเขาเท่ Don't misunderstand, Mr. คุณเซอ Sylvain. ร์เวน I don't bring ฉัน this นั้น up ไม่ได้ to ตั้งใจจะประ criticize มา you, ณ no matter คุณ what คุณ happened หรอก all นะ those years ago. เมื่อ The ไม่ court หลั has ก already เมื่อไหร่ passed its ไม่ว่าจะหลายสิบ judgment. ปีก่อนเกิดอะไรขึ้นศาลก็ตัดสินมาแล้วล่ะ But Master's แต่ life ตอน is in นี้อาจารย์ danger. ก้า We กำลัง need ตกอยู่ to ในอันต learn ราย whatever we can เรา about the person ต้อง who has รู้ข้อ done มูลเพิ่ม this. เติมเกี่ยวกับคนร้ายก่อนน่ะ If Master's attack had ถ้าข something อรอบ to do ทำ with ร้าย the อาจารย์ ghost, เพื่อเรื่องของ I ออ would กัสจ imagine ริง the two of you ๆ might ฉันอาจจะ also คิด be in ว่า danger. สถานการณ์ของพวกคุณทั้งสองคนก็ไม่ได้จะปลอดภัยเท่าไหร่นะ So I'd like to trouble ว่างั้น you พวก for คุณ some ช่วยเล่าเรื่อง information, ทั้งหม if ด I ให้ฟังหน่ may. อยได้ไหม Tell me about เกี่ยวกับ Kyria. ยูย่าคนนั้นน่ะเออ Fine. ก็ได้ As you wish. ฉันจะรอให้ฟังเอง Sylvain, พี่ Lucian, if Lucian. this will help us find พว Kyria, ก then เขา it สา will be มารถ all หา worth คิว it. ย่าได้จริง Besides, we've มันก็ already ไม่ใช่ told เรื่องเลว most ร้าย of the แล้วนั่นหร stuff อก the นะ Maison orderly และสิ่งที่ฉันจะ anyway. พูดต่อไปนี้ส่วนใหญ่ก็เคยบอกกับหน่วยหน่วยตรากฎหมายไปแล้วด้วยซ้ำเดี๋ยวผมเพิ่งเห็นคนดูเยอะขนาดนี้เหรอ ขอบคุณมากนะครับอู้ดู6คนเลยขอบคุณมากๆทุกคนจริงๆ แล้วปกติผมปกติคนดูไม่เยอะขนาดนี้นะครับขอบคุณมาก You were right, Miss Emily. Ờ, There wereคุณพูด four ถู of กแล้ว us ล่ะ at the beginning. ตอนแรกทีม Myself, ของพวกเรามีกันอยู่แค่ Lucian, 4 คน Edgar, น and อ the กจากพว researcher ก from เรากับ Sumeru เอ็ in ดการ์ charge of แล้ว flower ยังมี cultivation. วิจายาวิจาเลยนะ วิจาวานักวิชาการซูเมรุที่รับผิดชอบการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ดอกไม้นี้ด้วยนะ Sometime down ต่ the อมา road, the หน่วยหน้าเงาที่ Marshal มา Say ถึง Phantom ที่ came knocking. ก็ได้ตั้งข้อหา Saddled หลายข้อหา us กับ with a เรา list of พวกเขา accusations น่ะ and ต้อง started การตรวจ looking ส into อบ our สมุด books. บัญชีของเรา และตัดสินให้พวกเราสองพี่น้อง And my ไป brother อยู่ Edgar ใต้ and I ทะเล were forced to serve time อ๋อใช่ in แล้ว the ก็เอ็ดการ์อีก fortress คนห as นึ่ a งด้วย result. Sounds like he's still upset about แต่หมอ that. นี่ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมแน่ทีนะ Then how did งั้น Edgar เอ็ด end การ์ up มา in ที่ซูเมรุได้ Sumeru? ยังไงก่อนล่ะ Master was convicted ตอนนั้น as อา an จารย์ถูกตัดสิน accomplice, ว่าเป็นผู้ส so ม he รู้ผิด only had to ไม่ serve a กี่ few ปีก็ได้อ years. อกจากป้อมปรา He การ decided to move to Sumeru เขา so บอก that he ว่า could put those ไม่ events ไม่ behind อยา him. กอยู่ในฟันเทนแล้ว แล้วเขาก็ยังไม่อยากพัวพันกับเรื่องเก่าๆอีกเขาเลยมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ซูเมรุเพียงลำพังน่ะ Still, ตอนนั้น Master อา was จารย์รู้สึก depressed หู for อยู่ใน a ใจมา long นาน time มากเลย after ล่ะ that. He stopped เลย making เลิ new กปรุงน้ำหอม perfumes ไป and focused on เลิกปรุง introducing น้ำหอมใหม่ students to the craft ๆจากนั้น instead. ก็หันมาเป็นครูสอนนักเรียนแล้วก็เปิดรับลูกศิษย์ในวงการแทน That's how I met him. ต่อ My มา parents had to relocate to เพราะหน้าที่ Sumeru การ for งาน
work when I was a child, so I had the chance to study under him for a little สมัย while. รู้สักพักหนึ่งซึ่งตอนนั้นก็ได้เจอกับอาจารย์แล้วก็เรียนรู้กับเขาอยู่ช่วงหนึงน่ะ
But we can talk about that some other time. แล้ววันนี้ค่อย I ว่า want ที to หลัง hear แล้วกัน more about this เกี่ยวเรื่อง researcher, วิชาการที่ Vijava. ชื่อวิจายวากันก่อน Like us, Vijava was ก็เหมือ also นกับที่ staring down an ก็ investigation เหมือนกับพว from กเรานั่น among แหละ the ตอนนั้น Shosei เขาก็ family. ถูกหน่วยล่าเหงาสอบสวนเหมือนกัน But before แต่ the ก่อนที่หน่วย phantom ล่า showed เหงา up จะ at มาหา her เขาก่อน door, ให้จุดไฟ she เผา set สวนดอก all ไม้ the flower เพราะ beds เราออ on กุสทั้ง fire. แปลง Along แต่เงิน with ที่เรา much หา of ได้ the ทั้งหมด mora we ก็ managed to กลายเป็น earn. เท่าทาน All ไป the หมด Auguste เลย flowers, everything we worked to create, was reduced to nothing but a pile of ไม่ได้ใส่อารมณ์เลยแฮะ But destroying all that มันคือการ evidence, ทำลายหลักฐานสิ wouldn't นะ that make things การ worse นี้ for จะ her? ไม่ทำให้เขาได้รับโทษหนักขึ้นเหรอ It didn't matter at that มัน point ไม่สำคัญอีกต่อ because ไปแล้ว she นะ died in the fire as แต่ว่า well. ตัวเองเพราะว่าแต่ตัวเขาเองก็ยังอยู่ในทะเลเพลิงนั่นด้วย โอ้ What? มันเริ่มละมันเริ่มมีความดาร์กช็อกอะไรขึ้นมาแล้วทุกคน มันมีความขมขึ้นนิดหน่อยละ Sounds like you did an investigation of your own. Why even ask คุณ us ก็ if ทำได้ you แค่ knew ตรวจ all สอบ of มา this อย่างละเอียด already? แล้วสินะ ยังจำเป็นต้องถามอะไรพวกเราอีกเฮ้จนถึงตอนเนี้ยยังไม่เห็นพูดชื่อคนที่ชื่อคิวย่าอะไรนั่นเลยนะ The name wasn't mentioned in any of the ฉะนั้น files I reviewed ในคดี either. ในปีนั้นน่ะ But you two ไม่ seem ได้พูดถึง quite ชื่อนี้ familiar ด้วย with him. แต่ดูเหมือนว่าพวกคุณจะคุ้นเคยกับเขาดีนะต้องมองอะไรกันKyria was Vijava's คิว younger ย่า brother. เป็นน้องชายของวิจาวาน่ะ He was just a ต clueless อนนั้นเขา kid เป็น back แค่เด็ก then. วัยรุ่นคนเท่านั้น Somewhere in his ส่วนใหญ่ teens. เขาจะช่วยพี่สาว He ทำโน่น helped his ทำนี่ต sister ล with อด her work แต่ sometimes. เขาไม่รู้ว่า That's เขา pretty กำลัง much it. ทำอะไรHe didn't have แต่ any เขาไม่รู้พวกเรา idea กำลัง what ทำ we อะไร were อยู่ doing. นั่นแหละ Vijava kept him close most of the และ time. ปกติแล้ว The three of us วิจาวา were probably the จะไม่ยอมให้ only ones เขา who ออก even ไป knew she ทำธุระ had a ให้ brother. นอกจากว่า พวกเรานอกจากพวกเราแล้วนะก็เลยไม่มีใครรู้ว่า เธอคนนั้นน่ะยังมีน้องชายอีกคนหนึ่ง After our operation was หลังจากที่เกิดเรื่อง compromised, กับ he disappeared. กับพวกเรา There were เขาก็ no หายตัวไปอย่าง signs ไร้ of ร่อง him รอย until จน recently, กระทั่งเมื่อเร็วๆ when นี้ people มี started ข่าวลือใน saying สุเม the รุว่า Auguste ดอกออ flower กุสตาบาก had โตขึ้นอีก reappeared in ครั้ง Sumeru. So you think เพราะ Kyria งั้น took พวกคุณ something ก็ with เลยคิ him ดว่า back คิว then? ย่าน่าจะเอา Something that อะไรบาง allowed อย่า him ง to ไปจาก reproduce the วิ Auguste จาวา flower? แล้วก็เริ่มปลูกออกุสขึ้นมาใหม่ใช่ไหม Vijava doted on the kid like you wouldn't แต่ตอน believe. ที่มีชีวิต She อยู่ even วิ told จา us to วา give รั her กน้อง cut to ชาย her เขามาก brother ที่ if สุดเล anything ย happened to her. เราพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้บ่อยๆว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับตัวเองให้เอาเงินส่วนหนึ่งของตัวเองไปให้น้องชายซะ If she left something ก่อน behind ตา before ย she died, ถ้าเธอทิ้งอะไร believe เอาไว้ me, Kyria's the ก็ค one งต้อ that งตก has อยู่ it. ในน้ำมือของคิวย่าแน่ And judging by the liquid in that Ah, bottle, the Auguste flower ๆ wasn't อ๋ the อก็ only ดู thing he ของเหลว reproduced. ที่เหลืออยู่ใน He ขวดนั่นสิ managed to replicate the คิวย่าไม่ได้ perfume แค่ปลูกดอกออ itself. กุสเท่านั้นและยังผลิตน้ำหอมออกุสขึ้นมาอีกด้วย So the liquid Edgar was forced No, to ingest Auguste really didn't know, was you know. Auguste. นั่นมันเป็น Wait, ยา is พิษ that เหรอ not เนี่ย Auguste's poison? Poison! ออกุสจะเป็นยาพิษได้ไง Of course ปกติแล้ว not. น้ำหอมก็เป็นของที่ห้ามดื่มอยู่แล้ว ingested. ยิ่งต้องไม่ต้อง Even พูดถึง small เรื่องการ amounts ดื่ม can be เข้าไปรวดเดียวทั้ง dangerous, ขว let ด alone อีก ingesting a whole bottle at พูดอะไร once. ไร้สาระ If a goose แต่ could ว่า be มันเป็นยา considered พิษ a จริงๆนะ poison, we ไอ้ wouldn't นั่น have น่ะ even sold คง half จะ a วางขาย bottle. ไม่ได้หรอก ตอนนี้ Edgar fell ไอ้ใกล้ยังสลบอยู่ unconscious because ทั้งหมด Kyria นี่ก็ forced เป็น him เพราะ to เครือญา drink เอาน้ำหอม perfume. กรอกปากเขาต่าง It หาก just ล่ะ happened to be a goose. แปลกจังทำไมจู่ๆอารมณ์ของซิลเวียนถึงได้ตึงขึ้นมาอย่างนั้นนะอยู่ดีก็ตึงขึ้นมาครับจานอย่างนั้นนะแล้วทำไมเขาถึงต้องลอบโจมตีเอ็ดการ์ด้วยล่ะ He probably thought we had แต่น่าจะ something เป็น to เพ do ราะ with ว่า his เขาคิ sister's ดว่า death. พวกเรามีส่วนเกี่ยวข้อง But กับ to การ tell ตาย you ของ the พี่สาวเขา truth, ละมั้ง I have no และก็ idea บอกตาม why ตรงเลย she นะ did all ตนเอง that. ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ตอนแรกวิจาวาถึงได้ทำแบบนั้นไปด้วย We're not looking for Kyria ที่พวก because เรา we have it ไม่ out for him. ที่พวกเรามาหา We เขา just wanted to see ไม่ได้ how มี he เจต was นาอะไรไม่ doing. ดีเลยนะบอก And ตรง if possible, แต่อยากจะมาดู work ว่าเขาเป็นยังไง together บ้าง to เท่านั้น bring เอง back a ไม่ได้แล้ว ghost. ก็จะร่วมมือกับเขาแล้วก็ผลิตออกุสต่อไปด้วยซ้ We only went to ำใน prison ตอนแรก for a ที่ bit ถูก of จำคุก fraud เพราะ and ว่าทำผิด market ทำผิ manipulation. ดโทษ It had ฐานที่ nothing สร้าง to บัญ do ชี with ป the ลอมแล้วก็ product ขายของที่ itself. ใกล้ทั้งตลาดแต่ตัวของออกุสเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ As long as we keep ก็ things แค่เราไม่ได้ honest เล่นตุ this กติก time ว่าขาย around, น้ำหอมอย่างซื่อสัตย์และจริง bringing ใจ the product back to ก็ถือว่า market เป็นการ would ชด almost เช be ยให้กับ like พี่สาวเขา honoring แล้วล่ะ his sister's memory. So that's why you never เพราะ mentioned งั้น Kyria ตอนที่ during ถู your กสอบสวนในปี interrogation? นั้นพวกคุณก็เลยไม่ได้บอกชื่อของคิวย่าไปสินะ Yes, exactly. ใช่สิ We พว were กเรา just หวัง looking ดี out for นะ the kid.
Anyway, แต่ that's ที่ all จริ we ง know. ที่พอเรารู้มา We're ก็มี looking แค่ for นี้ information on what ส่วนเรื่องส่วนผสม in ของ a ออก goose กุส or แล้วก็ what เรื่อง to ที่ do เพิร์ก if กิน you เข้าไปแล้ว ingest นั่น it. ทำยังไง There are only ต้อง two ไปถามจาก people เอ็ด to การ์ ask. ไม่ก็คิวยาเองนั่นแหละ Or Well, at least we're able to say for certain that the substance Ezra ingested was in fact a อย่า ghost. งน้อย That ต gives อน us นี้ a เราก็ direction ยั for ง further ยืนยั testing. นได้นะว่า สิ่งที่อาจารย์เห็นเข้าไป Well นั่นคือออกกุส then, จริง I'd say that was a very ๆฉัน enlightening น่ะไม่ได้ discussion. ฉันก็มีทิศทางทำการตรวจสอบอีกฉันว่าฉันมีทิศทางในการตรวจสอบต่อไปแล้วล่ะถ้าไม่ถือว่าอะไร มันก็ไม่ได้ตอบประโยชน์สักทีเดียวหรอกเนาะ Well, glad to เงิน hear เหรอ อย่างนั้นก็ดีแล้ว Lucian, let's โร head back to เซี the ยน room งั้น and พวก rest เรา a กลับไป bit. พักผ่อนที่ห้องกัน With ก่อ everything น that's ต้น happened, สถานการณ์ในตอน there are นี้ พวก things เรา that คงต้อง need คิด to ท be บทวนกันอีก considering. ทีซะแล้วสิ Yes, of course. ได้เลยพี่ พวกเขายังมีเรื่องปิดบังอยู่เหรอ Huh, you think so พี่เอง too? ก็รู้สึกเหมือนกันใช่ไหม That does Sure. seem to be the พว case. กเขาดูเหมือน Pity กำลัง we จะปิด don't บัง have อะไรบาง more อย่างอยู่นั่น evidence. แหละแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ เรายังไม่มีหลักฐานมากพอน่ะ But based on ดู Sylvain's จากน้ำ tone เสียง of ของ voice เซอร์ just เวียนแล้ว now, I ถ้ายังขืน suspect ถาม further ต่อไป questioning will มี only หวังว่า result ทำ in จาก more เกีย made ร up ติของโกงของ answers. ชุดใหญ่ก็เท่านั้นแหละ The way you exposed จ him ริง like ๆนะก็ต้อง that, บอกว่า just based on เรา a สงสัย hunch, เล็กๆน้อย that ๆ was ก็เปิดโปงตัว genius. ตนของเขาได้เลยนะเนี่ยสัญชาตญาณของเธอนี่ชิบแหลมจริงๆเลยอะเป็นแค่นักปรุงน้ำหอม กับหมอพัฒน์จริงๆเหรอเนี่ย Oh, right. Earlier you said Oh, you were didn't only see. sort of a แต่ในนี้เธ doctor, อบอก and that ว่า your ตัวเอง patients were ตัวเองก็เรียกได้ว่าเป็นหมอเหมือนกัน แต่คนที่รับงานการวินิจฉัยออกจะพิเศษไปหน่อยไหม Oh yes, that's because most of the patients I เอ้า encounter เออ are ดีไง already dead. คนป่วยที่ฉันเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนตายนี่ไงผมบอกเลยมันมีความเป็นดาร์กช็อกโกแลตขึ้นมาหน่อยละ ตอนนี้ให้75 So you're a forensic doctor? จะบอกว่าน่าเป็นหมอนิติเวชนะ Close. I'm actually a Michelle. forensic cleaner. แต่ถ้าใกล้ที่คิว Once นะ the forensic team and the Marshase Phantom are done collecting ฉัน evidence เป็ from น the นัก scene, ทำความสะอาดจุ I'm ดเกิ in ดเห charge of ตุนะ clearing away the final traces ฉัน my มีหน้าที่ patients leave on the world. ทำการลบรอยร่องรอยสุดท้ายที่ผู้ป่วยทิ้งไว้บนโลก หลังจากที่หมอนิติเวชแล้วก็หน่วยล่างานได้รวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วนะ In fact, ถ้าเป็น with แปลงสูต just ร a นิดหน่อย small alteration to the จริง formula, เจอ the ที่ same สามารถทำให้ tincture กลายเป็น used น้ำ as ห the อม base of perfume ก็จะกลาย can เป็น also be สาร made ทำ into ความ a สะอาด cleaning ได้เหมือน agent. กันนั่นแหละ Basically, there are two sides ต้อง to มีคนเปิด forensics. เผยความจริง Those who เกี่ยวกับ collect คดีอา evidence ช to ญากรรม expose the truth, และต้อง and มี those คน who ทำความ clean สะ up อา the ดส่วนที่ smells, เกิดเหตุ อย่าง bloodstains, and other กลิ่น substances left เลื behind อด the scene. สิ่งโสโครกนะ I've learned a lot in my เพราะ line งั้น of work, ฉัน and ก็ I've เลย witnessed ได้ a เห็ lot น of ความ death. ตายมันมาก But มาย this time, และได้เรียนรู้ may สิ่ง still ต่าง save ๆ the ที่เกี่ยว patient. ข้องกัน แต่ว่าในครั้งนี้ทุกอย่างมันไม่ได้สายเกินไปน่ะ Actually, Traveler, could I trouble Kala, you to sure, report back to Panta. Tanari and the officers at ไป Port Ormos? บอกสถานการ We ณ์กับ should เทนนี้ update them on the situation. แล้วก็ในอำเภอที่ท่าเรือออสมอสก่อนได้ไหม ได้เลยไม่มีปัญหา I'll stay here and ดิ continue ฉัน to จะ look คอยดู after Master. อาการของอา Now จาร that ย์ we ก่อน have a น่ะ sample of August, ตัวอย่า I'm ง hoping further ก็มี analysis แล้ว won't be too หวัง difficult. ว่าการวิเคราะห์ในชั้นต่อไปจะไม่ยากเท่าไหร่นะ ดูอาการของอาจารย์ I hope we're not too ทุก late. อย่างจะไม่สายไปนะเป็นเดิมเนาะ Master looks a lot แต่เอ older งก็ดู than เหมื when อน I ว่า last จะ saw เก่ง him. กว่าเมื่อก่อนแล้วเนาะ I just hope he can แล้ว hold เขาจะยังทน on. ไหวนะ เป็นซอสเจ็บคอนิดหน่อย อันนั้นใช้สูตรเดิมเหมือนติ๊กฟิน อารมณ์แบบ ไม่ได้เน้นเสียง แต่เน้นอารมณ์อะไรอย่างงี้ คือผมขอเล่าเรื่องแป๊บนึงนะพอนึกขึ้นได้นี่อยากเปิดซิโรนิมน่ะ มันเป็นไปไม่ได้แล้วทุกคนผมไม่มีตังค์เดี๋ยวง่ายแป๊บนึงขอซ่อมกัน This exhibition is exhausting. วันที่จินตนาการนี่เหนื่อยชามอส The Auguste flower, ดอกออกุสเห a มือนเดิม mysterious species. คนอื่นคงไม่มีอะไรเนาะ I see everything. I'm hungry. หิว
พยายามนับตูบอกหิว Whoa, why the rush? โอ้อาร่าทำไมดูรีบร้อนจังเลย มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเหรอเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ให้ฟัง What? อะไร Edgar นะ was attacked. คุณเอ็ดการ์ถูกรอบทำร้ายอย่างนั้นเหรอ He's the most famous เขาเป็น perfumer in นั the กพ่น region. น้ำหอมที่มีชื่อเสียง Someone ที่สุด who's ใน helped พื้นที่นี้เลย countless นะ people around ผู้ Port คนนักบาย Ormos. ที่ท่าเรือออสมอส How นาย could ก็ this เคยได้รับการดูแลจากเขาทำไมจู่ๆถึงมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ล่ะ Sheriff, have you received any reports of a คุณแอมเภอ suspicious individual fleeing through คุ the ณได้รับ bazaar? รายงานบุคคลน่าสงสัยหลบหนีมาที่ตลาดบ้านหรือเปล่า No. ไม่ But เล we've got ย eyes all over the แถ area. วนี้มีทหารรับจ้าง Someone ของพวกเราอยู่เต็มไป seen หมดต้องมีคนเห็นคิโรย่าแน่ I'll start gathering my ๆฉัน forces. จะไปรวบรวมกำลัง We คน won't อ let ย่า him ง get นี้ away. และฉันไม่มีทางให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นหรอก What about you, Tainari? แล้วที่นั่นรีวิต่อจากนี้พี่แม่ทำยังไงต่อล่ะ I'm sure the sheriff can handle things over at the scene, and I doubt Emily needs my help looking after ใน Mr. อำเภอแล้วกั Edgar. นนะส่วนทางคนเอ็ดการ์ถ้ามีเอมิลี่คอยดูอยู่แล้วคงไม่ต้องให้ฉันไปหรอก เอ๊ะ She said แต่ she's เธอ not บอก a เอง real ว่าเธอ doctor. ไม่ใช่หมอจริงๆนี่นะ Then she was far too แปลว่า modest. เธอทำตัวเกินไป She นะ may คะ not be a doctor by แม้ว่า trade, เธอ but จะ she ไม่ has ใช่ a หมอมือ deeper อาชีพหรือหม understanding อ of นิติ human เวช anatomy และก็เถ and อะนะแต่ pharmacology เธอมี than ความ most เข้าใจเรื่องการ scholars ของ from ม the นุษย์ Amor to แล้วก็ Darshan. เภสัชวิทยาเป็นอย่างดีกว่านักวิชาการหลายๆคนในภาควิชาชีววิทยาซะอีก Not to mention the อีก fact อย่า that งหนึง Mr. นะเค Edgar's สใน condition การ is ป่วย related ใน to การป่วย perfume. ที่เกี่ยวข้องกับน้ำ Emily หอ is มเนี่ย certainly in the best จะ position เชื่ to อได้ help เลย him. ว่าเธอน่าจะดูแลเหมาะสมกว่าใคร As for me, ส่วน I'll ฉั head to น the academia and เดี๋ see ยว what I ก็ can ว่า learn จะกลับ about ไปที่สถา Vijava บัน and เพื่อตรวจ Kiria. สอบเรื่องราวของวิจาวากับคิริยาสักหน่อย Oh, that's เอา right. จริงด้วยสิ Vijava was วิจา supposed วา to ดู be เหมื a อนจะเป็นนัก scholar วิ from ชาการจะ Sumeru. ไม่รู้นะ Do you recognize เธ the อเคย name? ได้ยินชื่อของเธอมาก่อนหรือเปล่าอ่ะ From Emily's letter, certainly, but ฉันเนี่ยเคย that เจอ was เธอ the ใน first จด time หมาย I'd ของ heard มิ of ลี่ it. นะ The นักวิชา academia การที่เรียน produces a จบ lot of จากสถาบันอย่าง scholars, นี้มาก and มาย there are plenty of มีหลาก graduates who หลาย choose ค to น pursue a ที่ห career ลังจากเรียนจ outside บ their ก็ไม่ darshan. ได้ทำงานด้านที่เกี่ยวข้องกับภาควิชาเลยก็เยอะแยะไป I didn't have time to look into แต่ it นั้นนี้ยัง earlier, ไม่ but ทันได้ตรวจสอบ now ให้ it ชัด seems เล like ย Vijava's past could be critical แต่ to ต getting อน to the นี้ก็ bottom เหมือ of น what ว่า happened อ to ดีตข Mr. องวิ Edgar. จาวาจะมีความเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้ไปถึงใกล้ชิด I have friends in Sumeru ฉัน City จะ that เข้า can ไป help ที่ me ตัวเมืองโซมิ investigate. รุ With any แล้วก็ luck, ทำการตรว we'll จสอบ have กับ news เพื่ to อนๆ share ของ by ฉัน tomorrow. อย่างเร็ววันพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เรื่องแล้วล่ะ I'll leave you and Emily to watch ส่วน over ท่าเรือ things ออส here ม in อส Port ต้องมอบปาก Ormos. ให้เธอกับเอมิลี่ไปก่อน ดูอะไรไปก่อนนะโอเคกลิ่นแรกนี่ดอกไม้กลิ่นกลางชดใช้ด้วยเลือดที่ผมว่าเขาอุปมาอุปไมยด้วยคำแบบนี้มันก็อันนี้ดีนะ มันก็แยกออกได้ดีนะว่าแบบตอนนี้เราดำเนินเรื่องไปถึงไหนแล้วรอให้ถึงเราจะไป7 โมงถึง11 โมงจะไปแป๊ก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  Well, it's been a day. ผ่านไปตั้งวันหนึ่ง Wonder แล้ว if อะ Tainari's ไม่รู้ว่า discovered เทนาริจะเจอ anything. อะไรบ้าง But things สถาน aren't การณ์ looking ของ good เอมิ with ลี่เองก็น่า Emily เป็นห่วงอยู่เหมือน after กันเนาะ yesterday. We should Well, check I on bet things you at the don't have hotel to. first. โอเคจ้าไปบอลมี Is this really necessary? เรื่องอะไรนะ มีคีนิชแล้วแบบให้ฟิลแบบปีเตอร์พาร์เกอร์เหมือนกันอ๋อไม่ถึง โอเค ยอมแพ้ วาร์ปก็ได้ มีคนดูที่เข้ามาแล้วชมกันด้วยนะครับ Is this really necessary? โอ้โอ้เอมิลี่แม่มันก็ดีเลย Emily! เอมิลี่ สถานการณ์เป็นไงบ้างจ๊ะ ไม่ใช่สถานการณ์เป็นไงบ้าง No longer in critical Good condition, enough. ตอนนี้ไม่ thankfully. เป็นอันตรายถึง He's ชีวิตแล้ว still very weak, but Nah, with a what bit is more on rest, he lama should pagka- regain consciousness แต่ soon. ถ้าได้พักผ่อนอีกสักพักก็น่าจะกลับมาได้สติอีกครั้งล่ะ My chemical analysis of a goose also went smoothly, although it certainly raised some questions. แต่
แต่ก็ยังมีจุดที่น่าสงสัยอยู่บ้างจุดที่น่าสงสัยคืออะไร I was able to identify the components that give the substance its fragrance, but I also noticed an abnormal trace of elemental energy in the sample. ว้าวพลังเธอดึกลับอย่างนั้นหรือ Elemental energy? พลังธาตุนะนี่ทำให้เกิดผลกระทบกับร่างกายหรือเปล่า Hard to say. It was such a minute amount, proportionally speaking, like mixing a single drop of perfume into the ocean. เหมือนกับหยดน้ำหอมที่ละลายลงไปสู่มหาสมุทร I had to use one of the newest tests developed in recent years to even detect the traces present in the sample. อันนั้นใช้เทคนิคการตรวจสอบที่เพิ่งมีมาไม่กี่ปีมานี้ถึงได้พบร่องรอยของมันน่ะ Unless you were abnormally sensitive to elemental energy, I doubt it would have any effect, even if you use the product every day for 10 ไม่จะ years. มีผลไม่น่ามีปฏิกิริยาอะไรนะ As for whether Master's condition was caused by the elemental energy present in the sample or some other component of the perfume, it's still too early to say. กลุ่มบาปสรุปได้น่ะ Oh, that reminds Paimon. แต่ Did Kainari จะมี come มา and หาเธอ find บ้างหรื you? อเปล่า Maybe we ไป can ask เชิญ him เขา to มาดู take หน่อย a ไหม look. I received a message from him last night, but I haven't heard anything since. The message said he was looking into some information at the แต่ฉั academia. นยังไม่ได้รับข่าวอะไรเลยนะ Oh, Paimon thought he might have stopped by to see you ฉันคิด first. อยู่ว่าเขามาหาเธอก่อนหรือเปล่านะ Excuse me? Is Miss Emily here? ขอเล่น้ขอโทษนะคุณเอมิลี่อยู่ไหมขอเล่ Oh, perfect. อุ้ย Familiar พารา faces. กับเพมอนเองเหรอ Traveler, Paimon, you're here ที่ too. เธอก็อยู่ที่นี่เหมือนกันสินะยิ้มไปเลย มีคนรู้จักอยู่ด้วย น้องคิดถึงจังเลย Oh, of course. Kainari's apprentice. เธอเป็นนัก He's เรียนของ mentioned ฉัน you ได้สิ many นะ times. ฉัน It's a เคย pleasure ได้ to ยินชื่อ finally เขา meet พูด you. ถึงเธอบ่อยๆยินดีที่รู้จักนะ And please, แล้ว no ก็ need for ไม่ต้องเกรงใจ formalities. ไปขนาดนั้นก็ได้ Emily is just ไอ้ fine. ฉันเอมิลี่ก็พอ Oh, okay. ก็ได้ Nice to meet you ฉัน too. เองก็ดีใจที่ได้เจอเธอเหมือนกันนะ Emily. เอมิลี่ ทำสิ่งน้องไม่ได้สิ่งน้องเด็กเกินน่ะน้องน่ารักจะตายเอ็นดูน้องจังเลย เดี๋ยวนะได้กลับมาเจอน้องอีกครั้งเผื่อใครไม่รู้นะครับผมซิมน้องนะ Did Kainari send you here, Kale? วันนี้ส่งเธอมาที่นี่เหรอคอลลี่ Master and the others went through เมื่อคืน decades นี้อา worth จาร of ย์กับคน records last อื่น night. คนดูแล I ชื่อ still haven't เมื่อ had a 10 ปี chance ปี to ก่อน rest. แล้ว I'm จนถึง fast ตอ on น my นี้ feet, so พวก it เขา only ยัง made sense for ไม่ me ได้ to พัก come กัน and เล give ย you an update. ฉันเป็นคนที่เดินเร็วน่ะ เพราะงั้นเลยมารายงานข่าวก่อน Anyway, based คือ on ว่า what บท they've สรุป revealed เบื้อ so งต้น far, ของพวกเขา they ตอนนี้ believe ก็ there's คือ no ทางสถา indication บัน that a ไม่มี researcher นัก by วิ the ชา name การ of ที่ชื่อ Genshin วิ ever จาวาน passed through นะ the academia. อย่าบอกว่าเป็นชื่อปลอม Master considered that อาจารย์เองก็บอ possibility ก as ว่าน่า well. จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน But นั่น the แหละ name wasn't the only แต่ dead ก็ไม่ใช่ end. ว่าแค่ชื่อนะ Master tried ไม่ to ว่าจะ track ค้น down หาใน people วิ with จัย a หรือประวั similar ติที่คล้าย research กัน direction or ก็ไม่เจอ background, คนตรง but กันเลย also น่ะ couldn't find a match. How is that มัน possible? เป็นไปได้ไงอ่ะบางทีอาจจะตัวตนที่อันนั้นนะบางทีตัวตนที่ว่าเป็นนักวิชาการโซบิรุก็อาจจะเป็นแค่ตัวตนที่ปลอมแปลงขึ้นมาเหมือนกัน It's starting to seem very มีความเป็นไปได้ likely. สูงเหมือน If กัน we นะ want to figure out her true identity, ถ้าอยากจะ I'm บอกรู้ afraid ความ another ตัวตนที่จริ conversation ง with ของเธอ those คน two นั้นนะก็ merchants might be our ก็คงต้อง only. ไปถามสองคนนั้นนะ Hey, เฮ้ย Lucian! ตูเซียนก็สิ่งนี้มัน It's Sylvain! ตัวเวียนนี่นะ I don't think จ Curio ริงๆ came จะบอก back. ว่าคือย่าปรากฏตัวขึ้นอีกแล้วอ่ะ That seems impossible. อาจจะเป็นไปได้ If นะ someone came in or เมื่อ out of กี้ the ไม่มี hotel ใคร just เข้าออกโรงแร now, ม we นี้นะ would have seen them. เราเข้าไปดูกันเถอะพอลลี่มาด้วยอ่ะทุกคนคิดว่าจะคุณรีบเข้าไปในทางเดินพยายามเข้าห้องหนู It's ลูเซียน locked. ล็อกอยู่งั้นเหรอจะได้พาเข้าไปเองดึงเขาให้พวกคนเข้าไปในห้อง แล้วก็พบหลังจากสิ้นเสียงประตูที่ดังสนั่นนั้นก็ อย่าบอกนะว่า Lucian! ลูเซีย Lucian! นลูเซียน Come on! เอ๊ะ Wake ตื่น up! สิสถานการณ์เป็นไงบ้างอะ
Emily, Emily. เอมิลี่ My brother. เอมิลี่เราชายฉันอะไรไป Be แค่ okay, คือ right? แค่สลบเป็นเอ็ดการ์ใช่ไหม He's just unconscious. ใช่ไหม Like what? I'm sorry, Mr. ขอโทษด้วยนะ Sylvain, คุณเซอร์เวียน but ทั้งที we were too late this พวกเรา time. มาช้าไปน่ะ No, no, ไม่ that's ไม่ not. ไม่เป็นไปไม่ได้ That's ทำไม impossible เป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ Traveler, Kale, Ala, Mr. Kale. Sylvain has gone through a ตอนนี้ huge เขายังช็อก shock. อยู่นะ He needs some space ไม่ to ดี calm down. ปล่อยให้ Could เขา one of you เห็ take น him หน้า next น้องชาย door? ตัวเองต่อไปดีกว่า It's not good for him to เออ look at ช่วย his พา brother's เขาไป body สง like บเอ้ย this. อย่าอย่าปล่อยให้เขา จะช่วยพาเขาไปสงบสติห้องข้างก่อนดีกว่านะ Of course. โอเคเดี๋ยว Leave it to ฉัน me. จัดการให้เองจะไปแจ้งนายอำเภอให้นะ Thank you both. โอเครบกวนด้วยนะ Mr. Sylvain, คุณเซอร์เวน let's get you up. กลับไปเช็ค Here, ก่อนได้ไหม take my เรา hand. ค่อยๆลุกขึ้นมานะ Nice and ไม่จริงไม่จริงนะ we'll take things from here. Just Emilie, focus I- on getting some ที่นี่ rest. ปล่อยให้พวกเราจัดการเอง Here, เถอะ this way. คุณไปพักก่อนนะมาเชิญทางนี้ Poor guy. He's น่า like ส a งสาร shell of นะ his former วันยัง self. ดีๆอยู่เลย วันนี้กลับอ่ะ He may have แล้ว made ผม some เพื่อน bad ก็รู้สึก decisions ยาก in ไอ้คำ life, พูดที่ but ยากเนาะเขาจะเป็นคน right ดี now, Paimon ครั can't บ help but รู้ feel สึกสงสาร sorry ดี for ๆนั่นแหละ him. Good person or bad, ว่าจะเป็น the คนดีหรือ death คน of a เลว loved one is การตาย equally ของคน painful. ที่รักก็ทำให้เจ็บปวดไม่แพ้กันนั่นแหละ All the moments he เราทรง shared with จำใน his ชีวิต brother, ที่เคยมี every ร่วมกัน hardship and ความสุข triumph they และ endured ทุกข์ที่ร่วม together ฝ่าฟันกันมา are now จาก memories นี้ he ไป has to carry ก็คง alone. อยู่ได้แค่ความทรงจำของเขาคนเดียวอย่าบอกนะว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่คิริยะต้องการ If Kiria really ถ้า was คิริยะ behind เป็น this, ถ้า then ถ้า what คิริยะถ้า exactly เป็นเขา did จ he ริ do ง to ๆคิริ Lucian? ยะต้องผ่านอะไรบ้างนะ Lucian can no ค longer วาม speak, คนตายไม่ but สา the มารถปิด traces left เปิดปาก behind พูด by ได้แล้ว his death most มันได้มี certainly แค่เสีย can. ร่องรอยเพื่อพูดแทนตัวเองเท่านั้นแหละ Traveler, I've got things คา covered ร่า here at the ฉันอยาก scene. จะคอยดู I'll สถาน leave การ you ณ์ to ที่เกิดเห contact ตุ the เอาไว้ sheriff. เองน่ะยังไงช่วยติดต่อในอำเภอเรื่องการติดต่อในอำเภอก็รบกวนเธอได้วยนะอือฮึมันจะผ่านไปพักหนึ่งในอำเภอก็ได้มาถึง Who would have thought? Yesterday's case is still up in the Keep it air, and now jing-jing. this happens. พอดีเมื่อวานยังไม่ทันได้เรื่องเลยวันนี้ก็กลับมาเกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วเหรอเนี่ย Miss Emily, I heard you're an เอมิลี่ experienced ได้ยิน forensic ว่า doctor. คุณเป็น Have you หม been อ able นิ to ติเวช discover ที่มีประสบ anything? การณ์มากมาย คุณเจออะไรบ้างไหม Oh, I'm not actually a ฉันไม่ใช่ forensic หมอนิติเวช doctor. หรอกนะ I just ที่ happen to have some ได้ relevant คลุกคลี knowledge. กับแวดวงนี้น่ะ I did take แต่ a ว่า look พิจารณา though. ดูแล้วอุณหภู Judging มิ by และ the ก็ความแข็งของ temperature ร่าง and กาย rigidity of the คดีนี้น่า body, จะเกิดขึ้น it เมื่อคืน appears the time of ถึง death เบาะแส was มากกว่านี้ sometime last แสดงก็ night. ไม่จำเป็นต้องตรวจ I'd สอบ have เพิ่ to มเติ do a ม more thorough ฉัน investigation ต้อง to ไป find ตรวจสอบ out เพิ่ม more. เติมกันน่ะ Then, would you mind helping us งั้นรบกวนผม investigate? ด้วยนะ Before he left, ก่อนที่ Tainari said we ทารา could ริจะ trust your จาก judgment ไป if something like this were to happen. เขาเคยบอกเอาไว้ว่า ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นให้เชื่อการตัดสินใจของคุณเลย Of course, I appreciate your trust. Many of the ขอบ traces คุณ left behind ค่ะ at เชื่อ the ใจ scene ฉัน will นะ fade with time, ร่องรอย so ส่วนใหญ่จะจาง the หาย sooner ไป we ตามกาลเวลา investigate, the better. เพราะงั้นยิ่งเริ่มการสืบสวนที่เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี We'll help too. Oh, We don't know พวกเรา much จะช่วย about แรงนะ dead bodies, ถึงแม้ว่า but จะไม่ค่อย you เข้า can ใจ leave เกี่ยว the กับร่าง other ผู้ clues เสีย to ชีวิต us. เท่าไหร่แต่เบาะแสเรื่องอื่น ปล่อยให้พวกเราไปทำเองนะเออ It's just one problem ปัญ after หาแรกยังไม่ another. ทันจบปัญหาใหม่ก็เข้ามา Did he pass away while he was unconscious? โอ้วันนี้หาวยับเลยตายไม่รู้ตัวตู้เก็บของภายในตู้เก็บของถูกกั้นด้วยฉากกั้นดูไม่น่าจะซ่อนคนเอาไว้ได้ Pupils are dilated, ดวงม่านตาข skin ยาย is flushed. ผิวหนังเป็นสีแดง No ไม่มีร่อง overt รอยการต่อ external สู้ดิ้น injuries ร or น signs of a struggle. หรือบาดแผลภายนอกที่ชัดเจนกำยานกำยานค่อย
ลอยโชยขึ้นมาในอากาศอันเงียบงันรู้สึกคุ้นจังเลยตรวจสอบประตูนี้นำไปสู่ทางเดินของโรงแรมล็อกประตูเสียหายไปแล้วในตอนที่พังเข้ามาเมื่อกี้ And the windows are shut หน้า tight ต่าง too. ก็ปิดอย่างสนิท Seems เช่น like กัน the นะ only way to get ถ้า in would งั้น have been ถ้า through เข้า Sylvain's มา room. ผ่านทางห้องของเซเวียนเท่านั้นสิตรวจสอบดอกไม้มุมนี้เต็มไปด้วยดอกไม้จากทุกมุมโลกกลิ่นหอมของดอกไม้นี้เข้มข้นมาก To tell you the truth, the exhibition has left us เป็น quite เพราะมี short-handed. การจัดนิทรรศการทำให้พวกเราไม่มีกำลังคนมากพอ ดีนะที่คุณมาช่วย โอเค ตรวจสอบกระเป๋าเดินทาง เดี๋ยวขอไปหาโซเวียนก่อนได้ไหมเอาไม่ได้ ตัวนี้ไปทางห้องของโซเวียนสามารถได้ยินเสียงเคยฝั่งหนึ่งได้นิดหน่อยโซเวียนทำไมกันน่ะ I'm so sorry for your ให้ loss. ไปสู่สุคตินะโซเวียนยังคงต้องการสงบสติอารมณ์อยู่ ไปตรวจสอบห้องของลูเซียนก่อนดีกว่าโอเคเดินทางที่จะไปด้วยเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนและของใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างจะหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ ไม่หนักได้ไงไบเบลเลอร์กันนะ Looks like This is we've one that's investigated just as much as we a- can. Let's Ay, go report may back to nangkun. Emily and Shiam. ในอำเภอแล้วก็เอมิลี่กันเถอะดีกว่า So, did you find เป็น anything? ไงบ้างพบอะไรบ้างไหมในห้องไม่มีร่องรอยบุกรุกถ้าเข้าได้ก็เข้าแต่ทางห้องเซอร์เวียนเท่านั้นแหละ I can show you. ฉันจะวาดให้ดูนะ Something like น่าจะ this. ประมาณนี้อะประมาณไหนไพมอนน่ารักจังเลยอ๋อฮะประตูล็อกแต่เข้าผ่านจากทั้งสองคนได้ But entering through the Wow. room next door without alerting Sylvain. ถ้าเข้าจากทาง Wait. ข้าง You ๆ ก็ don't think จะเป็น Sylvain ไป could have been the one ไม่ได้ who- หรอกที่โซเวนจะไม่รู้ตัวอย่าบอกนะว่าคนเขาเป็นคนน้องชายเขาเองนะ No, his ป reaction ฏิ to กิ the ริยาใน loss ตอน of ที่ his สูญเสีย brother คนในครอบ seemed ครัวเหมือน genuine, จะไม่ใช่เสียแซง and นะ he doesn't have a motive. อีกอย่างเขาเองไม่ได้มีแรงจูงใจทำแบบนั้นด้วยนะ Then, what could have happened last งั้นเมื่อ night? คืนเกิดเรื่องอะไร I ขึ้นกั know นแน่ Sylvain is still in shock, ถึงแม้ but ว่าจะไม่อ he's ยาก our only ทำ available witness. ไม่อยากทำให้กระทบความรู้สึก We ของ have to เซอร์ take เวี a ยน statement. แต่ตอนนี้คงได้ทำแค่เชิญเขามาเป็นพยานแล้วล่ะ I agree. Also, Thank God. I've Sorry, made some may new man, discoveries, so I we feel might hardly as well know head how to next do that. door and go through everything together. โอเคแต่ก่อนไปผมขออนุญาตไปเติมความเฟรชก่อนนะครับ เหมือนเมื่อวาน แต่ว่าวันนี้หนักกว่าวันก่อนดิไลฟ์ก่อน
โอเคมาแล้วพวกในเรื่องของเซอร์วินพร้อมกัน Mr. Sylvain, ดูปฏิกิ I ริ need ยา you to tell me everything you and your brother did since yesterday afternoon. Did you see or hear คุณ anything เซอร์เวีย strange? น คุณและน้องชายของคุณทำอะไรกันอยู่ตั้งแต่บ่ายวันนี้ถึงเช้าวันนี้ แล้วได้ยินหรือแล้วก็ได้ยินว่าเห็นอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า After Kyria attacked ตั้ง Edgar, แต่ที่คื my อยาหลอ brother ด and ทำไร I were ก็เจอ incredibly กับน้องชายก็ careful. พยายามระวังเขาอยู่ตลอดนะ We returned to our rooms and พอเรา decided กลับไป to ที่ lock ห้อง all the doors ก็ตกลงกันว่าจะล็อกประตู leading ที่ to เชื่อม the กัน hall. ทั้งที่เชื่อมต่อทางเดิน The only door we kept unlocked ถ้าห้องขอ was ง the ใครคน one ใดคนหนึ่ง connecting มีความ our เคลื่อนไหว rooms. อะไร อีกคนหนึ่งก็จะไปช่วยเหลือ We heard ผ่าน any ทางประตูที่อยู่ commotion ตรง coming กลาง from ได้ต the ลอด other เลย room. We could help each other. But I didn't hear แต่ any ว่าเมื่อ sort of คืน commotion ฉันไม่ได้ยิน last เสียงอะไร night. ด้วยซ้ Not a ำ single พอตื่นขึ้น noise. มาพอประตูเข้า I ไป woke ก็ up เห็น this ลูเซีย morning, opened the door, and ลู Lucian เซีย was. So, no movement from the room แส next ดงว่า door. เมื่อวาน No forced entry ก็ via คือ Sylvain's วานห้อง room. ข้างๆไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยไม่มีใครวิ่งออกมาจากห้องนี้ด้วยซ้ No signs of a struggle at the ำในห้อง scene. ก็ไม่มีร่องรอยการต่อ No สู้ external แถม injury บน on ร่างกายของ Lucian's ลูเซีย body. ก็ไม่ได้ What ไม่ได้ kind มี of บาดแผล cause of ภายนอก death are ด้ we วย dealing with here? นั้นสถานการณ์การตายนี่จริงๆจะเป็นเพราะอะไรกันแน่ I did notice a few things about the จุดนี้ก็ไม่ body. ได้เจอพิเศษหลายอย่าง Lucian's นะ pupils were dilated ที่ and คล้ายกับ his อาจาร skin ย์ was หลังจาก flushed. ถูกล้มทำลาย Very เมื่อวาน similar to Master's ก็คือดู symptoms ร่างตา after ข the ยาย attack ผิวหนังเป็น yesterday. สีแดง There weren't any traces of liquid in ใน his ปากและ mouth จมูก or ไม่มีของเหลว nose, ที่ so ต้องสง it's สัยตก unlikely he ค้า was งอยู่ forced to ingest ดูเหมือนจะไม่ anything. ได้ถูก The กรอก more อะไรเข้าไป plausible explanation is แต่เหมือน that จะ he เป็นการสูบ inhaled a เอา substance without กูส knowing it, จำนวน and หนึ่ง I'd เข้า say ไป that โดยไม่รู้ตัว substance มาก was กว่า likely a goose. A goose? กูส No, that's not เป็นไปไม่ possible. ได้ Inhaling a goose won't kill ไม่ได้ you. ทำให้ถึงตายสักหน่อย And anyway, ถึงอย่างนั้น it would have been มันก็ for แค่ just คืน one เดียว night. เองนะแค่คืนเดียวเท่านั้นจะบอกนะว่านายมันนายว่ากันจะเป็นปัญหา No, ไม่ปัญหา that's not what ไม่ I ได้หมาย meant. ความอย่างนั้นซะหน่อย Emily, you Hey, ran your Emilie. tests, didn't นี่ you? ก็ตรวจสอบ Go กูส on. แล้วใช่ไหม Tell everyone whether you found คุณ any ไม่รู้เหรอ poison. ว่ามันมีหรือไม่มีพิษน่ะ No, I didn't find any มันก็ไม่ common ได้เจอสารพิษ toxins. ทั่วไปจริงๆนั่นแหละ See, ใช่ไหม a ล่ะ ghost is กูส harmless. จะไม่ได้เป็นอันตรา The ย market ตลาดฟัน response เตียใน proved ปี that นั้น years ยืน ago. ยันได้ดีเลยนะเรื่องนั้นน่ะ That may be true for most แต่ people, สำหรับคน but ส่วน not ใหญ่ for everyone. ก็เป็นแบบนั้นก็จริงนั่นแหละ Master, อาจารย์ Edgar? เอ็ด You're ก้า out and about คุณรู้ already? สเตนแล้วเหรอ Thanks to Emily, ต้องขอบ I'm คุณ out เอ of มิ the ลี่ woods ฉัน for เลย now. ยังไม่ตายอ่ะ Sylvain, โซเว no น matter how กระดาษ hard you มัน may ใช้ try to ห่อ hide ไฟไม่ it, the ได้ truth หร will อก always come to light. Edgar, เอ็ดก้า Even if we could keep it แม้ a ว่าพวก secret เราจะ for ซ่อนมันไว้ another 10 10 or ปีหรือ 20 years, 20 ปี do you think แต่คิด Kyria ว่า would กริ just ยา let จะ us ยอมให้ be? เราสมหวังอย่างนั้นเหรอ No, ไม่ he would never give up. เพื่อเย็นละนะ Not if he's doing all of ไม่มี this ทางปล่อย for พวกเรา Yelena. ไปแน่ เยเลน่าชื่อจริงใช่ไหม That's Vijava's real นั่น name. คือชื่อจริงของวิชาวา Yelena เธอคน wasn't นั้น a ไม่ใช่นัก scholar วิชาการ from โสเมรุอะไร Sumer. หรอ She was an เป็นฝ่าย exiled ที่ชื่อเรียน Fatus ที่ from มาจาก Snezhnaya. เนรนายาต่างหาก Oh, for twos? อะช่วยอะทำไมน้องพูดอย่างนั้นนะ the Fatui. อะช่วย Well, that About means what? the elemental energy present มัน in ถ้า a ที่ goose สัต was ว์ปะปนอยู่ในออกุสก็คือ Ah, so Kid you've hair, already don't laugh at detected it. โซเวียน Well, งั้นก็ยิ่ง Sylvain, ไม่จำเป็นต้องปิด looks บัง like แล้ว there's ล่ะ truly no reason to hide. oh, เออ The August ดอก flower ออกุส was คือ created เม with ล็ the ดพันธุ์ของมันที่ mutative ถูก and บิดเบือน distorted และดัดแปลงด้วย power พลังของ of a delusion. เนตรมารอีกแล้ว เฮ้ย A delusion?
The Fatui, delusions. I never would have thought a ghost was Fatui, hiding this many แน่นอน secrets. ไม่ถึงว่าจะมีเบื้องหลังของออกุสไม่คิดว่าเบื้องหลังของออกุสจะมีความลับมากมายขนาดนี้ ผมเพิ่งนึกได้ว่าที่น้องฮอลเล่จะพูดชื่อพาทุยแปลกๆนั้นก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าประสบการณ์ที่น้องเจอกับด็อกเตอร์มันเลวร้ายอ่ะ ไม่แต่ชื่อน้องก็คงไม่ได้ยินหรอก Born of a delusion, ออกุส August เกิ contained ดมาจาก distorted เนตร elemental มี energy. พลังบิด A เบือน prolonged ซ่อน exposure เบี้ยซ่อ over นอยู่ many years could have การสัม a ผัสต่อ harmful กันมานาน effect หลาย on ปี the body. จะเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ That's enough, Edgar. เอาล่ะ I'll Delia. take it from ฉัน here. จะเป็นคนบอกเอง At first, Ito Yelena na. wanted to keep Yun na, refining yun sa the perfume pagtapay. and the flower. แต่ในตอนนั้น But no one Sabay knew mo, how ha? long the perfume ร่างกาย mania น้ำหอม was จะอ going ยู่ได้ to นาน last แค่ไหน back then. It didn't have any ดั effect งนั้นมันก็ on ไม่ได้มีผลก ordinary ระทบอะไรกับคน people ทั่วไปอยู่ anyway. แล้ว Every Ang day we fasya ni postponed Wan- going to ไป market ไล่รถไป was วันห another นึ่ง day of lost earth. So you decided เพราะงั้นพวกคุณ poisoning ก็เลยยอม people เสี่ยง was วาง worth the ยา risk? พิษผู้คนแล้วปล่อยให้สิ่งนี้ออกสู่ตลาดนะ Listen, it's not like it was good for business. การวางยาผู้ But ซื้อ all มัน that ไม่ได้เป็น talk ผล about ดีอะไรกับน้อง August สักห being น่อย harmful over time. ว่ากันว่า การ Yelena สัม was ผัส just สารในระยะยาวอาจจะเป็นอันตรายได้ The impact was แต่ข้อสรุปของเกียรติ practically นานั้นบอกเรื่อง negligible. นี้ มีผลกระทบเพียงเล็กน้อย Unless you were particularly Not the sensitive to by elemental Uncle energy Wonderful or had an America. entire bottle You might go shoved away to down your Halantan throat like Visit. Edgar. เพราะงั้น You could use the Hey, product for Petit, decades and be จะไม่เป็ completely นอะไรหรอก fine. นะ It may be true there are ใน no สถานของ records ฟอน of เทน Auguste ก็ไม่มีการ poisoning in พิ Fontaine, เศษนะ ที่ว่าแบบถูกพิษของออกุสมาก่อน but even if no one was มี acutely poisoned, ที่ไม่มี willfully คน bringing a ถูก product to market despite explicit knowledge of its harmful effects is still a มีคน serious crime. ถูกพิษเอาใหม่หัวเป็นอะไรไม่รู้ไม่มีคนถูกพิษก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ทางที่รู้ว่ามีความเสี่ยงนี้จงใจปิดบังแล้วสินค้าไปวางขายเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะออกุสที่ศักดิ์สิทธิ์และสูงส่งที่สร้างมาจากเนตรมารทำจริงข้อนี้ทำลายตลาดของคนอย่างย่อยยับเลยสินะ That explains why you were so intent on keeping Yelena Yelena. and Kyria's involvement ตอนนั้นพว a กคุณ secret ถึง all ได้ this ยอมรับ time, ความผิด despite ไอ้ชายเจ้าและ readily กันอย่าง confessing รวดเร็ว to all your financial และปิดบัง crimes. เรื่องของคิริยาแล้วก็เยเลนาจนมาถึงตัววันนี้ The Fatui, Fatui, delusions, Nenma, Auguste. ออกุส If the Marishase Hãy Phantom ngao sụp discovered sờ the to bay. connection between the three, หลักฐานความผิด there พวก would นี้ have been enough evidence ก็ to send you พอ to the ก็เพียง Fortress พอ of ที่จะให้พว Maripede ก for คุณได้ life. ใช้เวลาทั้งชีวิตในป้อมปราการเมรพิษแล้วล่ะ Ha! ฮ่า If I'd known แล้วถ้าพว coming ก to เรา Sumeru อยู่ would ใน put a กา target ร on my back, อ่ะ I would have หรือ been ว่า more than happy to นะ stay there. ถ้าพวกเรารู้ว่าการมาทีสุไม่รู้จะทำให้ At least เป็น that เป้าหมาย way, ของคิ Lucy ริยา would still be พวกเรา alive. ก็คงจะอยู่ที่ป้อมปราการเมรพิษต่อไปเหมือนกันนั่นแหละแบบนั้นลูเซียนก็คงจะไม่ต้องตาย All these years without any sign ไม่มี of ความเคลื่อนไหว Kyria, อะไรเลย and มา he หลาย pops up ปี out of nowhere the minute my brother รอ and I จน get ฉัน out กับ of ลูเซียน prison. ออกมาจากคุก It แล้ว can ค่อย be ลง any มือ clearer who the ตอน kid's นั้นต้อง after. มุ่งเป้าที่พวกเราแน่ Auguste ๆ was โกส harmless ที่เดิมที before. ไม่ได้ทำร้ายคน The ตาย fact that แต่ it's อยู่ๆก็ killing ทำให้คน people all ตาย of a ได้เนี่ย sudden must ต้ be อง his เป็นฝี doing มือของ as เขาแน่ well. So there's bad blood between ๆคิว you. ย่าตอบแค้นพวกคุณขนาดนั้นเลยเหรอ What about Yelena's death? ถ้าอย่างนั้น Was การ that a ทำอย่างนี้ cover-up ตอนนั้น too? ล่ะ A way ก็ to เป็นฝี destroy ก็เป็นฝีมือ evidence? พวกคุณเหมือนกันนี่เป็นหลักฐานสินะ I'll admit, we thought Anh about giỏi it lắm. at one point. ตอนแรกฉันไม่คิดจะทำแบบนั้นเลยแหละ We took care to disguise the product circulating on เรา the ได้ลอง market. แปลงเกิด No ที่หมุน one เวียน was อยู่ในตลาดอย่าง questioning ระมัดระวัง Yelena's fake ก็มีใครสง identity. สัยในตัวปลอม ที่พวกเราจะเตรียมไว้ให้เยเลนาโดยเฉพาะ But if the Mara Chaussee Phantom decided to look into the flower beds, it would have been the แต่ถ้า end. หน่วยร่างเงาเป็นตัวจสอบส Yelena's วนดอกไม้ของ ties เยเล to นา the Fatui, และตรวจสอบ the ดอก role of อ the อกคุส delusion. เรื่องเนี่ยฐานบัตรมือ Everything ถู would ก have เปิด been เผย exposed. Before we could even put our còn khi plan bạn in cho bằng motion, hẹn cái Yelena เยเลนาก็จนไป destroyed. เผาสวนดอกไม้ She และ burned เผาตัวเอง all ไปด้วย her เลย flower beds and threw herself in. But if her goal was to destroy evidence, there would have been no reason to do that to herself. แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเผาตัวเองนี่นะ Yeah, she could have just burned the flower beds and นั่น fled with นะ her สิ brother. เผาสวนดอกไม้แล้วก็หนีไปกับน้องชายนี่มันก็น่าพอแล้วปะ
I thought about it for a long เรื่องนี้ time. พวกเราก็คิดกันมานาน It แล้ว wasn't จนกระ until ทั่งเมื่อ just กี้ now that I finally ถึงได้เข้าใจ understood her reasoning. ทุ Everything ก she อย่าง did, ที่ทำไปก็เพื่อ it น้อง was for her ชายของ brother, เธอ Kiria. คิวย่า One of the reasons they defected from สา the เหตุหนึ่งที่ Fatui เขา was the ถูกประเทศก็เพราะ deterioration ว่า of เยเลนาใช้ Yelena's เนตรบาน body มากเกินไป due to her เพราะร่างกาย excessive ของเธอ use แทบแบกรับ of ไม่ a ไหว delusion. She didn't want her brother to เธอ follow ไม่ in her อยากให้น้องชาย footsteps ต้องเดิน after ตาม her เส้นทาง death. ตัวเอง หลังจากที่เธอตายไปแล้วนะ After arriving in Fontaine, Langzak Yelena Fontaine, continued using the เธอ delusion, ยังต้องการใช้ to เนตรบาน cultivate เพื่อเพาะ the เลี้ยงเอาพุท Auguste ต่อไป flower, weakening ทำให้ her ร่างกายของเธอ body อ่อนแอลงเรื่อย even ๆและ further. ร้ายแรงที่สุด There were จนแทบจะ times เคลื่อนไหว when she couldn't สะ even ดวกไป walk. ได้ซ้ So she couldn't Okay. be with her brother ำ because she was afraid of holding him back. จะเป็นตัวถ่วงของน้องชายสินะ If her true identity ถ้า was ตัวตนถูก exposed, เปิดเผย she and her brother เธอและ would น้อง face ชายก็ pressure จะแบก from รับ both ความกดดันทั้ง Snezhnaya สนิท and ยาและฟอน Fontaine. เทน The Auguste นอกจาก flower ดอกออ and กุสที่มี Yelena's กลิ่น own อายของเนตร corroded บาน body แล้ว both bore ร่า the งกาย mark ของเธ of อ the ยังถูก delusion. เนตรบานกัดก่อนเอ There ง would have been no way to avoid ถ้ายังจะ suspicion. ดึงดูดความน่าสงสัยได้อีกด้วย So, in the Okay. end, she burnt it all อ่า to เมื่อสุดท้ายนั้นแล้ว ash, including เธอก็ herself. ยังใช้ไฟเผาทั้ง With ส่วนต่อ all the ท้ายและตัวเอง evidence erased, โดนทุกอย่างหม Kiria ด was ไหม้เป็น free เท่า to ฐาน take the เพื่อ Mora ลบหลักฐาน and พวก run. นี้ทิ้งไป แล้วไปให้น้องชายหนีไปได้คนเดียวพร้อมกับเงิน So the wealth you earned from a ดังนั้นทรัพ goose, ย์สินที่พวก it คุณสะ wasn't สมมา destroyed จาก in อ a อกุส fire. ก็ไม่ได้ถูกทำ Yelena ลายไป gave it จน to หม her ด brother? และถูกเธอนำไปให้เคริยาหมดงั้นเหรอ Most likely. ใช่แล้ว Before Yelena died,ก่อนที่ she จะ said เกิ if ดเรื่อง anything happened to เธอ her, บอก she was เอา going ไว้ to leave ว่า everything to ถ้า her เกิด brother. เรื่องอะไรกับตัวเธอ We just ก็เอาทรัพ didn't ย์สินของ realize เธ she อมอบ meant ให้น้อง our ชาย cut as well. แต่คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้ว แม้แต่ส่วนของเราเองก็จะเอาไปด้วย That's why Lucian and I were searching ต for อนแรกฉันกับ Kiria ลูเซียน to จะไป take back หา our เคริยา Mora เพื่อทวง and เงิน the ก้อนนั้น Auguste flower. แล้วก็ดอกออกุส We คื just น didn't realize Kiria was baiting us the whole time. จะเป็นกับ It was all a ที่เขา trap. รอให้พวกเรามาติด แต่ว่า Why is Kiria out for ย่าก็ revenge ไม่รู้ไม่ใช่เหรอ anyway? ว่าพี่ Know สาว about ของเขา Yelena's เป็นคนสละ decision ชีวิต to เอาไว้ sacrifice นะ herself? ทำไมถึงมาแค่แค้นพวกคนอีกล่ะ I don't think he knew his sister was เอา nearing น่าจะไม่รู้เรื่องเยเลนามีชีวิตอยู่ได้อีกละมั้ง Yelena always wore เยเล heavy นาชอบ makeup แต่งหน้า around หนา him ๆต่อหน้าน้ to องชายเพื่อ conceal ปก her ปิดความชราของ deteriorating ตัวเอง appearance. โดยใช้ข้ออ้างว่างานยุ่ง Kept เพื่ herself อหลี busy กเลี่ยงการ with พบ work เจอ to keep และ out ป of กปิด sight. เรื่องที่เธอไม่ That สา way มารถ her เคลื่อน brother ไหวได้ wouldn't อีกต่อ notice. ไป Then all ถ้างั้น we do is คุ tell ณเราก็ Kiria เอาความ what's จริงบอก really กับคีย่า happening, ก็ and then he'll give up on his ก็ได้ revenge. นี่จะได้เลิกการแก้แค้นน่ะ I'm not so sure. ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ Even if he knew the ต่อให้ truth, เขาจะรู้เรื่องนี้ he'd แล้ว still find เขา someone ก็ to ยังคง blame. ตำหนิคนอื่นที่ He ทำ might ให้ think พี่สาวของ Yelena เขา was ชนิด forced นั้น into using a delusion to คิดไปเอง cultivate ว่า a boost, คน or บังคับให้ something พี่ like สาว that. ของเขาปลูกดอกออกุสทำไมแบบนั้นนั่นแหละ It's hard to pull yourself out of การ that จะ kind ดึ of งส hatred, ติของความเครียด especially แค้น when ด้วย you've ตัว been เอง living in มัน that ยากมากเลย headspace นะ for so many years. อีกอย่างเราก็จะใช้ชีวิตอยู่กับความแค้นนี้เพียงลำพังมาตั้งหลายปีแล้วด้วย Very true. อันที่จริง Even if แม้ว่า Yelena's ฉันจะเข้า death ใจ was สถาน her own การณ์ choice, หรือสาเหตุ I ที่ wouldn't เย call เลนาเสีย myself ชีวิต innocent either. แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีความผิดหรอก Edgar, เอ็ดการ์ what are you คุณพูด talking อะไรกัน about? แน่ Think about it, ดู Sylvain. เวียน If we hadn't been ใน in ตอน such a นั้น hurry พว to กเราไม่รีบ capitalize เร่ง on the ที่จะประสบ perfume ความสำ mania เร็จ all those years ago, ตามกระ do แส you ของ think การ Yelena น้ำ would ห have อม elected to take those เจนน่าก็ risks? คงไม่ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้หรอกใช่ไหม If we hadn't been ใน so ตอนนั้น blinded by เรา greed, ไม่โล so ภในผล insisted กำ on ไร increasing the scale ถ้า of แต่ the flower ขยายพื้น cultivation, ที่ปลูกไป do เรื่ you อย think ร่าง Yelena's กายของ health เยเลนาก็ would have จะพังเร็วข deteriorated นาดนั้ as น fast เลย as นะ it did? If we hadn't invited the เราไม่ละเมิดกฎ Marechaussee หมาย Phantom to แต่ our ตกเป็น doorstep เป้าหมาย by ของหน่วย breaking งาน the เรา law at every เยเล turn, นาก็อาจจะยังมี Yelena could ชีวิต have ต่อไป survived. หรือเปล่า She knew her limits. ร่างกายของเธอ She knew her เธ days อก็ were รู้ดี numbered. ที่สุดแล้ว Maybe it was for her เธอ brother, รู้ตัวตั้ง but นาน she แล้วว่า was ตัว in เอง it อยู่ for ได้ the ไม่นา Mora น just as much เรื่อง as ที่ us. ทำไปเพราะจะได้ทิ้ง
โมลาไว้ให้น้องชายของเธอยังไงล่ะ We were just trying to earn a พวก bit เรา of แค่บอกได้เงินทอง And แต่ what, ก็ไม่ we คนต้อง deserve ตาย to เรื่อง die ขอ for งเรื่องนี้อยู่ that? แล้ว Target me จะบอกว่า for ฉัน being น่ะเป็นผู้บงการก็ mastermind. ได้ Sure. แล้วลูเซียนล่ะ What about Lucian?
He was just following my orders. แต่เขียนตามคำสั่งฉันก็เท่านั้นเอง Lucien's crime เพราะพวกคุณยึด was ภาพ really so extreme that he had to pay for it with his life. มันต้องชดใช้ด้วยชีวิตของเขาจริงๆงั้นเหรอ The only person that can answer that question is a judge. เขาตอบคำถามนี้ไม่ได้หรอกนะ Fine. ตอนเธอ I've said my เรื่อง piece นี้ฉันควร anyway. จะพูด Drag me back to Fontaine to stand เอา trial. ฉันกลับไป I ที่บอน don't เทีน care. เพื่อรับการพิพากษาคดีจะตามใจเลย Three people from Fontaine, ก็ฟอนเทน one สาม from คนชาว Snezhnaya, เซนยาหนึ่ง and a คน crime committed in และค Port ดีเกิดขึ้น Ormuz. ที่ทาลือออส What a headache. ปวดหัวจริงๆจะจัดการยังไงดีล่ะ Well, we can only wait until the Academia sends someone to deal with it. I'm guessing we'll have to contact Fontaine as well. In any case, we won't really know anything until tomorrow. สถานการณ์แบบนี้คงต้องรอให้ทางสถาบันส่งตัวคนมาจัดการก่อนนั่นแหละคิดว่าเราต้องติดต่อทางฟอนเทนด้วยยังไงก็ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ถึงจะหาข้อสรุปได้ With the exhibition, we don't ต even อน have นี้ space เพราะ in Port กำลัง Ormuz เตรี to ยมจัด detain นิทรรศ anyone. การแท้ Such a ๆก็เลยไม่ headache. มีเวลาว่างมาคุ้มขังแล้วนะน่าปวดหัว The hotel ยัง could ไงก็ใช้ห้อง suffice. พักของโรงแรม You ต่อ could ห้อง station a นี้ few ต่อก่อน officers to ไหม keep ล่ะ an eye on Sylvain คน and myself. ในอำเภอส่งคนมาเฝ้าฉันกับโซเวียนไว้ก็ได้ Although with Sylvain's แต่ด้วย mental สภาพจิต state ใจของ and my เขาในตอน physical นี้ one, แต่ I สภาพ don't ร่างกาย think ของ you ฉัน need แล้ to ว worry คน about หนึ่ a งไม่อยาก jail หนี break. อีกคนหนึงก็หนีไม่ได้ Mr. Edgar, are you คุณเล็กเกอร์ saying... คุณหมายความว่ายังไง If Sylvain is to stand trial, ถ้าโซเวียนถูกส่งกลับไปพิจารณาคดี ฉันก็คงหนี a ไม่พ้นเหมือน crime is กั a น crime, ว่า accomplice จะเป็นผู้ or บงการ not. หรือผู้สมรู้ร่วมคิด ยังไงผู้ร้ายก็คือผู้ร้าย I'd just like to take care แต่ of ก่อ a นที่ few ฉันจะกลับ things ไปที่ before บอน I เท go. นฉันอยากจะจัด Say เก็บ goodbye to อะไร my นู่น plants นี่ and นะก็ all ค่อย that. บอกลาดอกไม้ไปญาติฉันดูแลซะก่อน As for Sylvain, ส่วนโซเวียนเอง I'm sure he ก็ also น่าจะ has อยาก some มี goodbyes ค of น his ที่ own. ขอโทษด้วยเหมือนกันนั่นแหละ Would you be willing to grant คุ that ณใน request, อำเภอคุณ Sheriff? ช่วยให้พวกเราสมพัฒนาเรื่องนี้หน่อยได้ไหม Well, เออ all right. ได้ I'll talk to the เพราะงั้นฉันจะ Academia. แจ้งทางสถาบันเอง No matter who you were in ก่อนหน้านี้คุณ Fontaine จะ or เคย what ทำอะไรล crimes ง you ไป committed, หรือทำความผิดแบบไหนมาก็เถอะนะ the man we grew to know in Sumeru แต่ proved ละ himself to be แต่ a หลัง good จากมา person. อยู่ที่สูเบรุ Your request is คุณถือว่าเป็น granted. คนดีมีคุณธรรมเป็นน่านับถือมากคนหนึ่งความปรารถนาแค่นี้ฉันทำให้ได้อยู่แล้ว You have my thanks, Sheriff. ขอบคุณมากๆนะคุณนายอำเภอแต่เราถึงวันพรุ่งนี้จะไม่มีตัวแปรอะไรหรอ Happen ตัว tonight? แปร Oh, หมายถึง you คือ mean the ญาติที่อยากมา possibility รอบโจม that ตีทาง Kyria แน might ข้างนอก try ใช่ไหม to finish what he started? Yeah. ใช่สิ That he uses a ถึ goose ง to แม้ว่า poison เราจะรู้ว่าเขาใช้ We เอา still have ตุ no สใน idea การวาง how ยา to พิษ react. แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาใช้เข้ามายังไง If he targets ถ้าเขามุ่ง Sylvain เป้า or ไว้ที่ Edgar ชีวิตของ again, เอ็ดการ์ he แล้ว might โซ not วิ be ลี able to stop มันจะยิ่งอัน him. ตรายขึ้นไปอีกนะ That may be true. แต่พอคิดกลับ But ไป what แล้ว if we เขาก็ can น่าจะร้อนใจ take กว่าพวกเรา advantage อี of ก his desperation? ร้อนใจ If we take advantage ถ้า of ใช้ his สถานการณ์นี้ situation หรอกให้กริ and ยามา lure หา him บาง in ที on purpose, อาจมีโอ we กาสได้คุย might finally กัน have the ดีๆกับ chance เขาสักครั้ง to talk to him. ก็เป็นได้ Master, no. เดี๋ยว That's นะ too ใช่แบบนั้น dangerous. จะอันตรายไปเปล่า So, ที่แท้ that's your plan. ก็หมายความอย่างนี้นี่เอง If Kyria ถ้า learns คิว we're ย่ารู้ being ว่าเรา taken ถูก away พาตัวไปวันพรุ่ง tomorrow, นี้ his last ถ้า chance เขา to คิดจะ enact แข่ง his จริงๆเขาก็ต้องลง revenge มือก่อนจะ would ท be ำในคื tonight. นนี้นะสิ In other words, หรือจะ you พูดอีก want อย่าง to ก็ use คือ us as คุณคิด bait จะให้พวกเราอยู่ตรง to เหยื่อ capture him. ล่อเพื่อจับคิวย่าสินะ Capture? Not ก็ไม่เชิงอ necessarily. ย่างจับหรอก I just want ฉัน to แค่อยากจะ talk. คุยกับเขาเท่านั้น What? Are you afraid of him? นายกลัวเขากันเหรอ Afraid? กลัว This is my นี่เป็นโอ only กาสที่ดี chance ที่ to สุด make him แล้วที่ได้ pay แก้ for แค้ what น he กับลูเซียน did. ตั้งหาก I'm spending the rest of my ยัง life ไง in ฉันก็ prison ต้องใช้ชีวิต anyway. ที่เหลืออยู่ใน I คุก can't อยู่ just แล้ว sit back and let him เรา ride จะ off เขาใช้ into เงิ the นของฉัน sunset กับลูเซี with ยน our อย่า fortune. มาฆ่าลูเซียนไปอีก No way จะมี I'm หน้าจะใช้ letting ชีวิต him ในอิ get สระ away อีก with ต่อ it. ไปอย่างนั้นเหรอ Not after what he did to ฉัน Lucian. ไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นหรอก
As for the เราคิดว่าจะ danger, อันตรายหรือเปล่านั้น everyone else just ตัด needs ใจ to ที่บุ make คคลเตือนการ preparations in ป้องกันให้ advance ดี to protect us. มันก็สิ้นเรื่องแล้วนี่ I'll admit, it ต้อง could ยอมรับ work. ว่าแผนการนี้ We สา just มารถ need to ทำได้ spread จ the ริง word that Edgar and เดี๋ยวจะ Sylvain พา are เดี๋ยว leaving พวกเราจะ tomorrow. ไปกระจายข่าวว่าพรุ่งนี้เอ็ดการ์จะออกจากที่นี่ให้กับคนแต่ละนี้เอง Then I'll station some of แล้ว my ก็ men รอ around ให้ the คน hotel. ของเรา If ซุ่ we ม have อยู่ your รอบๆโร assistance ง as แรม well, our ถ้ามี chance ค of น success ห would ลาย be คน even ช่วย higher. ก็น่าจะยิ่งสำเร็จมากขึ้นนะ I still have some reservations. แต่ก็ยัง But ไม่ไว้วาง if ใจ you อยู่ดี insist on carrying out this แต่ว่าถ้า plan, คนยืนการจะ I ทำแบ won't บ deny นี้ you my help. ยังไงถ้าคนเยอะขึ้นอีกนิดก็ปลอดภัยกว่าอยู่แล้วล่ะพวกเราจะเฝ้าดูด้วย I'll also keep watch. โอเคฉันจะช่วยดูได้ล่ะ Although I think แล้ว Sylvain ใน and ตอนที่ myself เตรียมการป้องกัน should remain ปล่อย alone ให้ in ฉั our นกับซองอยู่ respective พา rooms. ลำพังในห้องของเราดีกว่า If Kyria ถ้า noticed คิวยาสัง another เกตว่า person ใน in ห้อง the มีคน room, อยู่ he เขา might จะล้มเลิก decide ก็ to ได้ turn back. อีกอย่าง And ออกุส besides, อีก it's possible ไม่ he's ว่าอาจจะถูก already transformed August เป็นก๊าซพิษ into a ที่ร้ายแรง potent แล้ว toxic ก็ได้ gas. You mean if he ถ้า doesn't see เขา a ถู way กก to ด get ดัน his hands เขา on อา the จ two จะ of ใช้ you, มันเพื่อแก้ he แค้น might get so desperate that he'll just อยา start กไม่ using เล็ a กหน้า goose on นั้นหรอ everybody. If that were to happen, ถึงตอน everyone นั้น standing guard, คนที่เฝ้า even อ the ยู่ร innocent อบๆหรือแม้ citizens แต่ in ผู้ Port บริสุทธิ์ Ormos ที่ would เขา all be in ห danger. ลังก็ตกอยู่ในอันตรายด้วย That's why everyone เพราะ else งั้น needs to คน keep อื่นๆ to แอบ the เฝ้ามองอยู่ shadows. ในมุมมืดเป็นที่สุดแล้ว You're still recovering. ร่างกายของคุณยังไม่ฟื้นตัวดีนะอาจารย์ไปพักผ่อนเถอะ This old คนแกนี่ทนกับอะไรพวกนี้ doesn't ไม่ได้เล bounce ย back like it เรื่ used องหลัง to. จากนี้รบกวนมาเกิด I ด้วยนะ suppose I'll just have to leave the rest to you. All right, we can figure out a plan to keep watch โอ later. เค Right เรื่อง now, I การป้องกัน say นี้ we ก็ให้ split เรามา up, ปรึกษา start ที่ spreading กั that น information before it's too late. ตอนนี้เราจะรอช้าไม่ได้ ทุกคนไปช่วยกันกระจายข่าวเรื่องนี้กันก่อนด้วยความร่วมมือทุกคนข่าวประหลาดเกี่ยวกับออกุสและข่าวที่ทั้งสองกำลังถูกพาตัวไปเร็วๆนี้ได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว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 เห็นหน้าไอพีตีบอกนี่ Have you ต้อง heard? รู้เลย Mr. Edgar's been หนีหรือยัง detained. He's being taken away เอ็ดเกอร์ tomorrow. จะถูกจับตัวไปแล้วนะ What? He's เป็น the ไป one who ได้ helped craft all น้ำ the หอมที่อยู่ใน fragrances ร้าน for เรา our shop. เขาก็เป็นคนช่วยทำมาเลยนะ He taught my child how to make ลูกของฉัน perfume. เองก็เคยมี How คน could มา this เขา happen? ไม่ถึงแล้วว่า He hasn't been convicted yet. เดี๋ยวให้ได้รับ Let's การ just พิ wait จาร and ณาค see ดี what สั the กหน่อ court ย has to เลิ say. กเดามั่วซั่วก่อน Oh, everyone on the street is talking about the rumors. ตอนนี้ No ทุก matter คนในถ where นนต่าง Kyrie พูด is ถึงเรื่อง hiding, นี้ you กัน must แล้ว have heard them by ไม่ว่า now. คือย่าจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันมันจะได้ยินข่าวนี้บ้างแหละ Let's head back to the งั้นเรา hotel กลับ and ไปพัก take กัน a ที่โรงแรม break. กันก่อน We can see ถือ how โอ the กาสนี้ดูว่าคน other อื่นๆเตรียมตัว preparations ยัง are ไง going บ้าง while แล้ว we're กัน at เนา it. ะ คุณจะพูดอะไรแต่แบบจากแบบนักปูน้ำหอมตอนนี้กลายเป็นนักสืบไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเรื่องราวนี้จะจบลงยังไงนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะ Emily, Sheriff Xian wants to talk to you and the Traveler about our plans for the night บอก watch. ได้เดี๋ยวจะเชิญคุณไปหารือกับเรื่องการเฝ้าเวรยามกับคาร่าหน่อยนะ Thank you, Kale. But แล้วก็นะ first, แต่ก่อน here, อื่นฉัน I เตรียม prepared a ชาสมุ kind น of ไพร herbal tea ไว้ that ที่เอา helps ไว้นะ calm the ดื่มกัน spirits. สักแก้วกันเถอะนะ Why don't you have some? Oh, that's very Oh. kind of you. ฉัน But ขอไม่ I'm รับ okay. แล้วกันนะ Oh, it's not good to be so tense, especially คิด when ต we've ลอด got เว a ลา long จะไม่ night กอด ahead of จิต us. ใจของเธอเอ I งนะ don't mean to put อี you ก on อ the ย่างเธอเอง spot, ก็น่าจะ but วา I ยตั้ง couldn't แต่เมื่อ help กี้ but นะนี่ notice that something seems to be on your mind. Was it that ชัดขนาด obvious? นั้นเลยเหรอ You seem very ดูเหมือนว่าจ preoccupied ริง with ๆกังวล Kiria's เกี่ยวกับการ revenge. แก้แค้นของคิย่านะ If there's anything you want to talk about, I'm happy to คุยกับ listen. ฉันก็ได้นะ Oh,
อย่างนั้นน่ะ I นั้นน่ะ Hey, Emily, Kale. นี่เอมิลี่ Oh, คาเล่ are we interrupting something? ฉันคงไม่ได้ขัดจังหวะที่พวกเธอพูดคุยกันอยู่ใช่ไหม No, not at all. ไม่หรอก This will be ที่ easier พว to กเธออ talk ยู่ด้วย through บาง with ที you อาจ here จะ anyway. พูดออกได้ง่ายขึ้นก็ได้ I've just been จริง thinking. ฉันกังวลนิด If หน่อย Kyria นะ has the capacity to เพราะ commit ว่า murder คิว while ย่า remaining มีวิธีที่ completely ก่อเหตุ undetected, ฆาตกรรมโดยไม่ why didn't he He target hasn't Sylvain been along with Lucian แล้ว last ทำไม night? เมื่อคืนเขาถึงไม่ลงมือกับเซอร์เวียนล่ะ There was just a single door อีกอ separating ย่าง them. ห้องของเขา If his สองพี่น้ intention อง was ก็ to มี target กัน both แค่ทางเดียว brothers, เท่านั้นเอง then there was barely ถ้า anything เขาคิดจะ standing ล in ง his มือ way. ก็น่าจะมีวิธีใช่ Don't ไหม you think? When I accompanied ต่อมา Sylvain to ฉัน his พา room เซอ after ร์เวียนไป Lucian เที่ยว died, ประตูข้าง I ๆเพื่อ saw how ส่งเสียลม distraught he was. พอดูท่าทางจะสาย I เขาแล้ว suddenly จู่ๆฉัน realized ก็นึกขึ้นได้ว่า maybe Kyria did that on ไม่ใช่ไหมที่ purpose. คิริยา Maybe he อยากจะ wanted ให้ Sylvain เซ to อร์เวียนนี่ experience เจ็บ the ป pain วด of ถึงการ losing สู a ญเสีย loved คน one รัก before ก่อ he น completed his แล้วค่อยจะ ultimate แก้แค้น revenge. ต่อตัวเองต่อไปให้สำเร็จเป็นไปได้ So did he attack Edgar as a warning การ sign? ล่าโจมตีเอ็ดการ์ในครั้งแรกนั้นน่ะอย่าบอกนะว่าเป็นการในวันแรกอย่าบอกนะว่าเป็นการเตือนอย่างหนึ่งนั่นเหรอเพื่อให้เขาได้เผชิญหน้ากับความกลัวก่อนนะตรงนั้นนะ Based on what we've heard about จากที่พวกเขาพูด Kyria, คิวยาก็ that may veryเขาไม่ well ได้ be สูง the เลยนะ case. อือฮึไปเนี่ย Losing his sister all those ปี years ago. หลายปีหลังจากที่เขาสูญเสียพี่สาว What ไป has been going through his คิวยาต้อง head? เจอเลย What has he บ้าง been forced to แล้วคิดอะไร endure? อยู่กันแน่นะ Whenever I get to thinking like that, I พอคิด just ถึง can't วันนี้ help แล้ว but ฉันก็ wonder อดที่จะถามตัวเองไม่ได้ว่า if I ถ้า were ฉัน in เป็น his คิว place, ยา would I be จะบอก able กับ to ตัวเอง let go ให้ of ล้ม that เลิกกัน hatred? แก้แค้นได้หรือเปล่าตอนเล่น I'm sorry. I ขอ know โทษ I ที่ shouldn't นะ think like ฉัน that. รู้ Not after ฉันรู้ everything ว่า he's ความคิดนี้ done. ไม่ถูกต้อง But แต่ I ก็ just ควบ can't คุม help ความคิด it. ตัวเองไม่ได้นะ There's nothing wrong with the way มั you're นไม่มี feeling. อะไรไม่ถูกต้อง Empathy is หร a อก part of ค human วามเห็นอกเห็น nature. ใจเป็นธรรมชาติของมนุษย์ไปแล้ว In all my years of cleaning up เว crime ลาเก็บ scenes, กวาดสถานที่เกิดเหตุ I've ฉันได้ witnessed เจอข้อ countless ความว่า families เสียหาย mourn หลาย their คน loved ones. คือ Their สิ่ง cries ร้อง of ไห้ devastation และ and ความโกรธ anger แค้นของ still เขา echo through my ในตอนนั้น mind, ก็มีในหูฉันเหมือนกัน even now. Some of them even try พ to วกเขา stop บาง me, คนถึงกับหยุดฉัน begging me not ก็ to ขอร้อง erase ไม่ the ให้ฉัน last ลบร่องรอย remnants สุด of ท้าย their ของครอบ loved ครัวของ ones. เขา But แต่พอถูก getting swept up in those ควบคุมด้วยอารมณ์พว emotions กนี้ will corrupt your judgment. มันก็เป็นเรื่องยากที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง Surround yourself with fragrance for too การอยู่ long, กับก and ลิ่น your หอม sense เป็น of เวลา smell นา will นจะ become ทำให้ dull. Allow yourself to be การรับรู้กลิ่น consumed แย่ by ล your ง emotions, and you lose the การ ability จ to มดิ่ง think อยู่กับอารมณ์ที่รุ rationally. นแรงก็อาจจะทำให้ผู้คนไร้เหตุผลด้วยเช่นกัน So while you hold on ดัง to นั้น that ในตอน sense of ที่ empathy, เห็นอกเห็น you ใจคนอ also ยู่ need นั้น to นะ ask ก็ yourself, จะถามตัวเองว่า do Sylvain and พี่น้อง Lucien ซิลเวน really คนตายจริง deserve เหรอ to die? How much พว did ก they เขา truly รู้เรื่อ know งเนี้ about มา the และ Fatui ความ and the ทุยมากน้อย delusion? แค่ไหนกัน Did they แล้ว force พวกเขา Yelena จง to ใจ make บังคับ those เจเลน่า decisions? หรือเปล่า Answering those questions requires a การ lot of หา time คำตอบ and ของคำถามพวก evidence, นี้ while a ต้อง single ใช้เวลา act รว of บรวมหลัก vengeance ฐานและ can ก็ได้ put สอบ those อีกการ answers ยาวนาน forever out of our reach. ในขณะที่การลบล้างคำตอบกับง่ายดายให้แก้แค้นในครั้งเดียว I've witnessed a lot of ฉั deaths นเห็ in นความตายมา Fontaine. เยอะแยะมากมาย When ในฟอนเท someone น dies, a Bang certain sing amount yang. of information can be ก็ inferred สามาร from ถส the รุปได้ traces left ว่าร่องรอย behind at the ต่าง scene. ๆว่าสามารถสรุปได้จากร่องรอยต่างๆ แม้ว่าคนคนนั้นจะตายมาแล้วก็ตายมาแล้วเมื่อไหร่ก็ตาม But generally speaking, death แต่ will เรื่อง just ราว leave ส่วนใหญ่ most ก็น่า questions จะไม่มีวันได้ unanswered, รับคำตอบเกี่ยวกับผู้ and เกี่ the ยวข้อง whole picture กับ ever เหตุการณ์ผู้เสีย incomplete. ชีวิตกับเหตุการณ์การเสียชีวิตไปแล้ว Once you're consumed by hatred, คนที่ it ติด will อยู่ใน become next ความ to เกลียดชัง impossible to think about ไม่ things คิด that ว่า way. มีได้ยาก For สำห someone รับ like พวกเขาแล้ Kyria, ว I'm sure ถูกหรือ right ผิด and wrong มันก็ lost ไม่สามาร all ถดีต่อ meaning ไป a long time ago. You're right. ก็จริง The fact that we can approach these questions from this perspective isn't because we're more rational than มีเห them. ตุผลมากกว่าพวกเขา It's because we're fortunate enough not to have suffered that kind of loss. But that also makes us perfectly positioned to stand on the พวกเขา outside แบบนี้นะ and try to เรา pull ถึ them ง back สา from มา the รถม brink อง before it's จา too ก late. มุมมองภายนอกและดึงพวกเขาไว้ได้ เพื่อไม่ให้สถานการณ์นี้ไปถึงจุดย้อนกลับไม่ได้ไงล่ะ I understand Kyria's decision
เข้าใจคิ but ว I ย่า still นะ want to stop him. แต่ฉันก็อยากจะอยู่เขา Master, มากกว่า Sylvain, แต่ว่าอา and จาร Kyria. ย์โดเวียนและก็คิวย่าจะมี They ชีวิต all ต่อไปอีก deserve นะ to survive. Huh.
The fortunate โชค and ดี the กับคนยากจน unfortunate. นั่นเหรอมาดูข้าง Emily, traveler. Huh? Edgar, you're ๆ here เอ too. มิลี่เอ็ดการ์ไม่ใช่เอมิลี่คาร่าโอ้เอ็ดการ์คุณไปอยู่ตรงนี้ได้เหรอ Oh, it's you two. โอ้คนนี้เองว่าแต่เอ็ดการ์กลับมาจากห้องพักแบบ Is it นี้ really เอ๊ะ okay เรา for ไม่ you ใช่ to be เหรอ out and about ไม่ like ต้องพัก this? ผ่อนอีกเหรอหึ A little ฉันออก exercise มาเดิ never นออก hurt กำลังกายนิ anyone. ดหน่อยแบบนี้ก็ทำให้ค้นตัวได้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น Besides, ยิ่งไปกว่า I don't นั้น have much ฉัน time ที่ left in เวลาที่ Sumeru. ฉันได้อยู่ที่นี่ So I'd อี like ก to ไม่ take นา care น of my ก็เลย plants อยากจะดู while แลดอกไม้ I ใบหญ้า still ปีเป็นครั้ง can. สุดท้าย We could do that for you, Master. เราทำให้ไหมอาจารย์ No need. ไม่เป็นไรหรอ I've grown ฉันเลี้ยง attached ดูดอกไม้พวก to นี้ these จนผูก flowers. พันไปหมดแล้ว And this is my last chance ก็เลยอยาก to จะบอก say พวกมัน goodbye. สักหน่อยว่าถึงวันพรุ่ง Come นี้ tomorrow. แต่ว่าพรุ่งนี้จะคงต้องรบ I'll กวน be happy to entrust kun their sa care lao. to you. Hmm? I would imagine Sheriff แม้ว่าเรื่อง Sham ของ is คุณ here for ใน a อำเภ more อน่าจะยังไม่ด่วนกันหรือเปล่าล่ะ reason. The night watch. You mentioned earlier แล้ว that ที่ we บอก still ว่า need to confirm บอก our ไว้ก่อน plans. นี้จะมายืนยันมาเห็นการเวียนยานสินะ That's right. I've stationed some of my men ฉันได้ around กำ the ลัง surrounding ก area, ระจายกำลัง but คนไว้ we still don't have anyone Tadi wala. standing guard next to เพราะแต่ Sylvain's ห้อง room. ข้างๆของโซเวียตนี่ยังว่างอยู่หรือเปล่า ห้องของลูเซียนสินะ Exactly. ใช่แล้ว After some หลังจาก discussion, ที่พวก we เราปรึก concluded ษา that กัน Sylvain และ has the คิด highest ว่า risk คน of being ที่ attacked next. ถูกจู่โจมเป็นค You're น the most skilled fighter here, ต่อ traveler. ไปน่าจะเป็นโซเวียตหนึ่งในบรรดาคนที่อยู่ที่นี่ทักษะของข้าราน่าจะดีสุดแล้ว And Emily's expertise is sure to come in handy in a ยัง pinch. ความรู้ของวิลลี่ก็ That's สามารถ why I ป้องกัน want you เหตุ two ที่ไม่คาดฝัน stationed next ขึ้น to ได้ Sylvain's room. ก็เลยอยากจะเชิญพวกคุณ are you up ไป for เฝ้า it? ดูที่ห้องข้างๆด้วยกันไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะเอมิลี่ล่ะ Sounds perfectly reasonable. ถ้าดูสูง I'll be ดี glad to นะ have your help tonight, traveler. โอเคเดี๋ยวผมไปตอนนี้สักครู่นะครับ
Hal loves being antagonistic. Just ignore him when he's mouthing off. Don't let him get under your skin. Can you... I dare you to release me and say that to my face! Here's how I allocate my energy on a job. 70% goes to investigating, 10% to making a final decision, and the remainder for execution. I'm not the friend to come to for words of comfort or encouragement. But when it comes to weighing the costs of your actions, ask away. Okay. ไปพักหนึ่งเดี๋ยวนะ Here's how I allocate my energy on a job. ไม่รู้ว่าเรื่องมันเดินแบบเนิบๆฝั่งนะผมรู้สึก Just one problem after มึน another. ๆนิดหน่อยนะตอนนี้เนื่องจากเหนื่อยด้วยแหละนะฮะเดี๋ยวผมไม่นี่เลยกันนะผมจะรีบเล่นนะอาจจะไม่ได้ลงเดินหรอกลึกขนาดนั้นนะครับเพราะตอนนี้ก็คือผมรู้สึกแล้วว่าตอนนี้เริ่มจะไปไม่ไหวแล้ว มันเพลียนะในห้องของลิซินอยู่นาน Not a peep. เด็กจังทำไมไม่ทำซะหน่อยดีล่ะจะบอกว่าเขาล้มเลิกแผนการไปแล้วก็ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ Guess we'll have to ก็ keep เราต่อไป at ก่อน it. แล้วกันเนาะไปอีกนานความมืดก็เริ่มผ่านเข้ามา Still nothing ไม่มีความผิดปก unusual. ติอะไรเลยอ่ะ Hyman took เมื่อ a กี้ peek ก็แอบมองอยู่ into ตรง the ช่อง room ประ next ตู door, ผม so เห็นเอง Link's ก็นอนหลับ already ไปแล้วนะ sleeping.
พวกในอำเภอเองก็ไม่ส่งสัญญาณเตือนอะไรเลย Perhaps Kiria's true Well, motive was Kiria, simply forcing kasi- Sylvain to confess his crimes. ไม่ให้เราเวียนสารภาพความผิดกับพวกเราเหรอ No, that ไม่ใช่หรอก can't be right. เพราะเขาก็อยากให้โซเวียน All รับ he โทษต่อไป wanted นั่นแห was ละ for Sylvain to be convicted for his true crimes. ไม่งั้น He could have tipped off the เขา Marisha คง Say สารภาพ Phantom years กับ ago. เผยร่างเราไปแล้วอีกอย่างเขาต้องจัดดูเซียไปแล้วนี่ There must be something ต้อ we're งมีเรื่อง missing. อะไรที่พวกเรามองข้ามแน่ๆและเป็นเรื่องสำคัญบางอย่างนะ Maybe we just need to ถ้า calm เห็น down ชา a ไทยเครียด little. สักแก้วไหมถ้าสมุนไพรก่อนนี้อร่อยมาก That นะ herbal blend from earlier was pretty tasty. เราจะถึงนาทีไม่ได้นะ You're right. จริงด้วย Maybe we can งั้น look เรา for เปลี่ย a น different distraction แผน then, ใน like, เราเปลี่ยนอะไรนะ looking at the ไปให้ความสน flowers. ใจอย่างอื่นไหมอย่างเช่นดูดอกไม้กัน Oh, there's a glaze lily เนี่ย here. แกสเซอ Probably รี่ใช่ didn't เหรอ notice it ตอนที่ earlier. มาช่วงกลางวันนี้ไม่ได้สังเกตเลยอะเพราะว่ามันไม่ได้มาในกลางวันไง Flowers, ดอกแกส glaze เซอรี่ lilies, สัญ incense. ญาณ Oh no! Sylvain's room! ไป Quick! ดังข้างก่อน Wait, what? ฮะบุกเข้าไปเห็นสวีมาตีก็หมดสติไปนานแล้วอ้าวว่าแล้วไอ้กำยานนั้นอ่ะ Hey, did you hear? เดี๋ยวหรือเปล่า Someone was นี่คือ attacked มี again คน last night. เกิดมีเมื่อคืนมีคนเกิดเรื่องขึ้นอีกแล้ว It was the older of the Marja Japan- brothers, right? พี่ชายหนอกนักธุรกิจนั้นใช่ไหม Yeah, I think his name She's was Sylvain, Sylvain. Poor Ay, anak, guy's bakit lang? murdered in cold blood. First it was Mr. วัน Edgar, ก่อนนี่ then คุณ that เอ็ด merchant การ์ named Lucy, and เมื่อวาน now เป็นนักธุรกิจ this. ที่ชื่อว่าลูเซียน Listen up, everyone. This is an active ข้าง crime ใน scene. กำลังปฏิบัติหน้าที่ Please, กันอ no ยู่ loitering. ได้โปรดอย่ามารวมตัวกันที่นี่ It's been 3 days and ต they อน haven't แล้ even ว caught ไม่ a มีแม้แต่ glimpse เงา of ขอ the งคนร้าย guy. เลย What is มันเรื่องอะไรกัน going เนี่ย on? เนี่ย Do you think it could be the work of an หรือว่า evil spirit? ใช่วิญญาณคนร้ายออกมาหลอกหลอนหรือเปล่า I mean, how do you get away with something ถ้า like จะ that with ฉัน so อ่ะ many ไม่ใช่ people ถ้าไม่ watching? ใช่วิญญาณร้ายก็ต้องมีคนลงมือทั้งที่มีคนจับจ้องอยู่อย่างไรไงกันล่ะ Keep it moving, everyone. ขออย่า No มีครั้ loitering. งขอร่วมมืออย่ามารวมตัวกันที่นี่ ตายหมดเลยนี่เกิดเอ็ดการ์คนเดียว I suppose ดูเหมือนว่าคน I'm ต่อไป next. คงจะเป็นฉันแล้วสินะ You don't know that. ยังไม่ได้หร Kiria อก already attacked you บางที once, Kiria and you จะคิด survived. ว่าโทษของ Perhaps คุณยังไม่ he ถึง doesn't ตาย consider your งั้น crime วัน to be ก่อน worthy เขา of เลยไม่ death. ลงมือถึงตายไงล่ะ You were the only เพราะวัน reason ก่อนเธอ I ไม่อยู่ managed ด้ว to ยและ survive, ไม่รอด Emily. แล้วพอพูดเรื่องนี้ ฉันก็เลยข never อบคุณ did เธอไป thank เลย you for เนี่ย that. Even if I wasn't there, I see you. Tainari was also in the แต่ vicinity. ถ้า He ตอน would นั้ have น been able เจ to มาริ help. ก็ยังอยู่ในท่าเรือคงมีทางรอดแน่ Is that so? ๆนั่นเหรอ I suppose ฉัน I'm นี่โชค a ดีจ very ริง fortunate ๆเลย person นะ then. I have exceptional เป็นนัก students เรียนที่โดดเด่นมีเพื่อนที่ห่วงใย and the และ respect มี of สิ่งที่ my ไม่เลวอี peers. กด้วย If it is ต่อให้ indeed ตายก็คงไม่ my เสีย time ดาย to go, แล้วล่ะ then but Kyria แต่ตอนนี้ has คิวยากลับ nothing. ไม่เหลืออะไรเลย Yelena is gone. ไม่เหลือทั้งเยเลนา Now ไม่เหลือศั his ตรู enemies are too. It really makes ต้อง you ให้มีชีวิต wonder ต่อไป if there's แล้วจะ even มี a ความหมาย reason อะไรอีกล่ะ to keep on living. If you really want an answer, ไม่ I ต้องรอ suppose ให้ you'll เรา have to จับ ask ตัว Kiria คีย่า himself ให้ได้ก่อน once we finally catch him. แล้วค่อยถามตัวเองอีกทีก็แล้วกัน Ah, well, I hope it all goes well. อยากจะราบรื่นดีนะ Emily, there's เอ something มิลี่ else ฉันมีเรื่อง I'd อยากจะ like ขอร้อง to เธอ ask สัก of หน่อย you. เรื่อง With ใหญ่ขนาดนี้ everything ฉันคง that's จะเป็นผู้การ happened, ดอกไม้ไม่ได้ holding แล้ว the ล่ะ exhibition is but แต่ดอก so ไม้ที่เก็บไว้ many flowers were transported here for the show. ที่เก็บไว้ได้จากที่ Some บ้าน of เธอ them thousands of miles สุกส่งมา away ไกล from นับ their หมื่นลี้ homeland. และพันลี้ I can't let them wither away with no one to care for ไม่ them. ได้หรอก Whether Kyria gets to me first or I'm sent back to Fontaine to stand trial, ก็คงจะ I ถูก won't ส่ง be กลับไปเข้า around รับพิจารณา to คดี look ที่วัน after เพ็ญ them. แล้วล่ะไม่ว่ายังไงผ
คงดูแลพวกมันไม่ได้ I know it's a lot แม้ to ว่ามัน ask, จะไม่ใช่งานยุ่งยาก but could I ไม่ใช่ว่างาน entrust ยุ่งยาก them แต่ to your ให้ขอ care? ฝากพวกมันทั้งหมดไว้กับเธอได้ไหม Of course, Master. ไม่เลยอาจารย์ Really? จริงเหรอ Oh, I'm glad to hear ก็ it. ดีเลย Now I ทีนี้ฉันก็ truly จะได้จาก have ไปอย่าง nothing ส to บายใจ worry แล้ว about. ล่ะ Sheriff Sham still has some questions for แม่ me, เธอ so ยังมีเรื่องอยากจะถาม I've ฉัน gotta หลายอย่าง go. ฉันต้องขอตัวก่อนนะ Go ahead. เออ Best ไปเถอะ not to keep him เพราะนั่นใจ waiting. ร้อนมาก He can be เดี๋ยวขอ quite รอนาน impatient. I'm sorry, Master. รับนะอาจารย์ ฮะทำไม อ๋อ น้ำหอมใช่ไหม อ๋อ มันเอามาวางเหรอไม่ได้ถอยมาทั้งคืนแต่ว่าแผนของมิลลี่จะไปใจได้ดีนะ Oh, but อุ๊ย Holly เหมือน still คนได้ looks จะ quite ไม่สบายใจ worried. อยู่อ่ะ Let's go Look at her. capture her. รับเป็นตัวเราคนเดียวนะครับผม Emily still isn't back. เฮ้ยนี่ไม่กลับ Hope she มาล่ะ didn't run into ไม่ any ได้เกิดเรื่อง trouble. อะไรขึ้นหรอกใช่ไหมดูจากการระมัดระวังตัวของเธอแล้ว ฉันเชื่อว่าเธอน่าจะจัดการ Yeah, ได้ that's true. ก็ไปก็ใช่ล่ะ Traveler, I had my men start ฉัน spreading the ได้ให้คน information you ไปสร้างกระ requested. แสอย่างที่คุณบ The อก crowd is แล้ว gone now too, คนที่อยู่ข้างนอกเอง but ก็ I แย have ก to ย้ายกันหมดแล้วล่ะ admit, I'm not really sure what's going on. แต่นี่เป็นเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย After listening to เมื่อ Emily's พานเพิ่ง plan, ฟังแผ I นของ started มิลลี่ getting เต็ม materials วัสดุ together and มา arranging personnel. จัดการกำลังคน Barely ฉัน had ก็ a second วุ่น spare จน last ปวด night. หัวอยู่แล้วนะ To be honest, ขอตาม I'm ตร still ง not sure ฉัน how the ยังไม่ crime เข้า was ใจ committed เลย that ว่า night. คนร้ายก่อเหตุอาชญากรรมในกลางคืนได้ไงจะให้พูดอันที่จริงแล้วมันง่ายมากเลยล่ะ The key clue was right in front of us. ง่ายเพราะว่าเบาะแสสำคัญอยู่ตรงหน้าเราแล้วรู้สึกว่าเธอจะรอเราพูดไปยืนที่มันนานแล้วนะ Let's go. ฉันจะใช้ชี้จุดที่คนร้ายซ่อนออกุสไว้เดี๋ยวนี้ล่ะ ชี้จุดที่ออกุสอยู่เห็นกำยานค่อยๆช่วยเอาไก่สงบรู้สึกขนจังวิธีตรวจสอบมันเมื่อคืนแล้วพบว่าสิ่งที่ไหม้อยู่นั้นก็คือสปิริตกลัว Wasn't this incense เรื่องที่กำ originally ยาน in นี้ Lucian's ถูกวาง room? ไว้ในห้องของ It ลู must เซียน have ไม่ been ใช่เหรอ moved here มันถึง before จะมีที่ nightfall เสมอ yesterday. คำวานนี่เป็นดอกไม้จากทั่วมุมโลกเห็นน้อยในเกมคนมากดอกกิฟต์นี่ที่สั่นไหวยังไม่ผีบาน แต่เราขอบกีบที่เป็นวงๆนั้นดูเหมือนจะเหนียวมาก This is it. อันนี้ไงล่ะ Glazed lily, huh? เกส I ลี่ think I've heard of it ฉัน before. เคยได้ยินว่าเป็นดอก It's a ไม้ช flower นิดหนึ่ง from ที่มา Lille, จากวิ right? เย่นะ Well, did you know คุณรู้ it ไหม only blooms ต้ at นไม้ใน night? ตอนกลางคืนแล้วมันผมเป็นกลางวันนะ Emily, you're back. ไม่ได้กลับมาแล้วเหรออยากรู้ดีไหม Exactly as expected. อย่างที่คิดเอาไว้นี่ล่ะ A flower that only ตอนกลา blooms ง at คืน night. พบตอนกลางวัน Like the Neelat เหมือนนิโร Pala พา lotus. ลาของเหมือนดอกนิโรพาโลตัสของซูเมรุหรืองั้นเหรอ Exactly. ใช่นั้นแหละ Although แต่ the ว่าในช่วง Neelat ว่างหลั Pala งจากที่ lotus ดอกนิ wouldn't be a good โรพา substitute โล in this ตัสถูก scenario. มันกว้างเกินไป When it's closed, the Then maybe gaps not between the between these petals are lines. too large. That's why Kyria เพราะ chose งั้น the คิวยาก glaze เลยตั้ง lily ใจด้วย as กับ his เทคนิค mechanism. พวกการตัดของ He เขา would start by ในการ preparing เอา an อ goose อ sample. กุสพาไว้ด้านนอกของกลีบดอกไม้ If applied to the outside, เอาไว้ข้างน you อก would still be able ต่ to อ smell ให้ a เป็นก goose ลางวัน even ก็ in ได้ the กลิ่นของ daytime. ออกุสนี่นะเราฉันเรากลีบดอกไม้ There's a sticky substance on the edge of the flower petals. วัสดุที่ It's ฉันคุ้นเคยมาก one I recognize. ติดเข้าไปในกระถาง If poured into the flower pot, the liquid would seep into the นี้ก็ soil. น่าจะไม่ That might prevent the substance from taking effect. ที่เป็นหนึ่งเอาไว้ If you stick the petals together with slime condensate,
Then, in the daytime, the glazed lily would act ให้ almost ซ like อง a คอนเด hidden นเซต container. เพื่อเปลี่ยนดอกเกสลิลลี่เป็นภาชนะขนาดเล็กเพื่อกั้นอากาศเข้าไปทางกลางวันต่อ That's right. ใช่ He แล้วล่ะ applied a diluted เราใช้ form of ราม slime คอนเดนเซต condensate to the petals เพื่อ to stick ติด them กลีบ together ดอกไม้เข้า and ด้วยกัน enclosed แล้ว a ก็ปิดผ sample นึก of a ออกกูส goose ตัวไว้ใน in ด the อกไม้ center. That way, the goose เรื่อ would งนี้ remain ก็กูส trapped จะไม่หลัง inside เหว during อ the ยากช่วงว่าง daytime, ระหว่างกินต่อไป unable กลา to งวัน seep แล้วก็ between จะ the ไม่มีใคร petals รู้ and ว่าแอบ evaporate วาง into ยา the พิษ air. เอาไว้ก่อนแล้ว However, ในตอนก the ลางคืน diluted slime คอนเดนเซต condensate ของ wouldn't คอน be เดนเซตจะ viscous ไม่สามารถ enough จุดความปิด to บังของ prevent the เกสลิล petals ลี่ of ได้ the glazed เพ lily ราะงั้น from opening at night. ออกกู So ส by ที่ซ่อนอยู่ในนั้น nightfall, ก็ถูก the เหยื่อจุด flower ตรง would เข้าไป bloom, thereby forcing the target to inhale the goose trap. And Kyria could execute his คือยักษ์ไม่ revenge จำเป็นต้อ without งฆ่า having ไป to เลี้ยง step กลาง foot คืน inside the room แต่ during ก็ the สามารถ night. ทำการล้างแค้นเขาได้สำเร็จใช่ไหม By the next morning, the sample of a เมื่อ goose คืน would ผ่าน have nearly เมื่อคื fully น evaporated. เมื่อคืน The glazed ห lily นึ่ง would ผ่าน have ไป already closed its เอา petals, กู and สที่ any หายแล้วจะ lingering จางไป odor would ก be ลิ่นที่ตลงเหลือ concealed อยู่ by the กับ fragrance of the other flowers in กลิ่ the นที่ room. หลงเหลืออยู่แล้วตัวกบไปได้กลิ่นหอมของดอกไม้ที่อยู่ในห้องแล้วเกสลิลลี่ก็ถูกหุบไปอีกครั้งแค่ผมกับแค่นี้แผนการของเขาก็เป็นอย่างนี้ไง Wait a second. You're telling me this version of a goose is so toxic, ถ้าเป็นแบบ inhaling the หมาย minute ความ amount ว่า trapped ความ inside ที่ a flower is ทำให้ enough to ขอ kill a กูส grown มันรุนแรง man? ถึงขั้นว่าแค่นิดเดียวก็ตายแล้วไม่ใช่เหรอ And how did Edgar even survive เมื่อวัน ingesting ก่อน a เด็ whole ดก็เดิน bottle ไว้ of ทั้งข stuff? วดเรื่องมีชีวิตกลับไปได้อีกล่ะ That's because a goose เพ is ราะว่าความ just เป็น as พิษของออ dangerous กุส now ยัง as it was all เหมือน those เดิม years ไม่เปลี่ยน ago. ยังไงล่ะ The level of แล้วสิ่งที่ทำเป็น toxicity ยังไง has ตอน never ที่ยังเป็นเหมือน changed. เดิม Only a small มีผลกระท subset บ of ร้าย people แรง are เท่ากับ truly at risk. แค่คนส่วนน้อยเท่านั้น Ah, you mean people who are คนที่ได้ sensitive รับ to ผลกระทบ elemental จากพลัง energy. งานธาตุแรงง่ายสินะ So it's just some ก็อย่า sort บอก of นะว่า happy จะเป็น coincidence ลู that เซียน Sylvain กับ and เป็นคน Lucien ที่ are แพ้ allergic อ to อก the กูสกัน stuff? ทั้งคู่พอดี That can't be right. ใช่หรอก They were เพราะเลย involved พว in ก the เขาไอ้ที่ operation เขา all พูด those จะแพ้ years จะแพ้ ago. จริงๆก็รู้ตั้ If งแต่ the 10 stuff ปี gave ก่อน them a แล้ว bad สิ reaction, they would have known from the. I wouldn't use the ก็ได้ word ไม่ใช่ก็คือ allergic ไม่ใช่แค่การแพ้ necessarily. เพื่อการ It's ให้ more ต่อ like ความรู้ they're สึกนะ susceptible to its แต่ว่า effects. ใน But ตอน that นี้ distinction ไม่ isn't สำคัญ important right now. You can think of it this way. ก็เข้าใจแบ It's บ not นี้ that ก็ได้ว่า Sylvain and Lucien are แค่ใช้ innately วิธีการ sensitive บาง to อย่าง elemental เพื่อให้ energy, พว but ก that เขามีร่าง Kyria กายที่รับ found a ผล way กระท to บจากพลัง ensure that ธา they ตุ would be. ให้หญิงให้ได้โดยไม่รู้ตัวเลยเป็นประการ In Fontaine, I experienced how drinking primordial seawater made me more attuned with the element of ได้ hydro. But ต้องหาระเหยชนิดต่างๆนานา all kinds of essential oils commonly found in alchemical products can temporarily increase elemental affinity. อ่าฮะ But it would be difficult to force someone to use them without knowing it. กำยานในห้อง The incense I smelled earlier ตอน seemed นี้ได้กลิ่นกำยาน familiar. ที่รู้สึกนิดหน่อยตอนแรกๆ Thinking รู้ back สึก on เหมือน it, เป็นเครดิต I'm almost certain it was the scent of spirit borneal. In Sumeru, ไม่ใช่การบางคนจะรู้ scholars ทำจะไม่ use ใช่กำยาน spirit นี้สำหรับ borneal เป็น to คน aid ในป่า meditation ก็ and จะต้อง stimulate their รับรู้ connection ถึ to ง the พลังที่ Dendro มันศึก Archon. ษา Alchemically produced เมื่อ essential มันมีชิ้น oils, ที่เป็น the primordialที่ผลิต seawater that caused ผ่าน unrest การ in เล่นแร่แร่ธา Fontaine ตุในนา not ที too ประการ long ที่ทำ ago. ให้เกิดความ All of กระห those น are ในพันธุ์ก่อนหน้า substances that นี้ can heighten your และมีผล sensitivity ที่ to การ elemental เพิ่ม energy. ความรู้ในทางพลังงานธาตุละและก็สิ่งที่คือย่าได้ใช้ก็คือเทรบรูโน That stuff gave us a lot of trouble when we เนี่ยมา first ถึง came ที่ to สมัยรู้ Sumeru. ต้องทรมานกับมันไม่น้อยเลยล่ะ Ah, yes. I สมั definitely ยก็ remember จำได้ that. ขึ้นใจเหมือนกัน In Sumeru, it's not uncommon to use มันมีกำ incense ยานในห้องไม่ใช่เรื่อ indoors, งแปลก so its เป็นไม่ presence รู้ wouldn't arouse suspicion. และคง The ไม่ใช่ flowers สิ่ in ง the ที่ทำ room ตัวเอง could ได้ also สำหรับ serve กลิ่ to นดอก mask ไม้ the ในห้อง scent. ยังสามารถเพิ่มการกลบกลิ่นอื่นไปได้ด้วย Flowers are pretty important to this plan, ใช้ huh? ประโยชน์จากดอกไม้แล้ว Glazed สินะ lily is native to โดยแก Liwa. ติลลี่ของ It ลิ would be เก้ปรากฏ completely ขึ้น natural to ใน have one here in ตัวใน Sumeru รู if ป it อย่าง weren't เป็น for ธ the รรมชาติ exhibition. แล้วใช้โอกา What ส a coincidence. นี้ในตอนที่จัดเทศกาลดอกไม้พอดีด้วย Actually, it's ไม่ not หร a อกมัน coincidence ไม่ at ใช่เพราะ all. ความบังเอิญเลยหรอกนะเทศกาลดอกไม้และโรงแรมเป็นตาที่วางไว้อย่างพิธีพิธันแล้ว No wonder he was willing to pay a น่า small เขาถึงก fortune ล้า to ใช้ rent เงิน out ตั้ the งใจขนาดใน hotel. การเช่าโรงแรม He probably used the mora ได้ you ข later นาดนั้น left ก็ him, น่าจะเป็น don't เงิ you นที่ think? น่าทิ้ง
ไว้นั่นสิ That money was supposed จะ to ได้ set ขอ him ได้ชีวิ free. ตอย่างอิสระ But in the end, it was just a tool for his revenge. สุดท้ายก็กลับเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นไปซะได้ There's a saying among forensic doctors in แต่เรานิ Fontaine. ติเวชของปันเทียน Every เนี่ยมันจะ step พูด you take ว่า leaves ทุ a กคน mark. ที่เดินผ่านทิ้งร่องรอยเอาไว้เสมอ But up until this point, แม้ตอน we นี้เรายัง haven't ไม่ been สามารถ able พบ to ร่องรอยของ detect คิว any ย่า trace ได้ of Kiria's activities. ไม่ใช่ That's เพราะว่า not เขา because he was เข้ามา coming แล้ว and กลับ going ไปอย่างร่อง undetected, รอย or because he's แต่ some ก็ kind ไม่ of ใช่เพราะ evil เขาใช้ spirit. วิญญาณชั่วร้ายหลอกอะไรนั่นหรอก
but because he's been แต่ว่าเขาอะ disguised as ปลอมตัว someone เป็นอีก else คนห this นึ่งมาตลอด entire time. เอ็ดการ์ Creating such an intricate mechanism out of a glaze lily, ไป setting up the spirit borneal, and it all points ๆ to วันนี้มี one แต่ผู้เชี่ยวชาญ person, ที่รับผิดชอบทุกอย่างเลย the expert in charge of the entire. The more is spent to rent มัน out จะ the เป็นว่าฝัน hotel, ที่ใช้ช่องโรงแร the ม way the ที่ Auguste ปลูก flower ไม้ was ออกุส cultivated, ยังมีวิธี the การ method you. It ปกปิด all ที่มากกว่าอื่น points อีก to one มีแค่ person. น้องใช้ผู้สืบทอดมรดกของ The เยเลนา boy เท่า who นั้นที่จะ inherited ทำได้ Elena. ตัวละครที่แท้จริง Kyria and ย่า Edgar ก็คือเอ็ดการ์ are สินะ one and the same. I can't. The more is spent to rent it all. But อืม Kirya was only in his ย่า teens เป็น back ปีนะคุณ then. จะ He wouldn't even be 10 40 years old ตอน by นี้เขา now. ได้อายุไม่ถึง10 ปีด้วยซ้ำ40 ปีด้วยซ้ำ Edgar's lived here for เอ็ด so การ์ใส่ many ที่นี่ years. มาหลายปี Even if he เขา changed จะ his ปลอมตัว appearance, going that long เป็ without น giving ไปได้ anything ที่เขาจะ away, ไม่เปิดเผย it ตัว would ตน be อย่างนี้นะ Bad news, Sheriff. Yeah, Mr. yeah. Edgar was attacked. คุณเอ็ดการ์ถูกรอบโจมตี what? อะไรนะ A dark shadow-like เมื่อ figure กี้ just จู่ ran ๆ out of ดาว his ก็กระโดด room. ออกจาก It was ห้ giving อง off ของ a เขา really มัน ominous มีกลิ่น aura. เหม็นเขาคุ้มข้างตัวแล้วล่ะ But before we could แต่ even react, เราได้ส the ติกลับ figure up มา and เรา disappeared ก็ like หาย some ไป sort อย่าง of เร็ว ghost or something. ผี By the time we got a เรา look เข้าไป inside the ใกล้ๆใน room, ห้อง Mr. Edgar มัน was ก็หายตัวไป gone. แล้ว Do you think Kyria kidnapped him? แต่ว่าคิวย่าจะจับตัวคุณเอ็ดการ์ไป I need you to think very carefully about this. Are you ลองคิด certain ดู that ดีๆสิ figure ว่า wasn't มัน Edgar ใช่เอ็ด himself? การ์หรือเปล่า I mean, Mr. Edgar was so ขนาด frail. นั้นจะขึ้นมา I เร็ว don't ๆ see ข how นาด he นั้น could ยัง have ไงล่ะ moved that fast. It would seem Master decided to tap into an ill-advised source of power. What? ฮะ That's so ถ้าแก dangerous เขาได้ with ตอ the นนี้คง condition จะ he's ไม่ in. ผมไม่ได้คิดสั้นหรอกไปไหม But why? นี่ Why would he ได้ do สำเร็จแล้วสิ that? นะ He's already. No. If Yeah. his aim was to Oh my target God, yeah, everyone yeah, who had a hand คือ in ทุกคนที่ Yelena's ทำให้ death, ซีเรน่าตาย If he left Sylvain alive เมื่อวาน yesterday, เขาจงใจจะเก็บ not เซ out อ of ร์ a เวียนไว้ desire to see him ไม่ใช่เพราะ suffer, ให้ความเจ็บ but to ช้ำ confirm แต่เพราะ the ความที่ truth เขาต้อง about การ why จะยืนยันความ Yelena จริง chose เรื่ to องที่พี่สาวเขา die, ต้องตายจากปากของเซอร์นั่นเอง then there's Then still probably can one get him target off. left. ก็เลยเป็นให้คนเดียวเท่านั้น ก็คือปิดฉากตัวเองใช่ไหม The shadow-like figure ran in the direction of the ดามิ elevator, กับเรา and my partner immediately chased ใจ after ร้อน them. ก็เลยวิ่ง We should hurry before they're forced to เรา confront วิ่ง each ให้ other. นะเราวิ่งกันไปเถอะ where in the world ทำไม did กิ he นพื้น go? ฐานนะ Let's ให้ ask ไป the ทางไหน merchants อ่ะ nearby. เอาแค่นี้กันดีกว่า Ghost! Bitch. It's a ghost! It's all right. ใจเย็น Please นะ calm หายใจ down เข้าลึก and take a ๆที่ deep บอกไว้หน่อย breath. แล้วว่าพวกคุณเห็นอะไรบ้าง I saw เมื่อกี้ a black เป็นเงาดำ shadow. พอไปทางไหน It ran. How could โอ้จะแปลกแบบนี้ something นะ like that มัน happen มี in ระเบิดสิ่ง broad เดียวอะไรอย่างนี้ได้ daylight? ล่ะปอบาลิง This is terrifying. What was that thing? โคตรว่าแสบตี This is terrifying. Everyone hold hands. This is terrifying. โอ้ยังย้ No, don't come any closer. ำไม่ใช่ตรงนั้นรู้เรื่องปะเนี่ย If we go any ถ้าเกิด further, เราไป we'll ใกล้ be อัน out นี้ of port เราเรา almost. มาไปนี่ There'll be hardly มัน any ไม่เห็น land จริง this เลยตรงนี้ year. It's all right. No, I no, can no. detect Don't a you faint think whiff of it's the scent from here. ตอนแรกจะเพิ่ง I ผ่าน would ตรงนี้ say ไป he ไม่นาน passed by this location not too long. It's this way. Please นี่แหละ follow ไปกัน me.
ไม่ขึ้นเอาอย่างนี้ใกล้แล้วนี่เขาดันเจี้ยนอย่างเงี้ย The scent is getting stronger. เดี๋ยว This must be the ตรง place. นี้แหละทีมนี้เลยเพิ่ม Emilie เข้าไปด้วย แรงกว่าเดิมแน่นอนโอเคมาพอเล่นในปูอย่างเงี้ยมันแบบตื่นหน่อยโอ้ถ้าแบบเดินหลอกอย่างเงี้ยเพียวๆผมตาย มันไม่กระชุ่มกระชวยเลยอะไรนะ Oh! Oh, Oz! อ๋อออส Are you alright? ไม่ได้ใช่ไหม Were you attacked? ถูกใครรอบดนตรีหรือเปล่า No. เปล่า No, I'm จะ all ฉันไม่ right. เป็นไร I was just chasing Okay, after that tama, figure, tama. and then แต่นั่น all ที of ดี a sudden, ก็รู้สึก I didn't ไม่ feel สบาย so ขึ้นมา hot. Let me take a look. น่าขอดูหน่อยนะ The air definitely นี่ feels กันที่ไม่ได้หนัก heavy. มากเลยอะ It ทำไม smells จะหอม nice, มาก but แต่กับ for เสร็จ some จะไม่ออก reason, ซะเองงั้นนะ it's hard to breathe. This รู้สึก feeling, แบบนี้มัน I've encountered ไม่ it เคยเจอ before. มาก่อนนะ Everything looks all right. แต่ว่านี่จะไม่ใช่ It อะไร was มาก probably just the stress of the chase, มากไปหน่ combined อย with the impact บวก of กับ the สภาพที่ environment. ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว A bit of rest would do you ไม่ได้ some อย่างนั้นแหละ good. นะ I can't rest. Mr. Edgar is ไม่ได้ still อยู่ in ใน there. นั่นที่แท้โอ้ He taught my sister how ต้อ to ง make เคยสอนน้อง perfume. สาวของฉันปรุงน้ำหอม He's a good คนดี man. แบบนี้จะบัดไต I น้ำ can't มือ just ของคุณ abandon ย่า him ได้ to ไง die อะ by Curia's hand. Oz, you need to calm down and โอ้ listen to นาย me. ใจเย็น Edgar is แล้ว the ก็ one ฟัง we're ฉันพูด after. กันนะ He เอ็ and ดการ์ Kyria ก็ are คือ the same เกียร์ย่าที่ person. พวกเราตามจับอยู่นั่นแหละ But จะ how is เป็นได้ยัง that ไง possible? I thought you said Well, Kyria was in his ไม่ใช่ 30s. คือเป็นชายหนุ่มที่อายุ30 กว่าไม่ใช่เหรอ Mr. Edgar is 70 ตอนนี้ something. คุณเอ็ดการ์อายุ70 กว่าแล้ว Changing นี่ her appearance to ต่อ look ให้เขาจะห decades อมตัว older. ก็ไม่น่าจะแกล้งตัวเอง That ว่า doesn't แก seem ขนาดนั้นได้ possible. นี่ That's precisely why เพราะ he had to ว่า resort to วิธีการ extraordinary วิเศษ measures นี้ to ทำให้ age ตัวเอง himself. เก่งขึ้นยังไงล่ะเรียกมาร Kyria used a delusion to bring back the accused flower, corroding his body in the ทำให้สูญ process, เสียอายุของ just ตัวเอง like ไป his older เหมือน sister. กับพี่สาวของเขา No, he couldn't เป็น have. ไปไม่ได้ Mr. Edgar has คุณ been เอ็ in ดการ์ port อาศัย all อยู่ใน those ทะ for เลฟอร์มา years. ตั้งนานแล้ว If someone ถ้ามี started ใครคิดจะปลอม impersonating him ตัว all เป็ of น a เขา sudden, we would have เราก็ต้อง noticed. เห็นจุดบกพร่องนี้บ้างสิ And what if the ถ้าเกิด impersonation ความตัว started นี้มันเริ่มตั้งแต่เมื่อ before 10 ปี he ก่อน ever set foot in 10 กว่า Sumeru? ปีก่อนแล้วล่ะ I. นี่มัน I've yet to confirm it, but I Well, suspect Kyria killed the นี่ real มันเป็น Edgar แค่ in การคาดเดา Fontaine not long แต่ฉัน after สง his สัยว่าเอ็ด release การ์ from นะคุณ prison. น้ำหอมตัวจริงน่าจะถูกคือย่าฆ่าตายไปนานแล้วหลังจากได้รับการปลอมตัวจากปุ๊กที่ฟันเทนได้ไม่นานอ่ะโอ้ While Edgar was ช่วงหลายปี incarcerated, ที่ Kyria เอ็ดการ์อยู่ started ในคุ making ก preparations ย่า to ได้เตรียม replace การ him, วางแผนสมรอย including forcefully ของร่าง aging กา his ย body, ที่แก่ชรา studying ความรู้เรื่อง perfumery, การบนน้ำหอ and ม planning แล้ว the ก็แผน real การใน Edgar's ภายหลัง demise. The new Edgar แก้ then ตอนนั้น decided น่ะ to ฉันก็อ้าง relocate ว่า to Sumeru, อยากลืมเรื่องราวในอดีต seemingly out แล้ว of ก็ an เดินจาก innocuous ไป desire to let go of เดิ the น past. ทางไกล He ไป even จาก left perfume making ไป in สุเมรุ favor of น่ะ mentoring students. ในขณะที่ But เขา these หยุดคุณน้ำหอม decisions อยู่ were หัน all มา for a ทำงาน specific แต่ purpose, นี่ the need to ทำงาน distance สอนแท himself น from เพราะ anyone นี้ who ก็ไม่ might หลีกเลี่ย see งไม่ให้ through the ทุกคนเคย facade. รู้จับได้And Sumeru fit แต่ the สมัย bill นี้ไม่ to มี a ใครคุ้น T, เคยกับเขา with no one around แค่ to เป็นรูปลั question กษณ์ his ในหนวดแบ็ค identity. เครา All he had to do was แล้วก็ grow ส a วมแว่น beard, ตา don สา a มารถ pair ทำให้ of ผู้คนเชื่อเรา glasses, ว่านี่ make คือ a เอ็ด few การ์ minor alterations to his appearance, and everyone would believe he was exact. As the years went เหลือ by, เราใส่ he 10 ปี removed his สถาน disguise การณ์ออกมา little ทีละ by น้อย little and พัฒนา continued to ทักษะ refine อย่า his ง skills. ต่อเนื่อง It would have been a โดย gradual ไม่มีใคร process, one that รอบ ensured ตัวสั no งเก one ตเห็น around สิ่งป him กติ would เลย notice anything unusual. That explains why เพราะ Sylvain งั้น said he barely ตอนที่ recognized เซอร์เว่น Edgar เจ back อ at the เขา hotel. เขาถึงว่าเขาแก่ขึ้นจนจำไม่ได้สินะ He aged himself decades เขายัง beyond เปลี่ยน his ตัวเองจาก years ชาย just หนุ่ so ม he could accomplish ให้ his กลายเป็นคนแก่ revenge. อ่ะ Is that even ถึง worth มันจะ it? แขนแต่นี้มันจะคุ้มแล้วเหรอ I need to find Mr. เกิด Edgar. เอ็ดการ์ He's not that Oh, kind he of can't person. He even can't lie. be. What you really need is to get out of here and rest. No, ไม่ I can ผม keep ยังทนไหว going. Wait,
This environment is likely being influenced by the delusion. Any discomfort, no matter how slight, should not be treated lightly. แต่เราจะประมาทไม่ได้ I know how to relieve your symptoms, Mr. Ooze. Please come with me and เรา rest. ตอนนี้นะฉันว่าคุณตามฉันออกไปพักผ่อนกันดีกว่า I'm sure Kiria, คิดว่าคิริยะ no, Miss Edgar, wouldn't want any more innocent ไม่อยาก people ให้ implicated เรา in ผู้ all บริสุท this. ธิ์ที่เข้ามาอีกแล้วนะ Kale's right. The traveler and I will take things from here. การสอบหลัง From จา our ก brief นี้ปล่อย exposure ให้ to เป็น a หน้าที่ goose, ของฉัน it กั would บ seem ภา the ระ substance has Alright. little effect on us. หลังจากเราได้สัมผัสกับออกุสมาเล็กน้อยดูเหมือนมันจะไม่เป็นอะไรมากกับเรา This leads me to believe เมื่อ those เรา blessed ดิ with ฉั the น vision หรือผู้ or ที่ใช้ capable พลัง of ธาตุได้ wielding นะ elemental power จะต้าน are ทาน more ผล resistant จะ to ล the ดพลัง effects of ธาตุที่อยู่ปกติ abnormal ได้ดีกว่า elemental energy. ทีนี้ In other จะปลอด words, ภัยกว่านิด this หน่อยนะ environment doesn't pose as much of a อย่างนี้ risk จะปล to อดภัย us. กว่าหน่อยนะ Actually, now that I think about it, this stronghold likely has multiple points of entry. If the target were to escape from a different point of entry, that might allow him to evade capture. ถ้าเป้าหมายหนีออกไปทางตรงนั้นคงตามตัวได้ยากแน่ I hate to trouble you, but we need people to survey the perimeter. ๆต้องรบกวนพวกคุณช่วยค้นหาบริเวณด้านนอกหน่อยได้ไหม อัน Thanks. ขอบคุณนะ Hear that? We're heading ได้ยิน out. นะ There's work to be done. รีบไปแล้ว Oh, head back to Port Ormos and start gathering reinforcements. จะไปเรียกคนจากท่าเรือออสบอสมากันเถอะ Got it. เข้าใจแล้ว Traveler, Emily, Paimon, เอมิลี่ please be careful. เธอต้องรอตัวด้วยนะ For someone whose only purpose in ไม่ใช่ life is เดี๋ยวแก้ revenge, แค้น there is no telling what they'll do when there's no reason to move forward. ว่าเขาจะทำเรื่องอะไรได้บ้าง Don't worry. This isn't the end. Not for us เข้าใจเถอะ or for ไม่ต้องห่วง Kiria. ทั้งพวกเราแล้วก็ตัวคิวยาเอง ไม่มีใครต้องมาจบชีวิตทั้งคู่ที่นี่หรอกไม่อยู่ที่ We're นี่หรอก not going to let a goose kill anyone else. It's ถึงเว time ลา for the ความ mythos ตาย to ที่เกิด fade จาก into ออกุส obscurity. จะต้องจบตรงไปพร้อมกับตำนานของมันแล้วนะนี่เอมิลี่ Commit to memory. เอาติดใจ Monsters. Perhaps they were attracted here by the increased level of elemental energy. เดี๋ยวผิด Extract! Final warning! I've never seen these seeds before. Yeah, maybe not They there. must also have been created with the power of a delusion. It seems to be avoiding us, and there's no other way forward. Perhaps we could try luring it to the edge of the เราไป cliff. ดูหาดูสิเขาคิวมีก่อนอ่า Whoa, look at all the เหรอ ghost อันนี้หลอก flowers. ออกุสงั้นเหรอ There are so many of them. I can't believe a single person did Okay. all this. Must have taken a lot of time. นี่เยอะขนาดนี้เชียวต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันเนี่ยแต่ทุกวันนี้ก็เดียวอีก I fear that statement is ก็ truer ถึง than เว you ลา know, ในการใช้พวก Paimon. ส่วนแล้ว Using a เรื่องที่ต้ delusion องใช้ comes ใน at a การ cost. น่าจะมากกว่า Not นะ just time, but the time. Why แต่ would ว่าที Kiria น่าต้อง need ใช้ this ดอกออ many กุสมากมาย ghost ขนาดนี้จริงๆเลย flowers? เหรอ He only needed a few bottles of a goose to carry out his plan, right? ถ้าคิดจะทำให้แผนของเขาสำเร็จลำพังแค่สร้างออกุสแค่ 2-3 ขวดก็ได้พอแล้วเปล่า Perhaps hatred บางที wasn't นอกจากค the วามเกลียด only ชังแล้ว emotion ก็อาจจะ fueling ยัง his ถูกอารมณ์ไว้ obsession กับ with the อ goose. อกุสด้วยอะอารมณ์อื่นๆเหรอ Not long ago, Honey, he may told me he na- didn't ikaw want all the na- flowers Wala, transported to hinok, Mike. Sumeru Hinok to na wither yan, away in a yes, foreign okay. land. ไปต่างแดนน่ะ
But Kiria betrayed Snezhnaya, abandoned Fontaine, and lived his entire life in Sumeru under the guise of someone else. บ้านเกิดของเขาควรจะไปที่ไหนกันแน่ล่ะ For someone with nowhere to call ไม่ home, ว่าในใจของ perhaps เขา dying คง among จะ a เหนื่ bed อย of เหมือน Agus กับพี่สา flowers ว just like his sister แต่ is การ the ที่ best ตายอยู่ในสวน homecoming he ที่ could ask for. เต็มไปด้วยดอกออกุสต่างหากที่เป็นจุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดอย่างนี้นี่เอง 10 points for agility. You really are a one-trick pony, you know. นี่กระบวนตลอดทางเลย Are you running away? เมตาไหนทุกคน เมตาใหม่ไม่ต้องใช้นะไอ้เครื่องยิงใยของสมิรุอะไม่จำเป็น Justice will prevail! Huh? Everybody stand back! Neutralize! This'll brighten up the place! Huh? I see everything! Drop your weapons! Let's light it up! Hey! Target acquired.ลืม งงทำไมไม่ปั่นเป็นที่ผมที่คอยชมด้วยนะครับ A plant that destroys seeds. ที่ทำงานมันทำได้ Quite the ecological จ marvel. ริง Let's head ๆ back to the place where the seeds first appeared. อ๋อ ไป Are you running away? The scent of flowers is getting stronger. กินหอม We're เราไหม almost at เรื่ the อยๆ end. แล้วจุดหมายทางอยู่ตรงนี้ ไหน The scent of flowers is getting ดอกไม้ stronger. เที่ยวข้นจุดหมายทางน่าจะ Did they ตาม catch มา up เร็วข that นาดนั้น fast?
No, ไปสิ my ฉันอยู่ด้วยนาย strength ว่าเสีย is หน้า just waning. เอา But it doesn't matter. ตัวถึงตรงนี้แล้ว This is far ไม่น่า enough. ขอแล้วล่ะเรียบร้อยซัดเข้าไปเดี๋ยวเอมิลี่จะไปแก้ปวดแดงให้ปะ This is นี่คือ a garden of August เกือบ flowers, งั้นเหรอ but ไม่ it's ใช่ not mine. ของฉัน It's the one that was set on fire all those years ago in ไฟไหม้ Fontaine. ที่ฟอนเทนในวันนั้น Yelena? พี่ Yelena! พี่ You tried to hide it from me, but จริง I ว่าแต่ทุกอย่างดี always understood. ว่าแต่ทุกอย่างดีหมดเลย The reason why you Oh, continued to use the delusion, พี่ถึงได้ใช้นี่มาต่อ the reason why you set your garden on fire, พี่ถึงเผาสวนดอก it ไม้ was all because of me. I shouldn't have listened to วัน you นั้น that day. ผมทุกคนจะฟังพี่ I shouldn't have taken the more เรา and เอาเงินแล้ว ran. ก็หนีจากนครฟอนเทนไป By the time I realized รู้สึก something ว่ามัน wasn't right, ผิดปกติ there was ถ้า nothing สมมติว่า left. พี่ The flowers were gone. ตัวบอดวายไม่เหลือแล้ว I know I'm almost ผม 20 เป็น years คนมาหา too พี่ late. แล้วกว่านี้ I should have come ควร looking จะ for มา you หาพี่ตั้ง earlier. แต่เมื่อปีก่อน I should have. ผมคนตายไปพร้อมกับ I พี่ should have died with you that day. ตั้งแต่วันนั้นเงียบ Yelena? พี่ Yelena! พี่ No, ไอ้ don't leave me. อย่าทิ้งผมไว้อย่างนี้ Please, ไม่ Yelena! โปรดอย่านะ Emily, เอมิลี่ I'm alive. ไม่ตายอีกเหรอ No, ไม่ได้ไง that's not อัน possible. นี้ฉัน I saw her. พี่ Helena. แล้วแท้ We were together. That was an illusion, นั่นเป็นเพราะ likely สาร brought พิษ about ที่ by เหลื the ออยู่ใน residual น้ำมัน toxin in your และ body ที่เกิด coupled ขึ้น with the pollen in the จาก air, น้ำเกสรของ neither of พระ which ออ are กุส fatal. ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตหรอกนะ No, เป็นไปไม่ the ได้ amount of August ห I รือทั้ง drank. หรือว่ากุสก็ไปในปฏิบัติที่มากพอแล้วแท้ๆติดใจได้นะไม่เป็นของในแบบ A fake? แบบ How? เป็นไปได้ไง We started making the preparations last night with one goal in mind: to create a perfect accord. เรื่องสมผสานออกัส The accord is the basis of of perfume making, the product in its most primitive form. Ambergris mixed with cedar wood, rounded out with a base note of agar wood. This is the scent of leather? Exactly. We're unable to extract essential oils from leather, but by combining other raw materials, we can recreate its essence. That is the purpose of an accord. Does that mean you can recreate any scent in the whole world? I'm afraid not. Certain fragrances in this world are simply one of a kind. That quality is what draws people in and fuels their obsessions. If I wear a goose to the ball, I'll also be one of a kind. Our competitor already got their hands on it. It doesn't matter how much it costs. I have to buy something better. This fragrance will be one of a kind no more. Myths can be deconstructed, miracles can be recreated. All it takes is skill, experience, limitless exploration, and a little patience. The only thing left is determining where the real Auguste is hidden. Pretending to be attacked means he's not free to move around. Auguste must be hidden within reach. Paimon took a peek through the window earlier and his house was packed with flowers. The curator commissioned a flower pot from Kasharawar capable of retaining heat and moisture. Perfumes are as beautiful as flowers and equally as delicate. When stored, you must take care to control the temperature and keep them away from direct sunlight.
Did you get all that, Emilie? I got it. ปรับเปลี่ยนเอาไว้ตอนนี้ Did you hear? Someone was attacked again last night. So, Sylvain is dead. Is that right? Yes, Master. So, you switched เรา the เปลี่ยน bottles ออก of รบตั้งแต่ August ตอนนั้นเลยสินะ and then lied แล้ว to ถือ me โอกาส about นี้แจ้งข่าวการ Sylvain's ตายของ death. โซเวียนให้ฉันฟัง Convincing you that your revenge had been คุณคงจะ completed คิดว่าคุณค was ง the แก้แค้นสำเร็จ easiest แล้ว way to get you to เป็ let นทาง down ที่ your คุณ guard. ไม่ได้ทำให้วางตัวที่สุด Impossible. ไม่ได้ Even if you Oh, found a it'd be- way to switch out the ยังไงก็ต้อง bottles, there's no way you could have ยังไง made an accord. ถึงปุ้งกินผสานของออกุสออกมาได้ล่ะ If August ถ้า was มัน so ทำเป็นเรียนแบบ easy ได้ to ง่ายขนาดนั้น replicate, Yelena ที่ผมไม่ต้อง wouldn't have. It was a combination of rainbow ฉันใช้ roses, เรนโบว์โร glaze ส แก lilies, เนล and ลี่แล้วก็ดอกซิ cecilias. ซิเลียในการปรุง Those ingredients would have เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว conflicted เป็น with สูตร each ที่ other ขั if ด you แย้ง tried กั to น combine them in the past. But recently, เสนอว่าตอนนี้ we found a way for them to work วิ together. ธีการผสมผสานให้เข้ากันได้แล้วนะ Rainbow roses, เรนโบว์โรส glaze เว lilies, สลิลลี่ and แล้วก็ซิซิ Cecilias. ล่าอย่างนั้นซิซิเลียอย่างนั้นเหรอ Auguste was created over โรส 10 years เป็นดอก ago. น้ำเป็น All น้ำหอม this เมื่อ10 time, ปีที่ people แล้ว never stopped หลายปีผ่าน analyzing มา it, นี้ never มี stopped การวิ trying เค to ราะห์และทำการ recreate เรียน it. แบบขึ้นใหม่ไม่หยุดไม่หย่อน Perfumery techniques are วิธี advancing กา day รผ by สม day. น้ำหอมก็ยัง We คงได้ found รับการ better เปลี่ยนแปล ways ง to อยู่เรื่อย extract essential oils, ๆ separate จาก oils and การ fats. สกัดน้ำ We มันหอม even ระเหย discovered และ new การ ways แย to กน้ำมัน combine โบราณแล้ว fragrances together. พวกเรายังค้นพบวิธีการผสมผสานกลิ่นน้ำหอมกลิ่นหอมเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะ The mythos surrounding Auguste may have been untouchable almost 20 years ago, ในตอนนี้ but now it's time for it to become a thing of the past. The past. อดีต You've been working as a perfumer for all these years. You should have always known that it is possible to make an accord, even if only in theory. แต่ที่จริงแล้วที่จริงคุณก็น่าจะรู้ว่า เป็นว่าความเป็นไปได้อะไรเป็นไปไม่ได้นะBut the meaning you assigned to Auguste became so inflated, you allowed yourself to get lost in it, just like the perfume mania that captivated the public all those years ago. ใช้น้ำหอมนั่นแหละ You believed in its คุณ divinity เชื่อใน and สี grandeur. เชื่อในความสูง You ส่ง believed it was เชื่อในเอกลักษณ์ entirely ของมัน one of a kind. แต่กลับเป็นว่าเดิมทีมันก็เป็นแค่น้ำหอมกลุ่มหนึ่งเท่านั้น Your obsession with Auguste is also what allowed us to predict how you intended your plan to end and to make preparations in advance. แต่ว่าคุณหมกมุ่นอยู่กับออกุสมากเกินไป พวกเราถึงมองเห็นจุดจบของคุณที่คุณต้องการแล้วเตรียมตัวให้พร้อมล่วงหน้า We แล้ว just นะ didn't expect it to happen so เราคิด fast. ไม่ถึงว่าจะเร็วขนาดนี้แถมยังจะนิ่มนานด้วย Well, โอ้ you เธ hit อ the nail on the head ปวดหัว now, ปวดเอ้ didn't ย you? So, Sylvain isn't เธอเห็น dead. นี้ไม่ตายสินะ Since you've been preparing your เพราะว่าเธอ accord เตรียม since กลิ่นผ last สาน night, ของออกุสไว้ตั้งแต่ I เมื่อคื assume น you've also figured out เรารู้ my เทคนิคของฉัน method ตั้งแต่แรก then. แล้วสินะ That means the news of ประกาศเสี Sylvain's ยชีวิต death. เมื่อเช้านี้ The crowd gathered outside the hotel this การมุ่ง morning. ดูของมุงชน It was all an act you put on with the sheriff. ในอำเภอลงมือการแสดงให้ฉันดูสินะ Yes. If we hadn't, you might have resorted to the delusion out of desperation or continued to use your spare Borneal and Auguste combination to wreak กับ havoc. ออกุสเพื่อสร้างความวุ่นวายก็ได้ Who knows? Maybe I would have just offed myself แค่ then and เพื่อ there. ส่งตัวเองไปสบายก็ได้ ไปสบายเฉย I know if you had things your way, you would carry the truth of Edgar's demise and the secrets of this garden to the grave, but I'm sorry, Master. I don't want to see any more death. ก็ได้งั้นก็ได้กล้าและที่ทางที่ของสวนดอกไม้แห่งนี้ที่กลายเป็นปริมาณชุนก็จะเป็นปริศนาชุนนิรันดร์ฉันไม่อยากเห็นความตายอีกครั้งละ Sylvain ก็ only คือ inhaled a ที่ได้ small รับ amount พิ of ษไปแค่เล็ก poison. น้อย He's being ตอนนี้ detained เขา as อ we ยู่ในระหว่าง speak.
คุมขังแล้วล่ะ All the crimes he concealed back then will be exposed in a court of law for everyone to see, and all his secrets will be revealed. อาชญากรรมที่ปกปิด The same goes for you as ถูก well. ต่อสาธารณะและความลับทั้งหมดนั้นถูกเปิดเผยคุณเองก็เหมือนกันคนก็เหมือนกันนะอาจารย์ Is that so? แต่เองก็คิด Well, I suppose I'll ฉันต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ spending ใน the คุ rest ก of my แล้วสิ days in นะ a prison. Whoa, he accepted that kind of เขายอมแล้ว fast. เนาะ I don't feel the need to justify my ไม่ต้อง actions, แก่ตัว nor do I intend to repent for them. และฉันไม่ได้ว่าจะสำนึกผิดด้วย I did what I set out to do. I may have lost in the end, but it was my choice every step of the way. And if I could do it all over again, but there's no going back, is there? เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเกาหัวอยู่ทุกคนขออภัยเกาหัวด้วยกันเคิมๆด้วยเรื่องที่คนจะทำเสร็จไปหมดแล้วสุดท้ายก็ต้องแพ้ก็คือ แต่ทุกอย่างก็เป็นแค่สิ่งที่ฉันเลือกเองไม่ได้เลือกต่อให้เลือกมาอีกครั้งจะย้อนกลับไปเลือกมาอีกครั้งนี่ก็อย่างกันแน่นะ Careful, everyone. ต้องระวังตัวด้วยมันจะเปิดทางข้างหน้าให้ Stick close and hurry up. เร็วหน่อยอย่าปล่อยให้กล้าตายซะล่ะ Looks like I'm almost out of time. จะมีคำถามสุดท้ายอยากจะถามเธอ I do have one final question. Of course, Master. ไม่ได้ค่ะอาจารย์ The combination ที่ผสมผสาน you ของออ used กุส to เป็น make กลิ่นหอม your เห็ดไหน accord. แล้วเธอแยกออกได้ยังไง Did you figure it out? The scent of a goose is กลิ่น complex หอม and ของออ varied, กุส yet the main มีหลายขั้น ingredient และซับซ้อน consists มา of ก a single variety of flour. กับใช้แค่ออกุสเพียงอย่างเดียว So, as I was analyzing the sample yesterday, I got to thinking, what if the scent of the agouti flower was already imbued with that complexity during its cultivation? ในระหว่างขั้นตอนการเพาะปลูกดอกไม้โอ้โห You're saying Yelena designed ตอนนั้น August พี่เขา to ใช้กลิ่น have ห the อมของดอกไม้ scent พวกนี้ of ในการ multiple เพาะพันธุ์เป็น flowers. ออกุสอย่างนั้นเหรอ Rainbow roses, glazed lilies, cecilias. The perfumers of the past knew that if you combine their essential oils directly, they would just cancel each other out. It was a conundrum they could never solve. But if you cultivate a new flower species that intrinsically carries the unique features of those three scents, you can bypass that issue entirely. It goes without saying that for that time, this idea was a stroke of genius. เป็นความคิดที่น่าสนใจแล้วล่ะ Rainbow roses, glaze lilies, and Cecilias. Those really do seem like flowers you would choose. Yelena. ซึ่งท้ายเฮเลนานะครับหลังจากนั้นนี่มาถึงเคย่าไม่พูดอะไรยอมรับชะตากรรมดีนี่เรานิดเดียวเองเนาะ โอเคหลังจากที่วันที่สุดลงก็จะมาเจอเอมิลี่ให้กลับไปที่พันเทนนะครับ โอ้โห กลับมานาทีเลย 10 points for it. Did you know? Miss Oh, yeah. Emily's releasing a new Yeah. perfume. ตอบเอาน้ำหอมใหม่แล้วแหละ Right. I heard about that. ฉันเองนี่อะไรกันเหมือนกัน called เหมือนจะชื่อว่า Yelena. เยเลน่าสินะ Seems like everyone in แต่ Fontaine ว่า is ข่าวชิ้นนี้ talking ทั้ง about พั the นเทน new ได้พูดถึง perfume น้ำ you're หอมที่เธอ releasing. ยังไม่เปิดตัวเต็มไปหมดเลยอะ I was hoping to release it ฉัน without กะว่า such จะ a ขาย fuss, เงีย but บ the ฉันคิด news ว่าจะ spread มี way ข่าวหรือแค่ faster คง than เป็น I เร็วขนาดนั้น expected. I just hope it won't หวัง become ว่า the จะได้กลาย source เป็น of ตำนาน some อีกนะ new myth, ไม่งั้น especially after all the work อา we did ทิต to ย์เราเกิดไป demystify ก็ a คงมีความ ghost. หมายอะไรอะ
น้ำหอมนี้ประมาณจะกินมาสั่งงั้นเหรอ I did, although I made a few modifications to the formula to make the scent more pleasant and วั long-lasting. นนี้ฉันได้เอา I ตัวอย่าง actually บาง brought ส่ว a นมา few samples with me ติดต่อ today. มาด้วยว่า I เธอ hope they're to your liking. บอกว่าเธอชอบนะ Also, I was อีกอย่าง hoping you could ฉัน try อยาก out ให้ the เธอได้ล fragrance อง before น้ำ I หอม officially release it and tell me your ให้ thoughts. ก่อนหนึ่งเกิดตัวเป็นทางการน่ะช่วยบอกหน่อยสิว่ารู้สึกไงบ้าง Of course! A good ไม่ sense แย่ of ได้ taste ยิน and sense of แต่ smell ฉัน go น่ะ hand ได้ in ยินว่า hand, คน you ที่ประ know? สาทสัมผัส Just ร leave ส it to ดี Paimon. จะมีประสิทธิภาพและกลิ่นที่ดีด้วยเหมือนกันเรื่องนี้อ่ะให้เป็นหน้าที่ฉันเองปุ๊บดมนี่ Oh, it smells great! หอมมันสุดไปเลยอ่ะที่แปลกดีอย่างนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะ It's all right. All ไม่เป็น feedback ไรหรอก is นะ worth นี่ถือว่าเป็น considering. คำติชมจากผู้ใช้งานที่ควรนำไปพิจารณาเหมือนกัน Besides, when it อย่า comes ง to สำนักหอม perfume, แล้วคำว่าหอม commenting มา on ก whether it smells good is the most straightforward assessment you can ไม่ ask จำเป็น for. ต้องมีความหมาย There ลึกซึ้ง doesn't อะไรมาก always กว่า have นะ to be a deeper meaning. พอพูดถึงความหมายของความลึกซึ้งแล้วความใช้ของคิวย่า Right! จริ Do ง those ด้วย flowers ดอกไม้พว have กนั้น some มีความหมายแฝง special อะไรบ้างห meaning? รือเปล่า Hearing their ก็เหมือน names ว่าพอได้ seemed ยิน to have ชื่อ an ดอกไม้เท่า effect นั้น on แล้ว you. ท่าทีของเขาจะดูเปลี่ยนไปนะ If I had to Uh-huh. guess, ถ้าสารดอก I'd ไม้ say นั้น it นะ probably has something to do with the language of flowers. A language of flowers? ภาษาดอกไม้ Oh, เหร I've อ heard of that โอ้ขนาด before. นี้ก็เหมือนจะไม่เคยได้ Paimon ยินภา remembers ษาดอก hearing ไม้ของ something ซิเลีย like, เลยอ่ะมันคือ the ความรักที่แท้จริง Cecilia ของพระเนจร represents ใน the ตอนนั้นใช่ true ไหม feelings of the prodigal son? What each flower is ดอก said ไม้ to แห่งชีวิต represent คือสารดอกไม้ varies ที่ by เปลี่ยนไป person and across ใน different ช่วง moments เว in ลา history. ที่ผู้คน The same is true for the flowers that make up the scent of a ก็เหมือน goose. กับดอกไม้หลายชนิดที่ประกอบขึ้นจากกลิ่นหอมของดอกออกุสนั่นแหละ After returning to หลังจาก Fontaine, ค้น I did หา some ที่ฟอน research, เทนแล้ว and it ว่าหลั turns งจาก out แย the กส่วน meanings แล้ว of those รวบรวม three ภาษาดอกไม้ flowers เข้าด้วยกัน can be reassembled ก็ to สามารถ form เขีย a นรวมกัน single เป็นประโยค phrase. ได้ว่า Forget the past เริ่มมาตี and keep on ยืน living. หยัดใช้ชีวิตต่อไป Perhaps that's ภา the ษาดอกไม้ legacy ของออ Yelena กุส always ดูสูง intended, ดูสูง not ส่ the งแล้วก็ nobility and สิบ grandeur แล้วก็ most อะไรนะ people associate ประ with สิ the ทธิ์ใน goose. สายตาของผู้คนบนโลกสำหรับเยเลนาผู้ซึ่งเป็นคนเพาะปลูกมันขึ้นมานั้นบางทีอาจจะมีความหมายไว้อย่างนั้นนะและบางทีนี่ต่างหากที่เป็นความหวังที่แท้จริงของเธอคนนั้นให้กับผู้มีกับน้องชาย You think Kiria knew about that? จริงด้วยนักคีย่าเขารู้เรื่องนี้หรือเปล่า I paid him a visit before his trial and explained what I found, but แล้วก็ he ได้พูด didn't ถึ seem ง to การ care. คาดเดาเรื่องนี้เหมือนกันดูเหมือนเขาจะไม่สนใจอะไรแล้วล่ะ Who knows? จะไม่รู้ Maybe she didn't mean บางที anything ตอน by นั้น it at ที่ all. เขาอาจ That จะ was ไม่ได้ his คิดอะไรเลยก็ได้ response. เขาแค่พูดแบบนี้นะ Yelena is gone. We'll never know what she was thinking. พี่ We เขา can ไม่ look อยู่ for แล้ meaning ว all we ไม่มี want, but it'll never ใค be รรู้ anything but conjecture. จริงของพี่เขาได้หรอกอธิบายทุกอย่าง มาจากคนหลัง ก็เป็นแค่การพูดไปเรื่อยแล้วการคาดเดาเท่านั้นแหละ Even if that is แต่ what ที่ she was เขา trying to เป็นจริง say, I would never be นั่นเอง able นี่ to ทาง forget เลือก her. ที่เขาจะใช้ชีวิตต่อไปได้หรอกนะ Avenging her death? การแค่ That เขียน was ให้ the พี่ meaning สาว I chose for my นี่คือ life. ความหมายที่ฉันเลือกให้กับชีวิตของตัวเอง Kiria cultivated his revenge like a flower. He was committed to making ไม่ it เบ่ง bloom, บาน even if in ตาม the ที่ end ปรารถนาแล้ว it didn't bear the fruit he แม้ was ว่าจะไม่ hoping ได้ผล for. ตามที่หวังก็ตาม In any case, he did want me to แต่อา pass จารย์ก็ along ฝากมา his ขอบคุณพวก thanks. เธอด้วยนะ Thank you for ขอบคุณ saving มาก my ๆ life, ที่ชีวิต for giving me the chance to ฉันให้ learn ดอก that ไม้ a ได้ goose could ฉัน have จะรู้ carried ว่า a สายดอกไม้ very ของออก different กุสนั้น meaning. น่ะจะมีความหมายอยู่เสมอ Love and hatred are a ว่าจะเป็น privilege ความ of รัก the หรือความ living. แค้นแต่ก็มีสิทธิพิเศษการใช้ชีวิตทั้งนั้นแหละ When someone ตอน dies, ที่ผู้ their ตาย thoughts, หายไปพร้อมกับ feelings, and ชีวิตทั้งนั้น intentions แล้ว die with them. ภาษาดอกไม้ In ที่แท้ that จริงของ sense, ออกกุ what ส a เอง goose truly represents in the language of ก็จะ flowers เป็นปริ will ศนาไป forever ชั่วนิ remain รั a นดร์ mystery. But even if แต่ it's only a อันนี้เป็นแค่ conjecture, เรื่องมั่วซั่ว I would like ยัง to ไงฉันก็ believe ยัง my เชื่อ own การตีความของตัวเองอยู่ interpretation. ดีนั่นนะ The meaning we give to flowers, the symbolism we assign to ความ our หมายของดอก perfumes, ไม้ they're constantly twisted และ and น้ำหอม exploited ถึง in แม้ our จะถูกตีความ imperfect บิดเบือน world. และถูกนำไปใช้ในโลกที่แปรผันอยู่เสมอ And yet, at the very แต่แรกเริ่ outset, มเดินที they're born from การ the เกิดขึ้น simplest ของพ and วกมัน most ก็มี beautiful ต้นกำเนิดจาก desires ความป we รารถนา hold in ที่ our ดี heart. อันดีที่สุดของผู้คน นี่ดอกไม้สาดโลหิตได้จบลงแล้วนะครับเยเลน่าเอ้ยเป็นของใช้ได้ด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวลองไม่ได้ยิงอยู่เปล่าอ่ะ
the key ingredient to find. โอเคจบแล้วนะครับ เป็นเควสที่ยาวอยู่พอตัวเลยนะแล้วก็แบบอันนี้ด้วยแล้วก็ค่อนข้างแบบเหนื่อยๆไปบ้างนะว่าบทไดอะล็อกค่อนข้างเยอะนะครับมันไม่ได้มีอะไรให้น่าติดตามเหมือนของพี่นิวอ่ะเพราะที่ผมจำได้ว่าไดอะล็อกเพียวๆเลยมั้งบทบู๊ค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าหลายๆเรื่องอ่ะมันอิมแพคนะก็เลยแบบน่าตามนะครับในส่วนของเควสเอมิลี่มันก็โอเคแหละนะเขาวางปมมาดีนะแต่เสียเดียวที่ก็คือแบบมันเหนื่อยไปหน่อยนะครับเนาะมีช่วงที่ผมแบบเหนื่อยมากด้วย อาจจะว่าผมปีเองได้ส่วนหนึ่งนั่นแหละนะครับแล้วก็ไม่รู้นะแต่ในเรื่องก็โอเคนะไม่ได้แบบว่าแย่หรือแบบห่วยเลยขนาดนั้นอ่ะแต่ผมแค่ว่ารู้สึกมันดีกว่านั้นได้เลยแหละ แค่นั้นนะครับโอเคน้ำหอมเราสวมใส่ละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำอะไรได้บ้างนะเราจะสวมบทบาทเป็นที่เพิ่งท่องเที่ยวแล้วเพิ่งแบบว่ามาถึงที่ท่าเรือออสมอสใหม่เล็กๆเลย Running away? แล้วก็เช้าอย่างนี้ฉันลองใช้น้ำหอมดูดีกว่าหอมฉุน ประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับเฟสไม่ได้ในวันนี้เนาะที่อย่างที่ว่าไปนะครับไม่ผิดพลาดนะเดี๋ยวอาจจะวันเสาร์วันที่จะผมขอดูอีกทีนึงนะจะมาในส่วนของคิโรเนนนะครับแล้วก็หลังจากนี้ผมก็คงจะมีเวลาอีกไม่มากแล้วเนาะก็จะพยายามมาให้ปล่อยเท่าที่จะปล่อยได้นะครับอาชีพดีกันดูที่ดีกว่านี้ผมจับโอ้อุ้ยอะไรช่วยชีพไว้ไม่รู้ อย่างนี้ก็แล้วกันโอเคนะฮะก็วันนี้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้เนาะก็ขอบคุณผู้ชมมากๆที่เข้ามาชมกันวันนี้นะครับขออภัยด้วยนะที่วันนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างนะครับผมนะแต่ก็นะก็ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับไลฟ์นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมกันมากนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับสไครต์กันด้วยนะวันนี้ก็ไปจริงๆละครับผมบาย